แก้มธรรมะยาสว่างผืนปฐมะกนานลงหนึ่งหูข้อชัมมุยละเกิดเล่งม้ากนานอ่อนหนึ่งต่อถึงสาวมือนั่นมีกวนเมียวเอเฟรมก็หนึ่งอันอยู่กดีเวงรามสิมจูสิมกเนอ500เอเฟรมอันมีชื่อว่าเอละกานะอันเป็นลูกใจเยยอหัมเยยอหัมอันเป็นลูกใจเอลิฟูอันเป็นลูกใจโตหูอันเป็นลูกใจจูพะนั่นมันมีเมสองก็หนึ่งมีชื่อว่าหานะก็หนึ่งจำมีชื่อว่าปีนี้หน้าปีนี้หน้านั่นมีลูกล้างหานะหานะจำมีลูกล้างลูกใจนั่นกูปียำขึ้นกว่ากะดีเวงสี่หลอกให้ไล่กูกวยเลยปุกจ่อยิดที่เจ้าปูป่ากลางหาวทาราพระยิดเพราะหิกทาราพระหอพันนิดังพี่นหัดอันเป็นลูกใจเอลิฉะนั้นอยู่กะดีเวงสี่หลอกนั่นเอลากานะนั่นเป็นเมื่ออันถึงเข่งวันอันปุกจ่อยิดนั่นจึงมันยำเมียงเนื้อยิดอันปันตีเมมันปีเนนะตั้งลูกยิงลูกใจมันตั้งหลายดีหาหน้าจ้ำก็เปืออันทาราพระอันปันอคว้างให้มันเกิดเล่งลูกล่างเลยมันหักนาซีเย้ามันยำเมียงปันสองปูนก็เปือทาราพระอันปันอคว้างอันไรเกิดเล่งลูกเล่งล่างดีมันเลยเปิดนิยายุกมันหนาลงล้างต่อมันโปใจลำใส่กำปีหนึ่งเย้าปีหนึ่งในมืออันมันขึ้นจูกติเฮินถาวรพระนั่นเขาอันกันยายุกมันต่อหอดทำปอมันไหลให้ห้องเลยอำกินตั้งกินเลยอยู่โพมันเอลากานั่นถามดีมันเลยว่าหาหน้าเว้ยก็เปิดเจ้าหนังคือแลเมื่อกินครบแลอยู่จังไหนก็เปิดเจ้าหนังคือแลเมื่อให้ห้องอยู่จังไหนก็เปิดเจ้าหนังคือแลเมื่อใจเล็กใจโอนอยู่จังไหนเกาเยเขียนหลีดีเมื่อหรือตอนนาเสลุกใจ10ก็ใจคือว่าหนังไหนลื่นเสเขากินครบกะดีเวงสี่หล่อเย้าในเมื่ออันยิดโปรฮิกเอลิยังตึกนั่งอยู่กะดีหิมเสาปิกมันทาวรพระอยู่นั่นจึงหาหน้าลูกจุกเลยมีตั้งใจอันคมหนาเสียเย้าน้ำตาตกสุดองดีทาวรพระมันเฮ็ดกะติเสจาเลยว่าจำเจ้าปู่ปากลางหาวทาวรพระดิขาโปเจ้าเฮาดับด้วยหันถึงตั้งทุกข้าขันใจข้าเจ้าแลดักคุกใจไล่ใครจะทบข้าเจ้าเสียเย้าอีลูปันลูกใจดีข้าเจ้าจึงข้าเจ้าดักเฮ็ดตั้งอันทาคนโหมันลาสิแลข้าเจ้าดักเอามันอาปันติทาวราพระจูอาสักมันข้าว่าหนังไหนในมืออันมันยังตึกสู้ต้องอยู่หึงหนากะดีภายนาทาวรพระนั้นจึงเอลิรู้ด้วยแลหันศพมันหนึ่งอยู่หันหน้าสู้ต้องในโหใจมันแลปิกซ้ำสีศพมันตรงหนึ่งอยู่เสก็ออกเสียงแลเอลิทางว่ามันเมาเหล้าเย้าว่าหนังไหนแลมันลาดีหาหน้าเลยว่ามาดักเมาเราอยู่หึงกะหืออย่าไปกินน้ำจะปิดเย้าวันไหนหาหน้าก็ขึ้นเราลัดเลยว่าใจข้าเจ้าเกาข้าในเป็นมียิ่งอันโหใจสุกซักหนาข้าเกาข้าสุดกินสดกินน้ำจะปิดน้ำเราข้าเกาข้าเอาโหใจเกาข้าซ้อนดอกกระดีภายหน้าทาวรพระอยู่ข้าอย่าไปทางเกาข้าเป็นมียิ่งอาธรรมะสิกรรมค้าก็เปิดลองตั้งอัน ข
ข้างขี่ข้างผ่านลองตั้งอันไม่เจอขี่เจอนั่นแหละเกาคาเราลัดสุต้องอยู่ดอเทงฮอดมือเหลียวในอวาหนังในอเอลีก็ออกซบลัดเลยว่ากว่านิมลิลิตะให้พระเป็นเจ้ามีอามิวอิสราเอลอิลูปันมาการอันมาไหลสู้ต้องย้อนเอานั่นเสียกันเลยวันไหนมันก็เราลัดเลยว่าให้ข้าเจ้าไหลทบเยซูซึ่งนาไตตาเจ้าเฮาเสียกันเลยวันไหนเสียมันกินตั้งครบเลยนามันก็มีนางเงือนางเหงาเทียงเย้าวันมือผูกเข่งกลางไหนเจ้าเขาอันกันลูกเลเฮ็ดวัดกะดีภายหน้าเท้าพระเสียเย้าขึ้นมือกว่ากะดีเฮือนเขาอันมีกะดีเวงรามะนั่นเสียไว้นั่นอีลากานะเขานั่นจูดีเมมันหาหน้าเท้าพระคุกจะไล่ใครจะทบเสียเย้าให้หาหน้าปาปฏิกสันทีมืออันคิงกาละเจีเย้านั่นมันเกิดเล่งลูกใจมาแลห้องฮิกจิลูกใจนั่นว่าสมุยละแลว่าก็เปิดเกาคาย้อนสู้เกาคาสู้ต้องย้อนเอาตีเถาราพระนั่นกุยเย้าว่าหนังไหนโหข้อหันหน้าเอาสมุยละสักกับกันนั้นอ่อน21ต่อถึง28มืออันเอลากานะอีกดังกวนเฮือนกวนเยมันอ่อนกันขึ้นจูให้ไหลปุกจ่อยิบอีกดังเคืองปุกจ่ออันจับแสงกันดังกะที่สจานั่นตีเทาราพระกูปีนั่นหันหน้าอ่ำจอมกว่าแลอยู่ลองมันจำมันละตีโผมันเลยว่าป้อลูกอ่อนให้ผัดนมเย้าจังก็คาตักเอามันขึ้นจูให้มันหอดถึงกะดีภายหน้าเทาราพระเลยอยู่กะดีนั่นเสียขามืออันว่านในจึงโผมันเอลากานะก็เลยเจอเลยว่าเหตุการณ์อันกลางเจอมามีนั่นตะอยู่ต่อถึงฮอดมันพอผัดนมมันตะให้กะติเทาราพระตีอยู่สิกำด้วยว่าหนังในเมมันนั่นคือเศร้าอยู่ดีเฮือนเลยตึกนมปันดีลูกอ่อนลูกใจอ่อนมันตัวถึงฮอดมันพอผัดนมนั่นมันให้ผัดนมเย้าจังเอาลูกอ่อนดังโว3ตัวพองเข้ามุนผ่า1น้ำจะปิดหมก1แหลกว่าพอถึงกะดีเฮือนเถาราพระกันนะเวง4โลมือนั่นลูกอ่อนนั่นอาศักยังเล็กยังอ่อนเขาอ่อนกันเอาโวตายเลยเอาลูกอ่อนนั่นเข้าสู่กะดีเอลีหาหน้าเราลัดเลยว่าเจ้าเฮาการหนังอันเจ้าเฮาอาศักรีบอยู่นั่นก็ข้าในเป็นมียิ่งอันจุกอยู่กะดีหิมเจ้าเฮาเลสู้ต้องตีเถาราพระวันมือนั่นอยู่คามือนั่นเกาคาสู้ต้องให้ไหลลูกใจให้ไหลลูกอ่อนในคาเถาราพระอีลูปันการอันเกาคาย้อนนั่นขาเย้าก็ปืนนั้นแหละเกาคาเอามันอับปันตีเถาราพระขาเย้ามันจักเลยขำตั้งอันอับปันตีเถาราพระจั่วซากมันคาวาหนังในเขากู้กวยเถาราพระกะดีนั่นแก้มธรรมะยาสว่างพื้นปัทมะกะนั้นลง2หัวข้อดังสุต้องหานะกะนั้นอ่อน1ต่อถึง11ลายซ้ำหานะออกซุบสุต้องพัฒนาเลวาจำหัวใจข้าเจ้ามีทั้งอันสอนซื่ออยู่ในเถาราพระซุบข้าเจ้าลัดความอันอุบว้าวกันเนยันสู่ข้าเจ้าตั้งลายอยู่ก็เปืออันข้าเจ้าจุ่มเสื้อมวนเปียวนักกีจูตั้งอันเจ้าเกศชดเอานั่นข้าผู้ไล่อ่ำมดจังเหมือนจะหนังเถาราพระมุดจังนั่นที่ข้านอกเสียเจ้าในพระดังสู่ดังป้าอ่ำมีที่ข้ามักหินมักพาที่อันส่วนปึงอันเหมือนจะหนังพระเป็นเจ้าเฮาข้าอ่ำมีที่ข้าอย่าเปรัดความอันอุบอัดมงเมียนลาสิกรรมอย่าไปให้ความอันสี่ซ้อมดูหลายออกในซุปลาสิกรรมลองมันจำเถาราพระเป็นพระอันผู้ตั้งเสียงมันเจ้าจังตัวหิวตัวตั้งกำตั้งแจ้งตั้งหลายปืนกลางอันโหหันคนซึกอันแห้งใหญ่หนายิบกำนั้นไล่ขามตั้งอันฮักเป็ดแหลกเขาเจออันจางร่มนั่น
มีทั้งอันเอาแห้งตันโคฮัดแอวอยู่เขาเชื่ออันกินอิ่มกินเตรียมนั่นไหลเฮ็ดก้นกินจ้างกินงาให้ไหลจ้างกินแลเขาเชื่ออันอึบอยากนั่นไหลอ่อนกันอิ่มเตรียมที่ขาก็อันมันมีลูกนั่นไหลเกิดเล่งมาจิตก็แลก็อันลูกล่างนำหนานั่นไหลแห้งโอนแห้งยอมถาวรพระเปิงอมูอันตายเปิงอมูอันสับรีบแลมันเจ้าเปิงอมูอันชาตกติเมืองมารณะเปิงอมูอันให้ลูกขึ้นถาวรพระเปิงเฮ็ดให้อยากผ่านเปิงเฮ็ดให้มักมีแลมันเจ้าเปิงอมูอันชาตกตีเตรียมอมูอันยุกยองก็อันอยากอันผ่านเสกันเนอหมุนลินอีกดังก็อึบอยากเสกันเนอกวางขีโวแลมันเจ้าปันอคว้างอันนั่งลอยกันตั้งลูกคนตั้งหลายอคว้างอันได้คำอันอำมวยปลังอันมูลทุ่งเยานานั่นลองมันจำเถาระพระเปิงเสาลินเมืองตั้งหลายแลมันเจ้าเตเฮ็ดลอกระทัดกันนือเสาเจ้านั่นมันเจ้าตักจอยแถมมาจ้าดินเขาเจ้าอันมดจังนั่นแหละเขาเจ้าอันอัมตรานั่นจำตักไรเด็ดเย็นอยู่กะดีนักรับสิ่งก็เปือตั้งขันดูเจ้าเก่าแลผู้ไรอัมเป้เนียงไรที่ค้าเขาเจ้าอันคัดเข่งแห้งตะเถาระพระนั่นตักไรขามตั้งอันฮักฮิกหมากมือกว่ามันเจ้าตะไคร้ผ้าหลังเสกันเนอผ้ากังหาวตัวเขาเถาระพระตักจีอย่างตราตัวถึงฮอดดีสุดลินเมืองมันเจ้าตะไคร้คนหอค้ำอันมันเจ้าคันไว้เตรียมไว้ดังเอ็นเฮียงแลยุกยองเขาแหลมก็อันคำพิกซิกอันมันเจ้าปันนั่นวาหนังไหนลื่นนั่นเอลากานะขึ้นมือกว่าจื้อกะดีเฮิรนมันกะดีเวงรามะนั่นลูกอ่อนนั่นจำเฮ็ดวัดปองอมูถาวรพระกะดีภายหน้าอิบราฮิมเอลีนั่นอยู่หัวข้อลูกใจเอลีอันห้ายหมึกกะนั้นอ่อน12ต่อถึง26ลูกใจเอลีเจ้านั้นเปลี่ยนก้นอาธรรมะแลอำฮูกถาวรพระทงจำอันยิดบรหิกเลยเฮ็ดในก้นต่างหลายจำยามมืออันสิโกสิก้นปุกจ่อยิดเลยยังตึกตมนื้ออยู่นั่นจึงก้นใจก้นสวยยิดบรหิกเจ้านั้นทักยิบกำเอาขอกล้องเนื้ออันมี3แงมนั่นสิเลเศษตำใส่กระเนอโมขางโมเมียนโมหลงโมอ่อนแลการจับปากะดีขอกล้องเนื้อเจ้านั้นยิดบรหิกซิมเอาปุ่นดูเจ้าเก่าจอมหนังนั่นแหละเขาอันกันเฮ็ดกันเนอเวงซีโลดีก้นมิวอิสราเอลอันฮอดมากะดีนั่นก็กะโจอันเขาย่างอำไปเอาก้อนไข่ก้อนมันจุดไฟนั่นคนใจคนสวยยิดบรหิกมาเลยนาดีก็อันปุกจ่อยิดนั่นเลยว่าปันเนื้อปุ่นอันตักเปลี่ยนปุ่นยิดบรหิกเสกรรมมันเอาเนื้ออันโตมนั่นเย้ามันตักเอาเนื้ออันลิบก้อยวานอะไรปอก็นั่นลัดว่าให้ไล่เอาก่อนไข่ก่อนมันจุดไฟอ่อนมันตั้งดูก่อนเสกรรมวานอะไรจึงมันนั่นตักขึ้นลัดเลยว่าอำใจกุ้ยตักไล่ปันตีเก่ามือเหลียวในป้อมนั้นเขาตักเฮ็ดอธรรมะหิมเอาวานอะไรอาเพียดก้นหนุ่มก้นกำเจ้านั้นเยาหนาลงลังกะดีภายหน้าถาวรพระก็เพื่ออันเขาเฮ็ดเฮาตั้งปุกโจก้นตั้งหลายลีหางเอ็ดเศษสมุยล่าอันเป็นลูกอ่อนนั่นนุ่งซื้อซุปปิกเสแลปองเฮ็ดอมูกะดีภายหน้าถาวรพระแม่มันยิบเสือยาวอ่อนปุ่นมันเสแลเอามาตีมันกูปีเหมือนปอเมมันขึ้นจูให้ไล่ปุกจ่อยิดกะดีนั่นมีเผ่าหนึ่งเอลิปันตั้งลีตีเอลากานะ2ขาโพมีแลว่าให้ถาวรพระบันดุกล้างตีมังกันนามียิ่งในให้ไล่ต่างตัวลูกใจอ่อนสุต้องย้อนเอามาเสแลซ้ำเอาอปันติถาวรพระนั้นสิกำลอยวางใน2ขานั้น ค ขึ้
ขึ้นมือกว่าจูกะดีเฮิรนที่สองขาที่สองขานั่นทารพระมาลูมาด้วยหันหน้าเสียวมันสัมปาปริกสันติเสเลเกิดเล่งมาลูกใจ3ก็ลูกยิง2ก็ลูกอ่อนอันว่าสมุยละอันใหญ่มากกะดีภายหน้าทารพระลูกทารพระเอลีเท่าเกนาเสียวหูยินลองการลูกการลูกใจลูกมันตั้งหลายเฮ็ดดีกุนอิสราเอลตั้งหลายตั้งสิงตั้งหลงอีกตั้งลองอันเขาพิษเบิงเมยิ่งอันไปกะดีหิมพักดูซุ่มเถงเจ้านั่นจึงมันสั่งส่วนสุ่งมาเขาเลยว่าก็เปิดสั่งแลสู่เฮ็ดจะหนังไหนตู้เสกอันสู่เฮ็ดตั้งหลายนั่นคนตั้งเสียงตั้งลงลัดในเกาแลยินอำลีกุ้ยลูกใจเกาเขาลูกใจเกาเขาสตางเสียงข่าวอันจดเจ็ดกว่ากันนะกุนพระเป็นเจ้าอันเก่าและยินนั่นเป็นสตางอันลีอันใจพวกกวนหนังกันก็หนึ่งเลยก็หนึ่งพิษเบิงกันจึงถาวรพระเจ้าตะไคร่ถูกเมียนกันขึ้นอยู่พวกกวนพิษเบิงถาวรพระจึงผู้เลยตักจ้องปั่นปุ่นมันวานในสิโกเขาอำทอมเอาความโปมันความโปเขาลองมันจำถาวรพระมีเอโลให้ไล่เอาเขาตายสมุยละอันเป็นลูกอ่อนนั่นอย่าสูงมาอยู่สีแลไล่นาไล่ตากะดีภายหน้าถาวรพระอีกตั้งกะดีภายหน้ากวนตั้งหลายโหคอเฮ็ดปรแพทลองนาเฮินเอลิกะนั้นอ่อน27ถึง36กุนพระเป็นเจ้าก็หนึ่งมากะดีเอลิเลลาดว่าถาวรพระมีอมิงเลว่าจำเกาโปมาดีเมียวปอมาอันไรอยู่ในเมืองอีเก็บตุที่คนหอคำผาร้อนนั่นอำใจคือเกาเลิกเก็บเอามันกันเนเมียวอิสราเอลตั้งหลายให้มันไรเปลี่ยนยึดปรหิเกาอันไรไปอมุตั้งอันปุกจ่อกันเนยึดพลังเกาตั้งอันจุดไพ่นำสาตั้งอันนุงเสือซุบกะดีภายหน้าเกาอำใจคือเกาเอาเครื่องปุกจ่ออันก้นเมียวอิสราเอลตั้งหลายเอาตั้งไพ่เฮ็ดดีเฮ็ดกามีนั่นปันดีเมียวปอมาอำใจคือก็เปิดจะในแลสู่เอาดินทิพเกาอีกตั้งเครื่องปุกจ่อเกาอันเกาจีอย่างไว้ก็ดีเฮิรนดีอยู่เกานั้นก็เปิดจะไหนคือแลมายุกยองลูกใจมาตั้งหลายหรือต้อนหนาเสกเกาทำป้องปีหลีมันหลีลอยตั้งปุกจ่อปุ่นอันลีเสเปิ้นในเครื่องปุกจ่ออันก้นเมียวอิสราเอลเกาตั้งหลายหลู่ต้านวานในก็เปิดจะหนังนั้นแลถาวรพระเป็นเจ้าเมียวอิสราเอลมีอมิงเลยว่าปิกซ้ำเกาเลยว่าเมียวเจอคือมาเมียวเจอคือปอมานั่นตักไหลอยู่กะดีภายหน้าเกาอยู่ตาสีวานันในสิก็หลายซ้ำถาวรพระมีอมิงเลยว่าซ้ำไทยกะดีนั่นไก่กันตั้งเกาใส่กำเกายุกเกาตักยุกยองเขาเจออันยุกยองเกานั่นเขาเจออันเฮ็ดอำโป้หนังหือที่เกานั่นเกาตักขามตั้งอันมุนกงสรีลู่ด้วยลู่เข่งเมื่อวันอันเกาตักเฮ็ดให้เอ็นเฮียงมาเอ็นเฮียงมิวเจอคือปอมาสุดตึกนั่นพอถึงมาเยาะมาตักไหลหันพี่อุปัดพอถึงมากันเฮือนมาปิกซ้ำเกาเฮ็ดตั้งอันลีเนอมิวอิสราเอลนั่นใส่ก่อกันเนอมิวเจอคือมานั่นตักอำไรมีก็อันเท่าอันเกใส่ก็ใส่ก้นเขาเจออันอำไรคำตั้งอันเกาแทบเป็ดแลก็ได้ยึดพลังเขาเจอนั่นตักเปลี่ยนตั้งอันเฮ็ดให้หมักตาเมื่อไรลู่จอมน้ำตาลเสียแลเฮ็ดให้หูเจอเมื่อไรหิวจอบลูกหลานมาเจานั้นตักไหลตายเมื่อสักอายุเขาหนุ่มนั่นตั้งอันตักเปลี่ยนตีลูกใจมือตั้งหลายจำลูกใจมือห่อพันนี้ตั้งพี่นหัด2คนนั้น2ขาตักตายในวันเหลียวไล่ซ้ำก็ตักให้ยึดปรหิกอันเปิดสตาเลยเฮ็ดจอมกันอันมีกันในหัวใจเก่านั่น
ปออกเป็นมาออกเก่าตักไห้เฮิรนอันเฮิรนมันเตะมันแลมันตักแลกว่าอยู่ก็อยู่ก็ดีภายหน้าก็อันไรคำเอาพิกซิกเก่านั่นตาสีออเขาเจออันยังกึดยังจันก็ดีมิวเจอคือมาเจอนั่นกูโกนตักอ่อนกันมากวมโหความโหกะดีมันแลย้อนเงินแคบอ่อนหนึ่งตั้งแคบเขามุนอ่อนดีมันเลยว่าแคนดอใจสวยเก่าค่ะในการอมูยิดบรอหิกสีจื้อสีเบิงแลให้เลยกินข้าวมุนสีก่อนสีกำค้าว่าหนังในอยู่เย้าว่าหนังในออแก้มธรรมายาสว่างผืนปัทมะกนานหลง3หูคอพระเป็นเจ้าห้องเอาชมวยละกนานอ่อน1ต่อถึง21ชมวยละอันเป็นลูกอ่อนนั่นปองเฮ็ดอมุทาวรพระอยู่กติภายนาเอลีโอมือเข่งกาลานั่นนกปัดทาวรพระมางออยู่ปายงอันทางซาโกอัมปอมีหนำเอลีนั่นหมักตามันโมหนาทำปออัมหันไลลีเย้ามีคำหนึ่งมันนอนอยู่กติอยู่มันกอกไฟเตียนพระเป็นเจ้าก็ยังอ่ำไปหมดแลชมวยละก็นอนอยู่กันนาเฮือนถาวรพระที่อันไว้ตึกปฏิเหียนพระเป็นเจ้านั่นมือขิงนั่นถาวรพระห้องชมวยละแลมันก็เลยว่าเกาคามีอยู่คาว่าหนังในเสียวมันแรงกว่าจูกติเอลีแลถามว่าเจ้าเฮาห้องเกาคาแลเกาคามาคาเย้าว่าหนังในเอลีลาดว่าเกาอ่ำห้องมาเมื่อซ้ำกว่านอนตะว่าหนังในแลมันก็ซ้ำขึ้นกว่านอนทาวรพระซ้ำห้องแลว่าชมวยล่าเว้ว่าหนังในชมวยล่าก็ลูกสีแลกว่าจูกติเอลีแลลาดว่าเจ้าเฮาห้องเกาคามาแลเกาคามาคาเย้ามืออันว่าหนังในจึงเอลีนั่นลาดว่าเกาอ่ำห้องมาลูกใจเกาเว้ซ้ำขึ้นกว่านอนตาว่าหนังในชมวยล่าอำไปหู้ถาวรพระอำไปไล่ขามเอาปยาติกเจ้าปอกตาติยาถาวรพระห้องชมวยล่าแลมันก็ลุกเสแลกว่าจูตีเอลีแทงเลยว่าเจ้าเฮาห้องเกาคาแลเกาคามาคาเย้ามืออันว่าในจึงเอลีหู้สายงายลองอันว่าเป็นถาวรพระห้องลูกอ่อนนั่นเสียเย้ามันสั่งลาดีชมวยล่าเลยว่าเมื่อกว่าเลยนอนลูกก่อนตาพอมันเจ้าห้องแทงจึงเมื่อตักเราลาดเลยว่าถาวรพระที่คามีอมิ่งเสกรรมคาเจ้ายินอยู่ที่คาว่าหนังในตาว่าหนังในเสียเย้าเหมาะชมวยล่าก็กว่าเลยนวลกะดีอยู่มันนั่นถาวรพระก็มาจุกอยู่เหมือนจะหนังกำอ่อนตั้งนั่นเสแลห้องว่าชมวยล่าเว้ว่าหนังในแลชมวยล่าก็เราลัดแลว่าเจ้าเฮามีอมิ่งเสกรรมที่คาเจ้าทอมอยู่ที่คามืออันว่าหนังในจึงถาวรพระก็มีอมิ่งที่ชมวยล่าเลยว่าด้วยรู้เก่าตักเฮ็ดมิวหนึ่งตีก้นมิวอิสราเอลเขาให้หูเขาเจออันไรถอมไรยินลองนั่นกูกนไรคมไรไกตั้ง2 ผายในมือวันนั้นเก่าตักเฮ็ดดีเอลีกาอันเก่าว่าไว้ลุยลองก้นเฮินมันนั่นเอาจ้าเจมเงาต่อถึงฮอดถึงสุดตีก่อยมันเก่าลัดไว้ดีมันลองอันเก่าตัก4อย่างปันตามตีก้นเฮินมันตั้งหลายตาเสกว่าปือตู้เสริกอเปียดอันมันคู่อยู่อันลูกใจมันเจนั้นเฮ็ดทำบ่ให้ตั้งอันกินอันว่าฮอดถึงกันเนตูเจ้าเก่าแลมันสั่งสอนสูงมากเขาหนานั่นก็ปือนั่นแหละเกากินว่าตีก้นเฮินเอลีตั้งหลายหนังหืออเปียดก้นเฮินเอลีตั้งหลายเจ้านั้นตักไรปีเลยยิดตั้งเครื่องปุกโจนั่นสีบอกเย้าว่าหนังในสมุยล้านนั่นนอนโดดถึงฮอดขิงกลางในเสียเย้าจังผุยพักดูเฮินถาวรพระสมุยล่าฮัดหมอกลัดอยู่ป่ายงอันมันหันนั่นก
ดีเอลีห้องสมุยล่าเลยว่าสมุยล่าลูกใจก็เวว่าหนังไหนแลสมุยล่าก็เลยว่าเขาข้ามีอยู่ข้าว่าหนังไหนมันนั่นก็ว่ามันเจ้ามีอมิ่งเจ้าหนังหือดีมาแค่นดอกอย่าไปส่งแมบดีไว้ดีเก่าว่ามาส่งแมบไว้สีตื้อสีเบิ่งการมันเจ้ามีอมิ่งดีเมื่อนั่นจึงให้มันเจ้าเฮ็ดโตเมื่อนักนาสิกรรมเลยว่าหนังไหนแลสมุยล่านั่นเสริงเมียบสีตื้อสีเบิงได้ขึ้นหมอกลาดปันอันมันได้ยินตั้งสิ่งทั้งหมดมันก็ฮับลุงเอาแลว่าปอเปลี่ยนพระเป็นเจ้าจึงให้มันเจ้าเฮ็ดจอมการหนังอันมันเจ้ามีอลูนั่นสีกำโดยว่าหนังไหนสมุยล่านั่นอย่างมาแลถาวรพระก็มีอยู่เลยกันตั้งมันแลปันขว้างให้ความมันเจ้าตกเหนือลินเสคอเสกำโกนมิวอิสราเอลดังสิ่งตั้งลงเอากะดีจ้าจิมเวงตันตัวทิ้งฮอดเวงปีระเสฟ้าเจ้านั้นคู่มัดลองอันสมุยล่าไล่คำดังอันตีเบียนโปรเพตถาวรพระเย้านั่นถาวรพระปัวมากะดีเวงสี่หลวคือยายถาวรพระเอานุขปัดมันเจ้าสีเลปัญญาดีดีสมุยล่าธรรมยาสว่างพื้นปัทมะกนานหลง4หัวข้อกวนมิวพิเลติซิมเอาตึกปฏิเงียนเจ้ากนานอ่อน1 ต่อถึง 11หลายซ้ำกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันขี่ซึกกว่าให้ไล่ตึกกวนพิเลติตั้งหลายเขาชาตับกติหิมเวงปเนจาเสียกวนพิเลติฉะนั้นชาตับกติเวงพิษคนพิริติฉะนั้นค้างตับเสเลตึกกันตั้งมิวอิสราเอลมิวอิสราเอลตกซุ่มกะตีภายนาคนมิวพิริติฉะนั้นแหละเขาเอาโหหานก้นซึกอันมีกันในปังเปียงนั่นตายสีเฮงมืออันคนตั้งหลายหอดถึงกันนะตับนั่นจึงก้นอันเป็นเก็บเป็นโหนาอิสราเอลฉะนั้นลาดกันเลยว่าก็เปิดฉะนั้นคือแลถาวรพระให้เฮาตุกซึกตกสมกติภายนาคนพิเลติฉะนั้นวันเมื่อไหนอันกันกว่าเอาตึกปฏิเงียนถาวรพระออกเสกติเวงซี่หล่อมาตีเฮาให้เลยฮอดถึงกันในเฮาแลเกเสชัดเอาเฮาเสกันในมือหยันสู่เฮาเสกรรมว่าหนังในแลก้นตั้งหลายก็ปล่อยเจ้าก้นกว่ากะดีเวงสี่หล่อเสียวอันกันเอาตึกปฏิเงียนเจ้าปู่ป่ากลางหาวถาวรพระอันอยู่กันในเกวงกลางเครูพิมนั่นมาแลหอพันนี่ดังพินหัดอันเป็นลูกใจเอลี2 ก้อนนั้นป้าเลยกันตั้ง กันนั้นลง4ขึ้นเนาะคนตั้งหลายก็ปล่อยเจ้าคนกว่ากะดีเวงสี่หล่อเสียวอ่อนกันเอาตึกปฏิเงียนเจ้าปู่บากลางหาวถาวรพระอันอยู่กันนะเกวงกลางเคโรพิมนั่นมาแลหอบพันนี่ดังพินหัดอันเป็นลูกใจเอลี2 ก้อนนั้นป้าเลยกันตั้งตึกปฏิเงียนเจ้ามามืออันตึกปฏิเงียนถาวรพระหอดถึงกันนะตับนั่นจึงคนมิวอิสราเอลกามีเจ้านั้นอ่อนกันห้องเป่าต่อถึงฮอดทำป้อลินเมืองสั่นไหวคนพิริติเจ้านั้นมือยินเสียงอันหุ่นมอนั้นจึงเขาทำกันเลยว่าเสียงอันหุ่นมอเลยหลังหน้าลงลางกะดีตับหีเปียนั้นเปลี่ยนลองตั้งเจ้าหนังสือวันไหนเสียวเลยหู้ลองอันว่าตึกปฏิเงียนถาวรพระฮอดถึงกว่ากันนะตับนั่นคนพิริติเจ้านั้นกูเฮเลยลาดว่าพระเป็นเจ้าฮอดถึงกันนะตับเขานั้นเย้าลงปีเฮามีมังกลาเย้าต้อนเปลี่ยนเจ้าหนังในสิบอกผู้ละตักเกเสเอาเฮาหลอดสิกันนะมือถาวรพระทำถาวรหลอดสิกันนะมือพระอันตันคุยนะเจ้าหนังไหนพระเจ้าไหนจำเปลี่ยนพระอันเอาตั้งเพกุเจกุปังปันตามที่คนเอเก็บตุเจ้านั้นกันนะเถินนั่นคนพิติเขาเวอันกันเอาแห้งตะให้เป็นคนใจตะอย่าไปให้ไรคำเฮ็ดขาดีคนหีเปียเจ้านั้นเหมือนเจ้านังไรเขาไรคำเฮ็ดขาดีสูนั่น
อันกันเปลี่ยนก้นใจแลตึกต้าว่าหนังในก้นพิริติจะนั้นตึกสึกแลก้นมิวอิสราเอลสำคัญตกซุ่มสิแลออกไปจูก็ได้ซุ่มถึงมูเขาหังเผอหังมันเสียตั้งอันคาพันเอาตายนั่นอย่าลงหลังเลยโหหันก้นซึกไปดินมิวอิสราเอลเขาลุ่มตาย30,000เด็กปฏิเงินพระเป็นเจ้าก็เลยขามตั้งอันเปิ้นซิมเอากว่าแลหอบพันนี่ดังพี่นะฮัดอันเป็นดอกใจเอลี่2ก้อนนั่นก็ซุ่มอสักสีหัวคอตั้งตายเอลี่กันนั้นอ่อน12-22ก้นมิวปิญญาเมนก้อนหนึ่งลูกศิษย์กดีอันตึกซึกนั่นเรียนไปมาเลยสิโคนุ่งตูเจ้าเก่าอยู่เอามุนลินต่างใส่กันในโหตูเจ้าเก่าอยู่สิเลยฮอดถึงก็ได้วิ่งสี่หลอกในวันนั้นกำเดียวมืออันก็นั่นฮอดถึงมานั่นจริงเอลีนั่งอยู่กันในของกดีหิมเสียนตั้งเลยหมโคใจมันสั่นไว้อยู่ก็เปิดตึกปริญญาพระเป็นเจ้านั่นแลมันไปอยู่ก็นั่นฮอดถึงกันในวิ่งแลหมอกลาดลองอันน้องมันตั้งมันเสียวิ่งตั้งวิ่งอ่อนกันห้องเสียงเอลี่ยินเสียงห้องเสียงนั้นเสียถามว่าเสียงอันโอนเห็นโมเมนต์จำเป็นจะหนังหือวันไหนก็นั่นหีบเน็ตเลยเราละดีเอลี่เมื่อนั้นเอลี่เลยไปสัก90 ปลาย80เย้าแลสายตามมองกว่าต่อถึงฮอดทัมปองอำหันได้เย้าก็นั่นเราละดีเอลี่เลยว่าเขาข้าเป็นก็อันลูกศิษย์กดีอันตึกซึกนั่นฮอดมาข้าเขาข้าไปออกเสกกันนาเตียนตึกซึกนั่นวันมื้อไหนเลยขามาข้าเอาวานไหนมันถามเลยว่าลูกใจเก่าเว้ยอามูไหนจำเป็นเท่านั้นคือเมื่อวันในจึงก็อันมาหมอกลัดสตังเสียงเขานั่นขึ้นเราลาเลยว่ามิวอิสราเอลออกไปก็ดีภายนาก้นมิวพิธีตีเจ้านั่นเลยขามทั้งอันคาพันเอาใจเปียดใส่หนาลงลางขายาวลูกใจจะเฮาพี่หอบพนีดังพี่นะฮัด2ก็นั่นก็ตายเย้าขายาวแต่เป็นตึกปริญญาพระเป็นเจ้าก็เลยขามทั้งอันเปิ้นซิมเอากว่าเย้าขายาววันไหนมืออันก็นั่นหมอกลาดลองตึกปริญญาพระเป็นเจ้านั่นเจ๋งมันปีนตกกว่าตั้งหลังเลยกันเนื้อคงอันมันนั่งอยู่ก็ดีพักดูนั่นเสียยกคอมันหักสิเลตายสิมันนั่นเป็นก็อันอาศักยาวเลยดูนักหนามันได้อ่อนหัวคนมิวอิสราเอล40 ปลายลูกไปมันมีพินาหัดนั่นป้าปริกสันติเกเทินแลจำขิงมันขามันยาวมืออันมันได้ยินสตังลองอันว่าตึกปฏิเงินพระเป็นเจ้าเลยขามดังอันเปิ้นซิมเอากว่าอีกตั้งอันโปเจ้ามันตั้งผมมันตายแล้วนั่นจึงมันกลมหมบแดเกิดเล่งลูกกำเดียวมันได้ขามเวทนาอันเล่งลูกนั่นแห้งหน้าหลงล้างมืออันมันจำตักตายนั่นมียิ่งนั่นจุกอยู่กะดีหิมมันยาวอ่อนกันดาเลยว่าอย่าไปไม่ใจเมื่อเกิดเล่งลูกใจมายาววันในสิก็มันยังตักเสียงยังไว้มูเลยอยู่ลายซ้ำมันห้องฮิจือลูกอ่อนนั่นเลยว่าอีขบุตรว่าหนังในเลยมนสรีมิวอิสราเอลรับหายก็เยาก็เปิดตึกปริญญาพระเป็นเจ้าเลยขามตั้งอันเปิดซิมเอากว่าอีกตั้งก็เปิดตั้งตายปอเจ้าตั้งโผเก่านั่นเย้าว่าหนังในเสียเย้าสำหรับเลยว่ามนสรีอิสราเอลรับหายกว่าก็เปิดอันตึกปริญญาพระเป็นเจ้าเลยขามตั้งอันเปิดซิมเอากว่าเย้าว่าหนังในแก้มธรรมายาสว่างพื้นปฐมะกนานลงหาหูข้อตึกปฏิเงินเจ้าดีเวงจุดกนานอ่อน1 ต่อถึง12คนพิลิกที่เจ้านั้นเอาตึกปฏิเงินพระเป็นเจ้าออกเสกันเอาเวงเอปนีเจ้ากว่าจูกดีเวงจุดคนพิลิกที่เจ้านั้นเอาตึกปฏิเงินพระเป็นเจ้าทรงฮอดกันในปิกมันตากุนเล่เอาไว้กาหิมตากุนนั่นมืออันกุนเวงจุดเจ้านั้นลูกเข่งกังในเจ้านั่นจึงเขาทบหันตากุนนั่น
ล่มอบปบกระเนอลิ้นคดีภายนาตึกปฏิเงียนถาราพระนั่นเขาซ้ำอ่อนกันเอาตากุนนั่นขึ้นต่างไว้กระเนอดีอยู่มันไล่ซ้ำมืออันเขาลุกเขียงกลางเนอเจ้าวันมือผูกนั่นจึงเขาทั่วพันตากุนนั่นล่มอบปบล่นอารมณ์อบปบกระเนอลิ้นกะดีภายหน้าตึกปฏิเงียนพระเป็นเจ้าอยู่ก็โขมันตั้งแขนมือมันขวัญมันก็ขาดไว้แลต่างไว้กระเนอคงพักดูอยู่ดูมันกวยจับกันไว้ก็เปิบเจ้าหนังนั่นแลดอทิ้งฮอดวันเมื่อไหนยิดโปรหิกเสียมว่าเขาเจออันเขากันได้ปิกหมันตากุนนั่นเสียมว่าเขามีทุ่งจามอันเหยียบคำคงพักดูปิกหมันตากุนอันมีกาตีเวงจุดนั่นเมื่อทาราพระเด็กเสือกันเนอเขาเชื่ออันอยู่กะตีเวงจุดนั่นนักหนาลงล้างเล่มันเจ้าย่าเพียวเขาเปียดเล่เอาตังแมงสรึกปันตามที่เขาเชื่ออันอยู่กะตีเวงจุดตั้งเวงนั่นกุนเวงจุดเจ้านั้นหันลองอันเปลี่ยนเจ้าหนังนั้นเสียลาดเลว่าตึกปริญญาพระเป็นเจ้าอิสราเอลละเขานั่นเลยมีกะตีเฮาก็เปือมืออันเจ้าต่างเสือเต็งเสือกันเนือเฮาอีกจังกะเนือพระตากุนเฮานั่นนักหนาลงหลังนั่นว่าหนังในซีเลเขาปล่อยเจ้าเลให้คนพิเลกีตั้งสิ่งตั้งลงสู้กันตุ่มกันเสียต้องถามเลยว่าตักไรเอาตึกปฏิเงียนพระเป็นเจ้าอิสราเอลละนั่นเฮ็ดเสนอหือว่าหนังในเขาก็อันกันขึ้นลาดเลยว่าให้เอาตึกปฏิเงียนพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลนั่นกว่าไว้ก็ดีเวงกาสปุ่นเสว่าหนังในแลเขาอันกันเอาตึกปฏิเงียนพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลกว่าลื่นเสอันเขาเอากว่าไว้นั่นยาวนั่นมือชาวราพระเฮ็ดตั้งอันยาเพียวเป็ดอันเยานาที่เวงนั่นแหละมันจะปันตามที่ก้นคู่กุนเวงเล็กๆใหญ่ๆเสียวเขานั่นไล่คำตั้งอันแมงสรึกยาเก้าเขาหลายซ้ำเขาอันกันเอาเด็กปริญญาพระเป็นเจ้ากวาดทรงกติเวงเอกยนและเมื่ออันเด็กปริญญาพระเป็นเจ้าฮอดถึงกติเวงเอกยนนั่นกุนเมียวเอกยนอันกันห้องเสียนในว่าเขาอันกันเอาเด็กปริญญาพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลมาให้เลยเอาเฮาอีกตั้งกุนเฮาตั้งหลายตายเย้าลงปีวันหนังในเสียเย้าเขาห้องเอาคนพิเลตีตั้งสิ่งดังลงสู้กันตุ่มกันเลลาดว่าเอาตึกปริญญาพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลนั่นกว่าให้มันขึ้นกว่าจูกะตีมันอยู่นั่นเสกรรมอย่าไปให้มันเลยเอาเฮาอีกตั้งกุนเฮาตั้งหลายตายเสกรรมวันหนังในลองมันจำตั้งใครตั้งเป็นอันจังให้ตายนั่นจดโตกว่ากันแนวเวงตั้งเวงนั่นแหละมือพระเป็นเจ้าเป็นอันนักหนาลงล้างกะตีนั่นเขาเจออันตายนั่นไล่คำตามตั้งใครตั้งเป็นแมงเสรึกแลเสียงก้นเวงห้องเสียนั่นขึ้นฮอดถึงกันเนือผ้ากลางหาวแก้มธรรมะยาสว่างขึ้นปฐมะกนาดงหกหัวข้อตึกปฏิเงียนเจ้าขึ้นฮอดถึงเมืองอิสราเอลกนาดอน1ถึง21ตึกปฏิเงียนถาวรพระนั่นอยู่กะดีเมืองพิเลติ7เลือนเสียเย้าคนพิเลติเจ้านั้นห้องเอายิดโปรหิกตั้งหลายอีกตั้งเขาเจออันเฮ็ดโปรแพทเจ้านั้นมาเลยต้องถามว่าเฮาทักเลยเอาตึกปฏิเงียนถาวรพระเฮ็ดเจ้านั้นคือบอกละที่เฮาลองอันเฮาทักเลยเอาตั้งกาสังเสเลปล่อยเจ้ากว่าไว้กะดีอันมันอยู่เก่าๆนั่นว่าหนังไหนเขาก็ลาเลยว่า
เพราะปล่อยตึกปฏิเงียนพระเป็นเจ้าเมียวอิสราเอลกว่าจึงอย่าปีปล่อยกว่าโตหลายมือเป่าตักไลปันเครื่องปุกโจอเปียตุสเรกอเพราะเหตุนั้นจังตั้งใครตั้งเป็นสูตักฉาดเย็นสุตักผู้รองอันก็เปื้อเจ้าหนังคือแลมือมันเจ้าไปค่ายเสกติสู่อันวานั่นวานังในเขานั่นก็ถามเลยว่าเขาตักเลยเอาลองตั้งอันหลายเฮ็ดเครื่องปุกโจปุนอันตักผีอเปียตุสเรกนั่นปันกว่าว่านังในเสียวเขาก็ขึ้นดัดเลยว่าตักเลยปันกว่าแมงสระคำหานตั้งหนูคำหาตูซ้อมเลยมีขนพี่เล็กตีหาบ้านนั่นลองมันจำตั้งใครตั้งเป็นเมียวเหลียวจับตีสู่ตั้งขนสู่เจ้านั่นก็เปิดหนังนั้นแหละสุดจักเลยเฮ็ดปุ่งหางแมงสระอีกตั้งปุ่งหางหนูอันจังย่าลินนั่นเสแลยองยกกงมนกงพระเป็นเจ้าเมียวอิสราเอลมันเจ้าจางเคตักยุกมือมันเจ้าเสกันเนสูกันเนพระสุดตั้งกาเนลินสูก็เปิดเจ้าหนังก็เปิดเจ้าหือเล่เจ้าหือหนังหือแลสูมีโหเจออันแก่นแข็งเหมือนเจ้าหนังอันคนหอกคำผ่ารออีกตั้งโกนอีกเก็บดูเจ้านั่นมืออันมันเจ้านี้พยาลองตั้งอันหลักไล่กันได้เขาเหยอะนำหนาลงล้างนั่นเย้าเขาไล่ปล่อยคนมิวอิสราเอลตั้งไล่อิสราเอลเขาตั้งไล่ให้เขาไล่ออกกว่าอำใจคือมือเหลียวในหางโลอันเหมาเสียวเอาโวเม2ตัวอันไปยามต่างกันมีอันมีลูกเย้านั่นหางเสาตีโลเสเลเอาลูกอ่อนเขานั่นผัดยันกันดังเขาเสเลสองไอ้กตีอันเขาอยู่นั่นตาเอาเติกปฏิเงียนทาราพระต่างสายเนื้อล้อนั่นแลเอาเครื่องค้ำอันสูขึ้นปันปุ่นตั้งปุกโจอันเพียเปตุสเรกนั่นใส่กันเนื้อเติกอ่อนเซเย้าไว้กระหิมเติกปฏิเงียนเจ้าแลปล่อยให้กว่าตาไปด้วยตาพอเติกปฏิเงียนเจ้านั่นจอมเส้นตั้งเวงปิดสีมิดแลกว่าจูกะตีเมืองโดเจ้าเก่าจึงเฮาจักผู้ลองอันว่ามันเจ้านั่นเป็นเจ้าอันเฮ็ดเพลงใส่ที่เฮานั่นเย้าปอล้อนั่นกว่าเจ้านั้นจึงเฮาจักผู้ลองอันว่าเพตามอันฮอดถึงมากันในเฮานั่นใจก็ปือมือมันเจ้ามันเป็นมาหางกวยมันกวยว่าหนังในคนดังหลายก็เฮ็ดจอมเจ้านั้นเสียเย้าเอาโวเม2ตัวอันมีลูกเย้านั่นหางใส่ตีล้อนั่นแลเอาลูกอ่อนเขาขังไว้กันเนอตีอยู่เขาอันกันเอาเติกปฏิเงียนทาราพระอีกตั้งเติกอ่อนอันมีหนูคำอีกตั้งปุ่งหางแมงสรึกเจ้านั้นต่างใส่กันเนอล้อนั่นโบเมเจ้านั้นห้องเสียงแลจอมเสียนตั้งปิกเสมิดกว่าอำเงึกกว่าภายซ้ายภายขวาคนพิริติเท่านั้นจอมหลังโวเจอนั้นรอถึงฮอดเลียนลินเวงปิดสีมิดกวนเวงปิดสีมิดเท่านั้นปัดเข้าจงกันในบางห้วยอยู่แลเมื่ออันมุงด้วยถึงไล่หันตึกปฏิเงียนเจ้านั่นเสียอันกันจมเสื้อมนโจหนาล้อนั่นเข้ากว่ากันในตรงหน้าโยสุคนเวงปิดสีมิดนั่นเสียขึ้นเศร้าอยู่กะทิหิมหมักหินลงกะทินั่นเขาผ่าแทบโลดนั่นเสียเอาโวเมเท่านั้นยึดอันจุดไพ่แลปุกโจทาราพระเมื่อนั้นกวนมิวดีวิเขาอันกันเอาตึกปฏิเงียนทาราพระอีกตั้งตึกอ่อนอันมีเครื่องคำนั่นเสียเอาต่างไว้กันเนมาหินลงนั่นคนเวงปิดสีมิดนั่นอ่อนกันปุกโจยึดอันจุดไพ่อีกตั้งหลุดตั้งที่ทาราพระในวันนั้นกำเหลียวคนพิเล็กตีหาปลาหันลองตั้งนั่นเสียขึ้นเมื่อกว่ากะดีเวงเหเกี่ยนกำเหลียวเสียปุ่งหางแมงสระคำอันกวนพ
พิเรกที่เขาปันปุนเฮ็ดเครื่องปุกจออันเพียเปียตุสเรกที่เท่ารับพระนั้นจำเป็นปุนเวงอาจจุดนั่นอันหนึ่งปุนเวงกาลาอันหนึ่งปุนเวงอาสเกลุนอันหนึ่งปุนเวงกาซาอันหนึ่งปุนเวงเอกิวนอันหนึ่งนูคำเท่านั้นจำจับแสงกันตั้งคนพิริติหาปาในเวงอันมันเขิงในวันเถินเหลอนั่นมาหินลงเตียนเอาเด็กปฏิญญาธารพระต่างไว้นั่นจำมีกันนะตรงนายโยสุกวนเวงปิดเสมิดนั่นต่อถึงหอดวันเมื่อในมันจะปันตามที่กวนมิวปิดเสมิดฉะนั้นก็ปืออันเขาหลอมด้วยเมียนกันนะเด็กปฏิญญาธารพระนั่นมันจะให้กวนตาย50,000ไป70คนทั้งหลายอ่อนกันให้ห้องป้องข้างก็เปิดถาวรพระเอาตั้งอันเปียดเอาตั้งอันยาเปียดอันเยอะหนาปันตามที่กวนตั้งหลายนั้นกวนเวงปิดเสมิจนั้นอะไรว่าผู้ละตักจุกขามอยู่กติภายหน้าถาวรพระเป็นเจ้าอันมดจังนั่นไหลโดยประดิ่งเห็นเจ้าในลูกเสกติเฮาแลกว่าจูกติผู้ละว่าในเสียวเขาปล่อยเจ้ากวนกว่าจูกติเวงกวนเวงกิรายัดรามริมตั้งหลายแลสังลาดว่าคนพิริติจะนั้นซ้ำคืนเอาดึกปฏิญญาธารพระมาส่งเย้าส่วนกันลงมาแลเอากว่าไว้กติสุเสกรรมวานไหลแกมธรรมายาสว่างพื้นปฐมะกันนานลง7หัวข้อสมุยละเปเนียกวนเมียวพิเลติกันนานอ่อน1ต่อถึง17กุนเวงกิรายัดยาริมเจอนั่นอ่อนกันมาเลยเอาตึกปฏิญญาถาวรพระกว่าเสียไว้กันเนื้อเฮือนอภินตับอันมีกดีเนื้อลอยนั่นเลยอาปันให้ลูกใจมันอิเลียจาอันเปิดตึกปฏิญญาถาวรพระตึกปฏิญญาเจ้านั่นมีอยู่กดีเวงกิรายัดราเมมนั่นถึง20 ปีเต็มๆแลกุนเมียวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งเราอ่อนกันข้างที่ข้างผ่านโตถาวรพระหลายซ้ำสมุยละสั่งสอนสุงมาดีกุนอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงเลยว่าปอสูป้าตั้งโหเจอสิ่งเลยขึ้นมาจูดีถาวรพระจึงเปรียบพระตั้งสู่ตั้งป้าอีกตั้งพระซาตริกตั้งหลายนั่นเสกดีสู่เลยมีแหนโหใจสู่ปุนถาวรพระเลยเฮ็ดว่าดีมันเจ้านั่นกุยสิกรรมพอเฮ็ดจังนั้นจึงมันเจ้าตักเกเสเอาสู่ออกเสกันเนมือกนพิเลติจึงนั้นว่าหนังไหนเมียวอิสราเอลตั้งหลายก็อันกันเปียดพระปาละอีกตั้งพระอาซาตริกจึงนั้นเสียวเฮ็ดว่าดีถาวรพระกุยสมุยลาก็สั่งลาดเลยว่าให้คนเมียวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งหลงจู้กันตุ่มกันมากกะตีเวงมีจะป่าตะเขาดักสุดองที่ถาวรพระบุญสู่ว่าหนึ่งในแลเขาก็จู้กันตุ่มกันกะตีเวงมีจะป่าเสียวอันกันเด็กนำแลซ้อนโลกะตีภายหน้าถาวรพระอยู่กำตั้งกินอยู่เสเลยืนอเปียดเลยว่าเขาคาเลยพิษเปิงถาวรพระขายาว่าหนึ่งในสมุยล่าอ่อนหัวก้นเมียวอิสราเอลตั้งหลายกะตีเวงมีจะป่านั่นเมื่ออันกนพิเลติตั้งหลายยินลองอันกนเมียวอิสราเอลเขาจู้กันตรงกันกะดีเวงมีจะป่านั่นจึงคนพิเลติเจ้านั้นขี่ซึกจู้กะดีกนเมียวอิสราเอลตั้งหลายกนเมียวอิสราเอลตั้งหลายยินลองมันตั้งลองมันตั้งมันนั่นเสียวโอเฮกนพิเลติเจ้านั้นกนเมียวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันลาดีสมุยล่าเลยว่าเฮาอยู่เศร้าเลยสู้ต้องที่ถาวรพระเป็นเจ้าเฮาขาปุ่นเฮาขามันเจ้าเกษเอาเฮาหลอดสีกันนะมือกนพิลิติเจนั้นสีกรรมว่าหนึ่งในกนพิลิติเจนั้นสมุยล่าก็เอาสู้อ่อนอันกินนมนั่นสีเลปุกจ่อยิดอันสุดไพ่ที่ถาวรพระสีเลสู้ต้องที่ถาวรพระปนคนอิสราเอลถาวรพระทำเอาดังสุดต้อง
มันในมืออันสมัยล่ายังตึกปุกจ่อยิดอันจุดไฟอยู่นั่นจริงคนพิลิตีเจ้านั้นอ่อนกันสุดจับสุดจูให้ไหลตึกตอเมียวอิสราเอลทาราพระก็ให้ผ้าหลังกันเนื้อคนพิลิตีเจ้านั้นแห้งใหญ่หนาลงหลังในวันนั้นเสียแลเขาเป็นตั้งอันโกเฮสันไว้นาเสียวเขานั่นตกซุ่มกติภายหน้าเมียวอิสราเอลคนเมียวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันออกสีกันเนอเวงมีจะป่าเลยหรือจำลำจำคนพิริตีเจ้านั่นเลยตึกตัวยาเป็ดเขาดอกถึงฮอดเวงปิกกาเมื่อนั่นสมัยละเอาหมักหินพวกตังกะดีวงกลางเวงมีจะป่าดังเวงเป็นสินเสแลห้องหิกจีมันว่าเอปนีจาเลว่าทาวรพระในใจแถมมาจ้าดอกถึงฮอดวันมือในยาวว่าหนังในดังนั้นแลกวนพิเลตีเจอนั่นดกซุ่มเสียยาวลื่นนั่นเข้ามาเนกันเนน้ำเนหลินมิวอิสราเอลเลมือทาวรพระหามตับเฮแขนกวนพิเลตีเจอนั่นอยู่เนเจอปันสมุยละนั่นวันเวงอันกวนพิเลตีเขาเลยซิมกว่าเสกดีมิวอิสราเอลเจอนั่นเอาป้าเวงเกี่ยนต่อถึงฮอดเวงกาซะนั่นคนเมียวอิสราเอลเขาขึ้นไหลตั้งเสียงเวงเจนั่นก็คนอิสราเอลตั้งไหลอ่อนกันขึ้นเอาออกเสียกันมือคนพิลิติเจนั่นเมื่อนั้นซึกถาดเย็นเสียกันเกวงกลางคนเมียวอิสราเอลตั้งคนเมียวโมริเจนั่นสมุยล่าอ่อนโหคนเมียวอิสราเอลจูอาซักมันกูปีนั่นเล็บกว่ากะดีเวงปีสละเวงกีฬากาลาเวงมิสปาเจนั้นแลจียังอมุเนื้อคนเมียวอิสราเอลเนื้อคนกูตีกูเลียนเจนั้นเสียเมื่ออันมันขึ้นมานั่นจึงมันขึ้นมาจูดีเวงรามาก็เปิดเฮินมันมีกะดีนั่นแลจียังอมุเมียวอิสราเอลกะดีนั่นแลเดเฮ็ดยิดพลังปุ่นทาวรพระดีนันแก้มธรรมะยาสว่างพื้นปฐมะกนั้นลงเปียดหูเคาะกุนเมียวอิสราเอลเขาย้อนเอาขุนหอค้ามกนั้นอ่อน1 ต่อถึง 22ชมวยล่านั่นมืออันอสักมันใหญ่เท่านั่นจึงมันเอาลูกใจมันตั้งหลายค้านไว้ให้เลยเปลี่ยนก้นลงอันจียังกันเนเมียวอิสราเอลชื่อเสียงลูกใจตนมันจำเป็นเอละชื่อเสียงลูกใจตุเดียจำเป็นอภิระเขาเฮ็ดก้นลงอันจีอย่างตรากดีเวงเประสีพระในวันนั้นสิก็ลูกใจมันจะนั้นจอมเส้นตังมันเขาเวเปิงกว่าจูภายมักมีอันตรานั่นแหละกินสู้กินหลับเลยยาตราเมื่อนั้นคนนั้นเป็นเกเป็นโฮเมียวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งหลงฉะนั้นจูกันตุมกันเสลยมาจูกดีชมวยละกดีเวงรามานั่นเสียวอันกันเราลาดีมันเลยว่าโดยขาลูจะหาอสักอย่างเท่าขายาวลูกใจจะหาฉะนั้นยังจอมเส้นตั้งจะหาขาเขียนต่อยุกยองขุนหอคำอันตักไลจียังกันเนื้อหาขาเหมือนเจ้าหนังคนเมียวตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นสิกำคาวาหนึ่งในอมูอันเขาลัดว่าปันคนหัวคำอันตักจีอย่างกันเนือเฮาขาสิกำวาหนึ่งในนั้นถูกแมนเจ้าสมุยละแลสมุยละสุดองตีทาวรพระทาวรพระก็มีอมิงตีสมุยละเลว่าถ่อมเอาความกะอันก้นตั้งหลายลาตีมานั่นตะเขาเปลี่ยนมือกล้วยเจอเขาเปลี่ยนเกาให้เกาในอุปเปิงกันเนือเขาเย้าเจ้าหน้าอันเขาเฮ็ดจ้าเต็มมือวันอันเกาเอาเขาออกเสียกันมืออีกเก็บตู้มาต่อถึงหอดวันมือในเขาจุนเป็ดเกาเลยเฮ็ดวัดตีพระต่างสู่ต่างป้าต่อเหลียวในก็เขาเฮ็ดต่อมาเย้ามือเหลียวในจำเอาความเขาตะคือกาปันสติแห้งหนาลงลางเลลัดเนปันเขาลองคุณหอคำอันตักอุบป
ปิงกันเนอเขานั่นตักเฮ็ดจะหนังหือตีเขาอันว่านั่นตะวานังในชมวยล่าก็เอาอมิ่งทาวราพระกามีจะนั่นขึ้นหมอกลัดถึงตีเขาจะอันย้อนคนหอคำนั่นเลว่าคนหอคำอันตักอุปเปิงสูนั่นตักเฮ็ดจะหนังในตัวสูมันตักเอาลูกใจสู่คันไว้ในอาราก็อันเปิดทิ้งโลยถามันก็อันเปิดทิ้งมามันจะนั่นเลยกำพองตักเลยขนเลียนอ่อนตังโลยถามันมันตะคันเขาไว้ให้เปลี่ยนก็อันอุบกันเนื้อก้นเยเหงก็อันอุบกันเนื้อก้น50แลตักเอากำพองคันไว้ให้เลยไถนาเฮ็ดนากำพองให้เลยปัดเข้ากำพองให้เลยเฮ็ดหนักเครื่องตึกซึกอีกตั้งโลยถาไหลลูกยิงสู่ตั้งหลายก็มันตักเอาคันไว้ให้เปลี่ยนก็อันเฮ็ดน้ำหอมก็อันต้มเขาหุงพักก็อันถึกก็อันเทิงข้าวมุนนั่นมันตักเอาตรงให้ตรงหน้าสู่สวนอุยินมักจะเปียดสู่สวนอุยินโดนสานโดนสู่อันมีอันลีนาเซเปิ้นนั่นแหละปันดีขามันกลมันมันตักเอาเจอพันสู่น้ำมักจะเปียดสู่10ปุนหนึ่งแหละปันดีเขาเจออันมีอาราอีกตั้งเขาเจออันเฮ็ดหาบอามูตีมันนั่นมันตักเอาคาก้นใจสู่คาก้นยิงสู่ก้นใจก้นสวยสู่วูมาลีอันลีนาเซเปิ้นกะติสู่นั่นก็มันติเอาปุนโตมันผงโซสู่10ปุนหนึ่งนั่นก็มันตักเอาเลยสู่ตักเลยขำเฮ็ดคาตีมันทิ้งมือวันนั่นต่อถึงมานั่นจึงสู่ตักห้องเสียนก็เปิดคุณหอคำอันสู่เลือกเก็บเอานั่นแหละทาวราพระตักทำยินความสู่ในขิงมือวันนั้นวานังในวันนั้นสิก็กุนตั้งไหลย่าทำเอาความสมุยล่าเลยอ่อนกันลาดว่าใจค้าเฮาคาใครเลยคุณหอคำอันตักอุปเปิงกันนือเฮาขานั่นขาให้เฮาคาเลยเหมือนก้นกูเมียวอันมีคุณหอคำอันตักอ่อนหูเฮาอันตักกว่าภายหน้าเฮาเมื่ออันกว่าตึกซึกนั่นขาวานังในเสมอด้านไหลเงินความกวนตั้งหลายตั้งสิ่งทั้งหมดเสียเย้ามันขึ้นเอาเราละถึงทาวราพระทาวราพระก็มีมิ่งดีเสมอล่าเลยว่าทอมเอากำเขาเสเลยุกยองคุณหอคำปุนเขาตะวานังในเสมอล่าละตีกุนเมียวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าส่วนกันขึ้นเมื่อกว่ากะตีเวงตีอันสู่อยู่นั่นแหละห้างเผยห้างมันรู้ก่อนตะว่านังในแก้มธรรมะยาสว่างผืนปัทมะกะนั้นลงเก่าโอคอสมุยลาบันพิกซิกตีโซลูกะนั้นอ่อน1ต่อถึง27เมื่อนั้นมีคนเมียวเป็นยามินอันไรจือกีซาอันเป็นลูกใจอเปียละอันเป็นลูกใจเจโรอันเป็นลูกใจเปคอรัตอันเป็นลูกใจพี่คนเมียวเป็นยามินนั่นก็หนึ่งมันนั่นเป็นก็อันมักมีโคเลี้ยงนำหนาลงหลังมันนั่นมีลูกใจอันไรจือโซลูอันเป็นก็อันมีหน้าตาตัวคิงหังลีนาเซเปิลเนคนเมียวอิสราเอลตั้งหลายนั่นมีสูงเสเปิลตากวักโหลูกหนึ่งมือนั่นผงมาลีกีซาอันเป็นโปโซลูนั่นหายกว่ากีซาละตีลูกใจมันโซลูเลยว่าไม่ห้องเอาก้นอ่อนก้อนหนึ่งเสเลกว่าหามาลีเจนันตะว่าหนังในเลมันก็กว่าเลหากันเนื้อ500เอฟเรมอีกตั้งกะตีเมืองสลิซะกูตีกูเลียนก็ทบหันเขาซ้ำเลกว่ากะตีเมืองซาลิมก็ทบหัน
หลายซ้ำมันแลหากะติเมืองเป็นยามินกูตีกูเรียนเซโกอำทบอำหันเมื่ออันเขาฮอดถึงกะติเมืองจูผ้านั่นจึงโซลูลัดดีกุนอ่อนมันเลยว่าขึ้นมือตาเฮาป้อมอำนั้นปัวเฮาตักไม่เจอกว่าเปิมาลีเท่านั้นแลตักไม่ใจกว่าเปิเฮาอว่าหนังในกุนอ่อนมันก็ลัดเลยว่าด้วยข้ารู้กะดีเวงในมีกุนพระเป็นเจ้าอันมีสิรินาตาหงหังก็หนึ่งจอมกาอันมันลัดนั่นจางเต็มโทนอมันขันเป็นกว่ากะดีมันตาเฮามันจางเคตักเนบันเส้นตั้งอันเฮาตักไรกว่านั่นว่าหนังในโซลูโกถามดีกุนอ่อนมันนั่นเลยว่าปัวเฮากว่าจึงตักเลยเอากาสังหลุดานปันมันเข้ามุนอันปามากะดีเฮานั่นเสียงกว่าเย้าตั้งหลุดังตันอันตักเลยหลุดานตีกนถาวรพระเจ้านั่นมีสิจื้อสิเบิงเย้าที่เฮายังมีกาสังมืออันว่าหนังในจึงกวนอ่อนนั่นก็ขึ้นลัดตีโซลูเลยว่าด้วยข้ารู้ในมือเก่าข้าในยังมีเงินมัดหนึ่งข้าตักเอาอันนั้นปันตีกวนพระเป็นเจ้าปูนอันมันปันเส้นตังตีเฮาข้าข้านั้นวานไหนมือก่อนอ่อนนั่นพวกกวนมิวอิสิลาเขาตักกว่ากะดีกวนพระเป็นเจ้าและถามสิจื้อสิเบิงจึงเขาย้ำว่ากว่าถามกะดีกวนอันหันนั่นตาเฮาว่าหนังในมือก่อนอ่อนนั่นก็อันใดขามตั้งอันห้องหิกโปรเพดนั่นตัวเหลียวในใดขามตั้งอันห้องหิกกวนอันหันโซลูโกลาตีกวนอ่อนมันเรียกว่าเลี้ยวกว่าตาเฮาว่าหนังในสิเลอันกันกว่าจูกะดีเวงที่อันกวนพระเป็นเจ้ามีนั่นในมืออันสองขายังตึกขึ้นกว่าจูกะเนอกุ้งลอยนอกเวงอยู่นั่นจึงเขาทั่วพันเมยิ่งสาวตั้งหลายออกมาให้เลยเด็กนำแหลกเขาถามดีเมยิ่งเจ้านั่นเลยว่ากะดีในจ่องมีก้นอันหันหือมืออันว่าหนังในจึงเขาก็อันกันขึ้นลาดเลยว่ามีข้ามันหอดมามีอยู่อันตั้งสู่เจ้าข้ากว่าขันพระเผาตามันหอดมากะดีเวงในวันมือในกุ้ยเย้ากนดังหลายเฮ็ดปล่อยยิดกะดีอันสูงนั่นวันมือในข้าเย้าโปสู่เจ้าเขากันเนเวงจึงสู่เจ้าตักทั่วผันมันโจอันมันไปคืนกันเนฐานะดีสูงอะไรกินยิดนั่นจูอันมันไปฮอดถึงนั่นจึงก้นตั้งหลายตักกินก็เปิดโลตั้งอันมันเจ้าปันตั้งหลีโตยิดนั่นอ่อนตั้งข้าลื่นนั่นจังเขาเธออันใดขามตั้งอันห้องปางนั่นตักกินเปิดในแลตัวเหลียวในสู่เจ้ากว่าสู่เจ้าเข้ากว่าตักทบหันมันเจ้ากำเหลียวว่าหนังในเสียเย้าสองขานั่นก็ขึ้นจูกะดีเวงแลเขากันเนเวงนั่นสมุยล่านั่นออกมาฮับเอาสองขาให้เลยขึ้นกันเนฐานะที่สูงนั่นวันเมื่อว่านั่นโจอันโซลูอันไปฮอดถึงนั่นจึงทาวรพระมีมิ่งถึงหูสมุยล่าไว้เลยว่าวันเมื่อผูกถิงในก็ตักปล่อยเจ้ากวนก้อนหนึ่งลูกสีกะดีเมืองเป็นจามินมาจูกะดีมามาตักไหลปันพิกซิกที่มันเลคานมันไว้ในอาราผู้อันอ่อนโหกวนเมียวอิสริละเขามันตักเกเสนุกเอากวนเก่าตั้งหลายออกหลอดออกเสกันเนมือกวนพิเลติเจอนั่นลองมันจำก็เปิดเก่ายินเสียงอันเขาห้องเสียงนั่นสิแลเก่าไล่หลุดด้วยกวนเก่าตั้งหลายเย้าวานในเมื่ออันสมุยละหันโซลูนั่นจึงถาวรพระมีมิ่งที่มันเลยว่าก็ในเปลี่ยนก็อันเก่าลัดไว้ดีเมานั่นเย้า
มันจักเป็นก็อันอุเปิงก้นเก่าตั้งหลายว่าหนึ่งในมือนั่นโซลูสุดจับสุดจูกดีสมุยละกันในหูพักตูนั่นสีเลตองถามเลยว่าแค่ดอนนี้บันเฮินก็อันหันนั่นสีกำมืออันว่าหนึ่งในจึงสมุยละขึ้นลาตีโซลูเลยว่าเขาเป็นก็อันหันนั่นขึ้นกว่าจูท่าเก่ากันเนฐานะตีสูงนั่นอ่อนตั้งเก่าตาวันมือในเมื่อจักเลยกินเลยกันตั้งเก่ามือผู้กลางในเก่าจังจักผุยออกนิบยากัดกาอันมีกันเนโหใจมันนั่นมันนั่นมาลีเมื่ออันหายกว่าวันมือซึ่งนั่นก็อย่าไปไม่เจอเนียงเจอทบหันเย้าลองตั้งอันใครเลยกันนะมิวอิสราเอลกามีนั่นเปลี่ยนปุนผู้เหลอเปลี่ยนปุนมาอีกดังพี่น้องจื้อคือปอมากามีนั่นอำใจฮือว่าหนังไหนโซลูก็ขึ้นลาได้ว่าเขาคาในเปลี่ยนมิวเป็นจามินมิวอันเล็กอันน้อยสีเปิ้นกันนะมิวอิสราเอลตั้งหลายเจอคาคือพี่น้องจื้อคือคาในเป็นอันเล็กอันน้อยสีเปิ้นกันนะพี่น้องจื้อคืออันเป็นกันนะมิวเป็นจามินนั่นอำใจคาคือกว่าเปิดจื้อหนังฮือเลเจ้าเฮาลาดีเก่าคาจื้อหนังในคาว่าหนังในเมื่อนั้นสมุยล่าห้องเอาโซลูอีกดังก้นอ่อนมันสวงเข้ากันนะลูกแขกเสียวให้สองขานั่งกะดีอันเมียดหนาสีเปิ้นกันนะเขาจื้ออันไรขามตั้งอันห้องปางมา30ก้อนนั่นเมื่อนั้นสมุยล่าห้องเอาก้นอันเปลี่ยนเก็บเปลี่ยนโหปล่อยนั่นเลยว่าเอาเนื้อปุ่นอันเก่าอาปันไว้ที่มาให้มาเอาไว้ขอหางไว้มันนั่นมาที่เก่าตาว่านั่นไหนเลยคนนั้นเป็นเก็บเป็นโหปล่อยนั่นก็เอาเนื้อโหขาตั้งอันจับกันเนื้อมันนั่นมาเสเลยตั้มปันกะดีภายหน้าโซลูสมัยล่าก็ลัดเลยว่าอันนี้เป็นเนื้ออันเก่าไว้ปุ่นมาปุ่นปล่อยในกินตะเก่าเลยลัดไว้ว่าเก่าตักผิดบางแขกไว้ยาววันไหนไรโซลูก็กินด้วยกันตั้งสมัยล่าสองข่าวอันกันลงเสกันเนฐานะที่สูงนั่นเลยเขากันเนวิ่งเสียสมัยล่าดังโซลูนั่นลัดกันจากันอยู่กันเนมุงเฮินสองขานั่นลูกขิงกลางเนเจ้าเลยเมื่ออันเมืองเลี้ยงนั่นสมัยละห้องโซลูกันเนมุงเฮินสีเลยลัดว่าลูกตาเขาตักส่งไม่กว่าวันไหนแหละโซลูก็ลูกแหล่จอมสมัยละออกกว่ากันนอกในเมื่ออันเขายังตึกลงกว่ากะดีหิมตีสุดเวงอยู่นั่นจึงสมัยล่าลาตีโซลูเลยว่าลาไทยคนอ่อนมากกว่าอ่อนตั้งต้าวันไหนแลคนอ่อนนั่นก็กว่าอ่อนตั้งเสียวมันสำหรับว่าจุกกึดอยู่กำอ่อนหนึ่งต้าให้เขาเลยหมอกลาดอมิงที่อมิงพระเป็นเจ้าที่มากต้าวันไหนเตรียมธรรมยาสว่างผืนปฐมะกันนั้นลง10กันนั้นอ่อน1ต่อถึง8สมุยละเอาน้ำมันถอกใส่กันเนหูซ้อลูเสียวจุบโนมมันเลยว่าทาราพระปันพิกซิกที่มาเลคันมาไว้ในอาราคุณหอคำมิวกุนอมวยมันเจ้านั่นเย้าเจอคือวันมือในเมื่อนมาผัดกันตั้งเก่ากว่านั่นจึงมาจักทบหันก้นสองก็กะดีหิมสังแข็งรักเขลาวันเจละทะกะดีหิมเหรียญลินเมืองปินจับมินปุ่นสองขานั่นจักลาตีเมืองเลยว่ามาลีอันเมื่อกว่าหาที่นั่น
ขึ้นทั่วพันเย้าปอเมื่อนั่นไม่เจอกบมาลีเจนั่นแลไม่เจอกบเมื่ออยู่แลว่ากบเบอลูกใจเก่าในเก่าตักเฮ็ดเจนังหือว่าหนังในเย้าเมื่ออันเมื่อป้วนเสียกะดีนั่นแลฮอดถึงกันเนิดโดนไม่นิมตาปอนั่นจึงเมื่อจักทั่วพันก้น3ก็อันขึ้นจูกะดีพระเป็นเจ้ากะดีเวงเปสละนั่นก็หนึ่งป้าเอาเป้อ่อน3ตัวก็หนึ่งป้าเอาข้าวมุ้น3ลูกก็หนึ่งป้าเอาธงน้ำจะเป็ดอยู่เขาตักกันตีเมื่อสิแลเอาข้าวมุ้น2ลูกปันตีเมื่อแลเมื่อจักไหลฮับตุงเอากะดีมือเขานั่นหรือนั่นมืออันเมื่อฮอดถึงกะดีลอยพระเป็นเจ้าตีอันมีตับกวนพิเล็กตีแหล่สุดจับสุดจูกะดีเวงนั่นจึงเมื่อตักทั่วพันมุกจุมปรเพศอันปาดังตรอกองเขตปีติ่งเสแลลงกันเนื้อฐานะที่สูงนั่นมาจูเสแลเฮ็ดปรเพศอยู่มือนั่นวิญญาณพระเป็นเจ้าตักตุขอดกันเนื้อเมื่อหน้าลงลางแลเมื่อตักเฮ็ดปรเพศเลยกันตั้งเขานั่นแลเปลี่ยนก็อันหลับเบิงก็เมื่ออันนิมิตและขนาดเจ้านั้นเปลี่ยนมาดีเมื่อนั่นจึงเฮ็ดจอมกันอันสั่งถูกนั่นตาพระเป็นเจ้ามีอยู่ด้วยกันตั้งเมื่อก็ตักไหลลงกว่ากะดีเวงกีฬากาละปุ่นอ่อนตั้งเก่าก็ตกลงจูกะดีเมื่อที่นั่นแหละให้เลยปุกโจยิดอันจุดไพ่อีกตั้งยิดมิกสหายาเมื่อจักไหลป้ายทาอยู่7 วันต่อถึงฮอดเก่ามาตีเมื่อเลยนี่บันนองด้านเมื่อจักไหลเฮ็ดนั่นว่าหนังไหนหัวข้อโซลูไลอาราคุณหอคำขนาดอันเก่าต่อถึง27เมื่ออันมันไหวขึ้นให้ไล่ออกเสียกะดีสมุยลากกว่านั้นจึงพระเป็นเจ้าปันโหใจอันหลักเปิงแลนิมิตและขนากูเจอกูเปิงเจ้านั้นเปลี่ยนมาในวันนั้นกำเหลียวเมื่ออันสองคาฮอดถึงกะดีลอยนั่นจึงมุกจุมปรเพศเขาเฮ่ฮับเขาให้เอามันแลวิญญาณพระเป็นเจ้าตกฮอดกันเนือมันหนาลงลางเสียเย้ามันเฮ็ดปรเพศเลยกันตั้งเขานั่นมืออันเขาเจออันทูจักมือคือมันมืออ่อนในนั้นหันรออันมันเฮ็ดปรเพศเลยกันตั้งปรเพศฉะนั้นอยู่นั่นจึงคนตั้งหลายก็หนึ่งเลยก็หนึ่งต้องถามเลยว่าเปลี่ยนเจ้าหนึ่งคือมาดีลูกใจขี้ซ่านั่นโซลูในก็เข้าป้าในปรเพศตั้งหลายฮือว่าหนึ่งไหนคนกะตีนั่นก็หนึ่งขึ้นลาดเลยว่าพวกเขาเปลี่ยนผู้ไหลว่าหนึ่งไหนแลความอันว่าโซลูก็เข้าป้าในปรเพศตั้งหลายฮืออันว่านั่นเปลี่ยนทุ่งไว้สิมันเฮ็ดปรเพศเย้าตูนั่นจึงมันขึ้นกว่ากะดีฐานะที่อันสูงนั่นโปนะโซลูทำดีโซลูดังก้นอ่อนมันเลยว่า2คือกว่าที่แล้วว่าหนึ่งในแลมันก็ขึ้นลัดเลยว่ากว่าให้ไลหามาลีเจนั่นมืออันหัวอำทบอำหันนั่นจึง52ก็ฮอดถึงกว่ากะดีสมุยล่าว่าหนึ่งในโปนะโซลูก็ถามในว่าหมอกลาตีเกาลองอันสมุยล่าลาดเจนังหือตีสูนั่นสิกรรมมืออันว่าหนังในจึงโซลูก็ขึ้นลาดตีโปนะมันเลยว่ามันลาดลองอันขึ้นทบหันมาลีเจนั่นเย้าว่าหนังในเกวแลยังอำลาดนี้ลองเฮ็ดคุณวันเมืองอันสมุยล่าลาดนั่นลายซ้ำสมุยล่าห้องเอากวนอิสราเอลตั้งหลายให้จู้กันตุมกันกะที่ถาวรพระกันเอาวิ่ง
มีจะป่าเลยลัดว่าทารพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลมีอมิงเลยว่าจำเกานุกเอามิวอิสราเอลออกเสกันเนเมืองอีเก็บตู้มาเลเกเสเอาสู่รอดเสกันเนมือกวนอีเก็บตู้ตั้งหลายอีกตั้งซึ่งจึงวันเมืองอันนิกจักเงียนเชสูนั่นออกก้อยกาสู่เปเป็ดพระเป็นเจ้าอันเกเสเอาสู่รอดเสกันเนเพอุปัตทุกข้าตั้งหลายนั่นมีนั่นแหละวันมือในสู่อันกันเราลัดดีมันเจ้าเลยว่ายึกยองคนหัวคำไหวกันเนอเอาสิกรรมวานังไหนเย้าเปื่ออันเป็นดองหนังหือและจอมเลยเมียวเผาเมียวมันเยเฮงหนังกันหักเปื่อหังมันอ่อนกันสุดจับสุดจุกติภายหน้าทาราพระตะวานังไหนออดังนั้นแลเมียวอิสราเอลตั้งหลายสุดจับสุดจูแลสมุยลาเลือกเก็บเอาเมียวเป็นจามินให้ในขามตั้งอันมันเจ้ามัดหมายอมันให้เมียวเป็นจามินสุดจับสุดจูจอมเลยเมียวปีเมียวน้องหังเผื่อหังมันเลยเมียวปีเมียวน้องมาเตอริในขามตั้งอันมันเจ้ามัดหมายอดีลื่นสุดโซลูลูกใจกีซ่านั่นในขามตั้งอันมันเจ้ามัดหมายมืออันเขาหามันนั่นจึงอำทบอำหันมันเขาซ้ำเราละถามเราถามที่ชาวพระเทียงเลยว่าลองมันมากะดีจงมันมากะดีในหือว่าหนังเลยและชาวพระมีอมิ่งเลยว่ามันไปติดเมียบอยู่กันเนอแกโคเลี้ยงจะนั่นว่าหนังไหนเขาอันกันเรียนกว่าแลห้องเอามันออกมาโซลูนั่นมือเหมือนมันจุกกันเนอเกี่ยวงกลางคนตั้งหลายนั่นจึงมันสูงป้วนเสียปืนกันเนอกวนตั้งสิ่งตั้งหลงจะนั่นสมุยล่าก็ลาดีกวนตั้งสิ่งตั้งหลงเลยว่าอันกันด้วยก็อันทารพระเลือกเก็บเอาในกวนตั้งสิ่งตั้งหลงก็อันเหมือนกันตั้งมันมีเสกเสกวนว่าหนังในเสียกวนตั้งสิ่งตั้งหลงก็ห้องเสียนเลยว่าให้อสักเจ้าขุนหัวข้ามเฮายืนยาวสิกำลุยว่าหนังในสมุยล่าก็เอาไม้มีตราอันคนตะเฮ็ดอุปเปิงเฮ็ดจอมนั่นหมอกลาดีก้นตั้งหลายแลเตรียมเสไว้กันเนลิกเสียวเอาไว้กติภายนาทารพระไว้นั่นสมุยล่าให้ก้นตั้งสิ่งตั้งหลงขึ้นมือกว่าจูกติเฮือนผ่าเฮือนมันเสโซลูก็ขึ้นกว่าจูกติเฮือนมันกติวิ่งที่ป่าแลมุกกวนเจออันทารามุกกวนเจออันพระเป็นเจ้าตึกยงหัวใจเขานั่นก็อ่อนกันจอมมันด้วยกาโกนให้กำพองอ่อนกันลาดว่าก็ในตักเป็นคือเกเสเอาเฮาลดไล่ว่าหนังในเสแลยังสักปันลักสองกาสังแลเฮ็ดป้อหนังคือที่มันโซลูตักเสียงสังเลอยู่แก้มธรรมะยาจะวังผืนปัทมะกันนั้นลง11หัวข้อโซลูเกเสเอาเวงตาปิดกันนั้นอ่อน1ต่อถึง15หรือนั่นนาฮัดกุนมิวอามุนขีซึกมาเลยแค่ตับกะดีหิมเวงอย่าปิดกิลัดกุนเวงอย่าปิดกามีเจนันอ่อนกันเราลาดีคุณนาฮัดนั่นเลยว่าเฮ็ดมิกสหายาลุยกันตั้งเฮาขาสิกำขาเฮาขาตักขามเฮ็ดขาดีเจ้าเฮาขาวันในสิก็นาฮัดกุนเมียวอามุนนั่นขึ้นลาดีเขาเลยว่าป้อสุไลควักออกหมักตาคอนขวาสูแลเฮ็ดให้เป็นตั้งอันเซซอมดีเมียวอิสราเอล
ตั้งหลายจังก็ตักเฮ็ดมิสหายาเลยกันตั้งสู่อมืออันว่าหนังในจึงก้นอันเป็นเกเป็นโฮเวงหยาบปิดฉะนั้นเราลัดเลยว่าแค่นดอยื่นทาอยู่7 วันให้เฮาคาไลปล่อยเจ้าตะมันตั้งหลายกว่ากันเอาเมืองอิสราเอลกุติกุลันสิกัมคาปออัมมีก็อันตักเกเสเอาเฮาคาลอจึงเฮาคาตักอาปันติคนลงคาอวันในออตะมันเจ้านั้นฮอดถึงกะติเวงกี่ปะที่อยู่โซลุนั่นแหละเอาความเจอนั่นหมอกลาดถึงหูกวนตั้งหลายเสียกวนตั้งสิ่งตั้งหลงก็อ่อนกันกินเสียงเสเลให้ห้องออมือนั่นโซลุจอมหลังพุงโวเสเลลูกกะดีตรงให้ตรงหน้าหอดมาเลยมันถามเลยว่ากวนตั้งหลายให้ห้องก็เปิดเจ้าหนังหือว่าหนังไหนแลเขาอ่อนกันเอาความกวนเวงอย่าปิดเจ้านั้นหมอกลาดออเมื่ออันโซลุยินความนั่นจึงวิญญาณพระเป็นเจ้าตกหอดกันเนอมันแห้งหนาลงลังแลตั้งใจไม่เคยจ้ามันออกแห้งหนาออกแห้งใหญ่หนาอยู่อมันเอาวูกูหนึ่งเตียบพันเปลี่ยนก้อนเปลี่ยนมั่มเสียใส่ปันกันเนอมือตะมันตั้งหลายกว่าส่งกะดีมิวอิสราเอลกุติกุเลนเลมให้หมกลาดเลยว่าผู้ละเซมว่าก็อันอำออกมาเลยจอมปาหลังโซลูอีกตั้งสมุยละนั่นวูก็นั่นตักเลยขับตั้งอันเตียบพันเหมือนจะหนังไหนอว่าหนังไหนอตั้งอันกูเฮถาวรพระตกขอดกันเนื้อกวนตั้งหลายแลเขาพร้อมกันออกมาเหมือนจะหนังกวนก็เหลียวมันเอาจะลางกวนกะดีวิ่งเปจิกแหล่กวนกูเมียวอิสราเอล3 หิงกวนเมียวยูตา30,000เขาสั่งลาตีตะมันเจ้านั่นแหละว่าสู่หมอกลาตีกวนเมียวอย่าปิดกีลัดเจ้านั่นแหละว่าวันมือผูกมืออันถึงขิงเหลียดไม้นั่นสุดทักเลยกัดยินช้ำสาว่าหนังในตะมันเจ้านั่นพอถึงแลหมอกลาตีกวนเวงอย่าปิดฉะนั้นแลเขานั่นจมซื้อหนาเปื่อในแลกวนเวงอย่าปิดฉะนั้นเราลาตีคุณหนาฮัดเลยว่าวันมือผูกเขาขาดจักออกจูกะตีเจ้าเฮาแลเจ้าเฮาจักเลยเฮ็ดจอมกันหนังอันเจ้าเฮามีอโลนั่นคาว่าหนังในวันมือผูกโซลุเพกวนมันเฮ็ด3 ตับเสียวเขาจูกันเนอมุกเจอยันสูเข่งกลางเนอเสียวตึกตัวยา8 กวนเมียวอามวนเจ้านั้นต่อถึงฮอดขิงเหลียดไม่เลยเขาเจออันยังกึดยังแก่นเจ้านั้นผัดเพกันกว่าต่อถึงฮอดทำบ่2 ก็อำไรจับกันห่มกันคนทั้งหลายก็อันกันดาวลาตีสมุยล่าเลยว่าเขาเจออันรัดเมียนว่าโซลูจักเลยอุปเปิงเฮาหือว่าหนึ่งในนั้นเป็นผู้หลายห้องเอาเขานั่นมาให้เฮาคาเลยเอาเขาตายเป็ดสิกรรมว่าหนังในโซลูลัดว่าวันเมื่อในชาวพระเฮตั้งอันเกษตรชดเอาเนมิวอิสราเอลเย้าแลตักอำไรเอาก้นตายสิโกสิโกนว่าหนังในชมวยลาโกลาตีก้นตั้งหลายเลยว่าอันก่อนกว่ากะตีเวงกีลากาละแลซ้ำคืนเมกุมเมเฮ็ดถึงจึงวันเมืองเจ้าตาเฮาว่าหนังในเสียวคนทั้งสิ่งทั้งเหล่าอ่อนกันกว่าคดีเวงกีฬากาล่าแลยุกยองโซลุไว้เนอาราคุณหอคำกติภายหน้าทารพระกันเนเวงกีฬากาล่านั่นกตินั่นก็เขาอ่อนกันพวกโจยิดมิกษายากติภายหน้าทารพระแลโซลุอีกต่างคนมิวอิสราเอลกามีเจ้านั้นเฮตังอันจุมเสือมนโยนาลงลังกตินั่นแก้มธรรมายาสว่างพื้นปฐมกนานหลง12หูข้อชมุยล่าลัดความนุกสากกนานอ่อน1 ต่อถึง25ชมุยล่าโกลาตีกวนมิวอิสราเอลตั้งสิ่งต่างลงเลยว่าด้วยรู้
เกาถ่อมเอาความอันสุรัติเกากามีนั่นแหลยุกยองคนหอกคำไว้กันเนือสู่เย้าเมื่อเลียวในคนหอกคำนั้นคนหอกคำนั้นอ่อนหูสู่อยู่เกาจำอาศักเยอะแลคนโหหอกเย้าลูกใจเกาตั้งหลายก็มีอยู่กะดีสู่เกาไล่อ่อนโหสู่จ้าเจมมืออันอาศักยังเล็กแลต่อถึงหอดวันมือในเย้าเกายังมีอยู่กะดีในอยู่ภายหนึ่งตั้งเกาสีแลขำสักเสกะดีภายหน้าถาวรพระอีกดังกะดีภายหน้าก็อันไรขำภิกษิกเจ้านั่นตะเกายำต้อนไรเอาวูผู้เหลอเกายำต้อนไรเปียดไรเหรียญผู้เหลอเกายำต้อนไรนิจักเงียนเซผู้เหลอเกายำต้อนอึดหมักตาเกาเลกินสู้กินลับก็ดีมือผู้เหลอพวกเกาเลยเฮ็ดพิษเมียนเสตื้อเสเปิงจึงก็ตั้งขึ้นเตียนปันมืออันว่าหนังในจึงเขาอันกันเราลาดเลยว่าเจ้าเฮาในอำเปียดอำเลียนเฮาคาอำนิกจักเงียนเสเฮาคาอำเอาโคเลี้ยงกันเนมือผู้เหลอเสก็เสกวนว่าหนังในมันก็ลาดได้ว่าถาวรพระเป็นศักดิ์ศรีภายหนึ่งตั้งสู่ก็อันไรคำภิกษิกเจ้านั่นก็เป็นศักดิ์ศรีภายหนึ่งตั้งสู่ลองอันสู่อำทบอำหันโคเลี้ยงเปิ้นกันในมือเก่านั่นมืออันว่าหนังในจึงเขานั่นอ่อนกันขึ้นเราลาดเลยว่ามันเจ้าเป็นศักดิ์ศรีคาว่าหนังในหลายซ้ำสมุยลาลาดีกวนตั้งหลายเลยว่ามันเจ้านั่นเป็นถาวรพระอันยุกยองโมสีอีกตั้งอารมณ์แลเอาปูมอนสู่ออกเสกันนะมืออีกเก็บตู้มันนึงมือเหลียวในสู่อันกันอยู่เด็ดๆเย็นๆตะก็ตักตึงปังลัดจากันตั้งสู่เป็ดตีภายหน้าถาวรพระเลยลองตั้งอันถาวรพระเปลี่ยนดีอภรพระเฮ็ดดีสู่ตั้งปูมอนสู่จอมหนังตราจุนันมืออันอยากกุบฮอดถึงกะดีเมืองเอกเก็บตู้นั่นจึงปูมอนสูจนั้นห้องเสียงดีถาวรพระและถาวรพระปล่อยใจโมเสอีกตั้งอารอนให้กว่านกเอาปูมอนสูจนั้นออกเสียกันในเมืองเอกเก็บตู้มาเลยชาติอยู่ปันเขากะดีในก็กะเขาลงลืมถาวรพระเป็นเจ้าเขาแลนั่นเจ้าเอาเขาขายปันกันในมือซีสระคุณปุชกหาจออีกตั้งกันในมือคุณหอคำหมอผ้านั่นสิแลเขานั่นอ่อนกันตึกต่อเขาลายซ้ำเขาห้องเสียนตีเท้ารับพระเลยเล่าลาดว่าข้าเจ้าเฮาเขาพิษเปิงเจ้าเฮาก็ปือไหลจุนเป็ดเจ้าเฮาแลเฮ็ดวัดดีพระป่าละอีกดังพระอาซาเตริกนั่นข้าเย้าในวันนั้นสิก็แค่ดอกเกษชดเอาข้าเจ้าเฮาเขาลอดออกสิกันในมือหยันสู่สิกำดีค้าเฮาข้าตะเคิดว่าดีเจ้าเฮาข้าว่าหนังในแดถาวรพระปล่อยเจ้าเยรูปาปีละเปตันเยภาษาสมุยลาเจนั่นสิแลนกเอาสู่ออกสิกันในมือหยันสู่อันเล็บหอบสู่ไว้นั่นเสียเย้าให้สู่ไล่อยู่โล่งลีหลอดลีลื่นนั่นเมื่ออันสู่หันนาฮัดคนหอคำฟวนมิวอาบนขี่ซึกมันนั่นจึงปิกซ้ำถาวรพระเป็นเจ้าสู่เป็นคนหอคำสู่อยู่เสก็สู่ยังลัดดีเกาว่าอ่ำใจกล้วยเฮาคาใครไล่คนหอคำอันตักอุบเปิงเนื้อเฮาคาว่าหนังไหนเย้าเมื่อวันจึงสู่อันกันด้วยคนหอคำสู่อันสู่ย้อนเอานั่นเอาแลเลือกเก็บเอานั่นตะด้วยรู้ถาวรพระยุกยองก็หนึ่งไว้ให้เป็นคนหอคำกันเนื้อสู่เย้าเพราะสู่กูเฮถาวรพระและเฮ็ดวัดอยู่ยังอ่ำปุ่นหรือปิญญับมันเจ้าแลจอมเอาความมันเจ้าอยู่จึงสู่อีกตั้งคนหอคำอันอุปเปิงสู่นั่น
ตักเปลี่ยนก็อันจอมหลังทารพระเป็นเจ้าสู่อยู่มันเขิงป้ออำนั้นป้อสู่อำทอมเอาความทารพระแลป้นหรือปิญญับทารพระจึงมือทารพระนั้นตักอยู่ภายหนึ่งตั้งสู่มือเจ้าหนังอันอยู่ภายหนึ่งตั้งปูหมอนสู่เจ้านั้นมือเหลียวในอยู่นิมรีเซเลหรือด้วยอมุจึหลงอันทารพระตักเฮ็ดชื่อนาไตตาสู่นันตะวันเมื่อในเบียนขิงอันปัดเข้าจุ่งใจฮื้อกวยกาเกาตักสุตองดีทารพระแลมันเจ้าตักให้ผลตกตั้งผ้าหลังเปออันเป็นหนังนั้นแลสู่ตักหันแลหู้สายงายลองอเปียดสู่ในตั้งอันสู่ย้อนเอาคนหอคำนั้นเปลี่ยนตั้งอันสู่พิษเปิงเมียนกติภายหน้าทารพระเจ้าหนังหือนั่นว่าหนังในเสียวสมุยล่าสุดต้องดีทารพระและในวันนั้นทารพระให้ผลตกอีกตั้งผ้าหลังแหลกกวนตั้งเสียงตั้งลงอ่อนกันโกเฮทารพระอีกตั้งสมุยล่าหนาลงลางกวนตั้งเสียงตั้งลงโกอ่อนกันต้องปั่นดีสมุยล่าเลยว่าล่องหนังหือเฮาคาตักอำไลตายจึงแค้นต่อสุต้องปุนเฮาคาดีทารพระเป็นเจ้าเฮาสิกรรมเฮาคาในเลยทับใส่อเปียดเฮาคากันในตั้งอันย้อนเอาคนหอกคำนั้นคาเย้าว่าหนังในสมัยล่าคนละตีก้นตั้งหลายเลยว่าอย่าไปไม่เจอสุเฮ็ดเมียนตุเสรกามีในสิโกอย่าไปเวเปิงเสียนตั้งอันจอมดังทารพระนั้นป้าตั้งหูใจสิ่งมดสิแลเฮ็ดวัดตีทารพระตะอย่าไปเวเปิงเสียนตั้งเลยจอมหลังลองตั้งอันเปลี่ยนอันหลายอำปองลองกาสังอันอำเฮ็ดเกจูอันอำเกเสชดเอาไหลเจนันตะลองตั้งเจนันเปลี่ยนอันหลายอำปองลองกาสังทารพระทักเลยนามาจิเสียงมันเจ้าสิเลอำจุนแปดกวนมันเจ้าเปลี่ยนอันถูกใจเมียนใจให้เลยคันสือไว้ในอารากวนมันเจ้าปุ่นเก่าจำให้อมูตั้งอันพิษเปิงทารพระอันลืมสุตองปุนสุนั่นยันไก่กันตั้งเก่าสิกำเลยเขาตักสั่งสอนสุมาสู่เส้นตั้งอันเลียนงามสื่อต่อนั่นอันกันโยสิโกยำทารพระแลป้าตั้งหูเจอสิ่งมดอีกตั้งเสร็จจากสีเลยฮิตวัดตีมันเจ้าตะอันกันคุกจะเลยใครจะทบลองตั้งอันมันเจ้าฮิตปุนสูเยานาฐานหือนั่นตะป้อสู่ยังทับแทงและเฮ็ดตุเสดอยู่จึงสู่อีกตั้งคนหอคำสู่ตั้งไรตักเลยฮอดถึงตั้งลู่ตั้งเหลียวว่าหนังในแก้มธรรมายาสว่างเพิ่นปฐมะกนานลง13โหข้อชมวยล่าสูงมาซอลูกนานอ่อน1ต่อถึง15ซอลูนั่นเฮ็ดคนหอคำกวนมิวอิสราเอลเขาปี1หรือ2ปีเย้าแลมันจังเลิกเก็บเอากวนมิวอิสราเอล3หิงเสียวเอา2หิงไว้กะตีซอลูกะเนอเวงมิกมัดอีกดังกะเนอลอยปีสละนั่นเอาหิง1ไว้กะตีโยนาสันกันเอาเวงกีปะในลินปิญญาเมนนั่นมันปล่อยกวนอันกึดอันแก่นเท่านั้นขึ้นมือกว่าจูกะดีซุ่มเทงเขาหางเผยหางมันสีโยนาสันนั่นตึกตอย่าเปียดตับพิลิติอันมีกะดีเวงกีปะนั่นแหละกวนพิลิติเจอนั่นยินลองมันต่างมันโซลูก็เป่าตึงนี้ขรากันนะมึงตั้งหลายแลห้องเป่าเลยว่าให้คนหีบเยตั้งหลายคู่ยินต้าวันในคนมิวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงเลยคู่เลยยินลองอันซอลูตึกโตย่าเปียดตับพิเลตีอีกตั้งลองอันมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยเปลี่ยนตีอันลีหังเอ็ดเสพตีคนมิวพิเลตีเขานั่นคนตั้งหลายอ่อนกันจุกันตุมกันตีซอลูกะตีเวงกีฬากาลานั่นคนพิเลตีเจนั่นก็นั่งตักติกโตกันตั้งคนอิสราเอลเจนั่นจึงเขาให้ลอยทา
เหมือนมาหกเหงก้นซึกนำหนาเหมือนเจ้าหนังเม็ดหินเม็ดทรายในน้ำสมุทรนั้นจู้กันตุ่มกันภายวันออกเวียงปิดวินมืออันก้นมิวอิสริลาตั้งหลายหูหันลองอันตัวเจ้าเก่าไล่คำตุกข้าหยับหนาลงลางอีกตั้งเกิดกิจอันเกียนอันกิจอันเกียนนั่นจึงเขาอันกันเด็ดแมบกันนั้นหูทำหูลอยยุ่มไม่ยุ่มคือเจหมักหินหมักผาทิกลอยปลายลอยหูลิ้นคุมลิ้นเจ้านั่นก้นหีบแยกกำพองคำน้ำห้องยอดด่านแหลกว่ากะดีเมืองกัดต่างเมืองกีฬาบุญโซลูจำยังอยู่กะดีเวงกีฬากาลาแหลกุนตั้งหลายสันสายจอมหลังมันอยู่โซลูเป้าทาอยู่7 วันจอมกาหนังอันสมุยละขิงมันไว้นั่นสิก็สมุยละอำฮอดถึงมากะดีเวงกีฬากาลาแหลคนตั้งหลายอ่อนกันพงปายยายนี่แหละกะดีมันโซลูโกลาเลยว่าเอายิดอันจุดไพ่อีกตั้งเครื่องปุกโจมิกษายาตั้งหลายมากะดีเก่าต้าวันในเสียวมันเอายิดอันจุดไพ่นั่นปุกโจมืออันมันปุกโจยิดอันจุดไพ่นั่นเย้าดูเย้านั่นจริงสมุยล่าหอดถึงมาโซลูนั่นออกกว่าให้ไล่ฮับหูตั้งมันแหล่ปันตั้งลีตีมันสมุยล่าทำเลยว่ามาเฮ็ดจะนั่นคือเย้าเมื่อว่านั่นจึงโซลูขึ้นลัดเลยว่าก็เปื้ออันก็คาเลยหันเจ้าเฮาอำฮอดถึงมามือวันขิงอันคันอันเข็นไว้นั่นคนตั้งหลายพงไปยายนี่เสกติเก่ากว่าข้าคนพิริติฉะนั้นก็จู้กันตุ่มกันกติเวงมิกมัดนั่นแลก็ข่าวว่าคนพิริติฉะนั้นตะขี่ซึกลงมาจูกติเฮาคากติเวงกีฬากาลาเย้าเก่ายังไปไล่เฮ็ดตั้งอันกล่าวถึงเราย้อนกติถาวรพระลงปีว่านั่นแหละก็คาเฮ็ดเมียนตั้งอันพุกโจยิดอันจุดไพ่นั่นขายาววันในสมัยลาก็ลาตีโซลูเลยว่าไม่ไรเฮ็ดตั้งอันเมือกเย้าไม่เป้ปีหยับตราอันถาวรพระเป็นเจ้าไม่สังนัดไว้กติไม่นั่นลงปีว่าเตมันพวไม่เป้เก่าจริงถาวรพระได้ให้อาณาไม่ดีอยู่กันนายมิวอิสราเอลจะจิมวันมือในกว่าดาสีทัดคนกำมือเหลียวในจำอาณากุยอาณากุยกำมือเหลียวในจำอาณามาตั้งไรเดียวถาวรพระโปเลยหาเอาก็อันถูกแมนใจมันเจ้าเย้าและถาวรพระมีมิ่งให้ก็นั่นได้เป็นคนได้เป็นคนกันคนมิวมันเจ้าเย้าลองมันจำก็ปือมือกำจ้างจอมการหนังอันถาวรพระสังรัดไว้ดีเมื่อนั้นเย้าวานในเสียเย้าสมุยล่าลุกได้ออกเสกดีเวงกีฬากาลาเสียเย้ากว่ากดีเวงกีป่าเนเลียนลินเป็นจามินนั่นโซลูนับอ่านก้นอันมีอยู่กดีมันเท่านั้นมีเสก้นหกปากกวยหกข้อก้นมิวอิสราเอลมีหลักหนักกันนั้นอ่อน16 ต่อถึง 22โซลูอีตั้งลูกใจมันย้อนสันตั้งคนตั้งหลายอันมีกะดีเขานั่นอยู่กะดีเวงกีปะเนเลียนลินเป็นจามินนั่นคนพิริตีจะนั่นชาตับกะดีเวงมิกมัดเขาเจออันตักหิมหงเอาเจอนั่นเฮ็ด3 ตับเสแลออกเสกันนะตับพิริตีมาเสียเย้าตับหนึ่งไว้ภายหน้าจอมเส้นตั้งอันกว่าจูเวงพระมึงสวาละตับหนึ่งวายนาจอมเส้นตั้งอันกว่าจูเวงปิดหอรุนตับหนึ่งวายนาจอมเส้นตั้งเหรียญดินเมืองอันวายนาตกคงหุยจีปูอิมภายดังเถินนั่นในเมืองอิสราเอลกูดีกูเหรียญนั่นอามีจังเล็กเสก้นแหล่ก้นพิลิกที่จังหลายว่าก้นหีบแยกเขาจังเฮ็ดหอกเ
เฮ็ดหลับว่าหนึ่งในในวันนั้นสิก็คนมิวอิสราเอลฉะนั้นลงกว่าจูกติตังเฮ็ดเล็กคนพิลิติให้ได้รับสิกเทินซิมตามมัดจอเขาเจาะเขาก้นขันอากาขันอันไรปันปุนสิกเทินซิมคักล้างสามแหลมจำเป็นเงินแคบหนึ่งแลปุนตามัดเล็ก10อันแหลมเจ้านั้นจำเงิน2แคบเปื้ออันเป็นหนังในแลมืออันตึกซึกนั่นเขามีหลับมีหอกในเมืองเขาเจออันอยู่เลยกันตั้งซอลูตั้งโยนาสันนั่นมือนั่นเสโกนกุยกาตีซอลูตั้งลูกใจมันโยนาสันนั่นกุยมีหลับมีหอกมือนั่นจับคนพิเลตีออกจูกะตีซบเส้นตั้งเกลอยอันกว่าจูเวงมิกมัดนั่นแก้มธรรมายาสว่างพื้นปฐมะกนานลง14หัวข้อยอนาสันดึกตัวกวนเมียวพิเลติกนานอ่อน1ต่อถึง14วันหนึ่งยอนาสันลูกใจโซลุนั่นยังย้อนอขว้างตีโปมันเดห้องเอากุนอ่อนอันปาหลักหนักนั่นสีเลลาดว่ามาเวเขาคำกว่าจูกติตับพิลิติอันมีอยู่กติภายปุ่นนั่นตาเขาว่าหนังไหนโซลูอยู่กติที่สุดเลียนลินเวงกีปะกะเตอตนหมักจังอันมีกันเอาวันมีเกียงนั่นแหละเขาเจออันมีรวยกันตั้งมันนั่นมีเสกลพกปักกวยกันให้เขานั่นมีอหิยะอันเป็นลูกใจอหิตุบอันเป็นปีใจอีขปุตนั่นเป็นลูกใจพี่นหัดอันเป็นลูกใจเอลีนั่นมันนุงเซซุบเซเลกเป็นยิดพระหิกถารพระกติเวงซีโลนั่นกุลตั้งหลายอำผู้ลองอันวายอนาสันว่ากว่าเย้านั่นกติวงกลางกีลอยนั่นอันยอนาสันคำกว่าจูกติตับพิริตินั่นฉะนั้นมีเจงแหลมหมักผาลงอันหนึ่งหมักผาอันหนึ่งเลยจือปอจิกและอันหนึ่งเลยจือซีพีอันหนึ่งตั้งคืนจูภายตั้งหวังซื้อเวงมิกมัดและอันหนึ่งจำตั้งคืนจูภายตั้งจันซื้อเวงกีบาโยนาสันลาตีก้นอ่อนอันป้าหลักหนักมันนั่นเลยว่ามาเวเฮาคำกว่าจูกตีตับก้นอันคำเอามังกลาตั้งอันถือหิมเจนั้นตาเฮาหาราพระจังเคตักไปอมุหาอยู่ก้นนำเก๋มีลองตั้งอันตักเฮตักเขียนในตั้งอันหาราพระเกษชดเอานั่นว่าหนังในเสียก้นอ่อนกันป้าหลักหนักมันนั่นก็ขึ้นนัดเลยว่าเฮ็ดจอมกันหนังอันใจจะเฮามีนั่นเสกรรมไวกว่าจูเสกรรมเกาขาดักจอมการหนังอันโลจะเฮามีนั่นมืออันว่าหนังไหนจึงย้อนสันลัดเลยว่าหาตักคำกว่าจูกดีเขานั่นเลยนิบยาดูหาที่เขาพวกเขาลาตีหาเลยว่ากึดเศร้าอยู่ต่อถึงพอดเฮามาจูดีสุนันตะว่าหนังไหนจึงหายังขึ้นจูกดีเขาแลตักไหลจุกคำอยู่ดีหาอยู่นั่นอำนั้นก็พวกเขาลาดว่าขึ้นมาจูกดีเฮาตะว่าหนังไหนจึงหาตักไหลขึ้นจูทาวราพระเอาเขานั่นปันกันในมือหายาวอันว่าอันไหนตักไหลเป็นปุกป้านมิกที่ว่าหนังในเสียวสองขานีเปียตัวสองขาตีตับก้นพิลิติเจนั่นแหละก้นพิลิติเจนั่นลาดเลยว่าโดยรู้ก้นหีเปียเจนั่นออกเสกติขุมนาหูอันเขาเด็ดแมบอยู่นั่นมาลงเปว่าหนังในเสียแล
คนตับจือนั่นลาตีโยนาสันอีกต่างคนอ่อนอันป้าหลักหนักนั่นเลยว่าคืนมาตะเฮาตักให้สู่หูมืออันว่าหนังในจึงโยนาสันลาตีคนอ่อนอันป้าหลักหนักมันนั่นเลยว่าจอมหลังเก่าคืนตะทาวรพระเอาเขาอาปันกันในมือเมียวอิสราเอลเย้าวันในเสียโยนาสันการสีดินเลยคืนก้นอ่อนอันป้าหลักหนักมันนั่นก็ขึ้นจอมก้นพิริติเขาล้มตกกติภายนาโยนาสันเลยก้นอ่อนอันป้าหลักหนักมันนั่นก็เอาตายเป็ดเขาเจื้ออันมีภายหลังนั่นโยนาสันตั้งก้นอ่อนอันป้าหลักหนักมันคาพันเอาตายก้นสาวก็ปกกรรมปฐมานันกติตรงหน้าอันอย่ากว้างนอกหนึ่งนั่นหัวข้ออิสราเอลเปพิเลติกันนั้นอ่อน15ถึง23กันเนตับอันมีกติปังเป็นอีกตั้งกันเนกุนตั้งเสียงดังลงนั้นมีดังอันสั่นไว้เลยกุนตับจือนั่นอีกตั้งกุนอันหิมหุงจือนั่นก็สั่นไว้เลยลินเมืองก็ตุ้งหนึ่งทำปอมีดังอันสั่นไว้อย่านาลงหลังเปลี่ยนพระเป็นเจ้าป่วยมากุนเป้กลางกติวิงกีปะเนเลียนลินปิญญามินจือนั่นมุงด้วยเลยหันมุกกุนพิริติจือนั่นสุดยอมกว่าพุ่งใหญ่กว่ากูเลียนมือนั่นโซลูลาตีเขาจืออันมีอยู่ดีมันนั่นเลยว่านับอ่านคนทั้งหลายให้เลยผู้เลยก็เลยออกเสียกันให้เฮากว่าหนึ่งในแลเขาอ่านกันนับอ่านเลยฮู้ว่าโยนาสันตั้งคุณอ่อนอันป้าหลักหนักมันนั่นมีกตินั้นโซลูลาตีอหิยาเลว่าเอาตึกปฏิเงียนพระเป็นเจ้ามากติในสิกรรมว่าหนึ่งในแลลองมันจำในขิงเมื่ออันตึกปฏิเงียนพระเป็นเจ้ามีอยู่กติกุนมิวอิสราเอลเขาในมืออันโซลูยังตึกลัดความต่อกันตั้งยิบรอฮิกอยู่นั่นจึงเสียงอันโคนอันโมกันในพิลิตินั่นยีเข็นใหญ่นามาเลโซลูลาตียิบรอฮิกเลยว่ายิดเอามือมาขึ้นตาวันหนึ่งในเสียวโซลูอีกตั้งคนการมีตีมันฉะนั้นจู้กันตรงกันสิเลยขี้ซึกกว่าจู้เมียวพิลิติเขาเลยหันคนซึกพิลิติเขาก็หนึ่งแหล่ก็หนึ่งหนังกันเอาหลับเอาเลี้ยวพันกันอยู่สิเลยมีดังอันตับลูกตับเตียกอันใหญ่หนาลงล้างก้นหีบเยอันเขาอยู่ภายก้นพิเลติเขาเจอเขามืออ่อนตั้งนั่นก็อ่อนกันค่ายปวดมาภายโซลูตั้งโยนาสันแลเขาขึ้นจูกติตับเมื่ออันก้นเมียวอิสราเอลเขาไปเด็ดไปเมียบอยู่กันเนื้อลอยเอฟเรมฉะนั้นไหลเงินลองอันก้นพิเลติเขาออกไปนั่นจึงเขาขี้ซึกเลยลิบล้อมและลิบจอมลำจอมหนาลงล้างดังนั้นแลทารพระเกเสช็อตเอาเมียวอิสราเอลในวันนั้นแลอมูซึกนั่นจอดตัวถึงเวงปิดอาเวนหัวข้อโยนาสันกินน้ำพึ่งกันนั้นอ่อน24ถึง48ในวันนั้นกุนเมียวอิสราเอลตั้งหลายมีตั้งอันหยับใจคันใจหนาลองมันจำโซลูปันตั้งอันกินอันว่าดีคนตั้งหลายเลยว่าจูอันเก่าอันไปไล่ขึ้นดอบสวยยันสู่เขาฉะนั้นผู้เลสิก็สิกุนตักอันไล่กินตั้งครบโจอันไปฮอดถึงขิงหกคำก็อันกินนั่นจักไรขามตั้งอันกินว่าว่าอย่างไรนั่นนังนั้นแลผู้เลสิก็สิกุนอันกินตั้งครบกวนฉะนั้นมืออันฮอดถึงกันนะป่าไม้นั่นจึงกันในนั่นมีน้ำพึ่งกันเนลินนำนามืออันเข้ากันในป่าไม้ป่าดอกนั่นจึงพิกซ้ำน้ำพึ่งหยดตกอยู่จิกเสก็เปิงกูตั้งหลายกูเฮตั้งอันกินว่านั่นแหละผู้เลเอามือเสือกันตีซบมันเสกนกุ้ยกาโยนาสัน
ยอนาสันจำก็เปืออันอำไลยินลองอันโปมันฮิตตั้งอันกินว่าตีกุนตั้งหลายนั่นแหละมันเอาไปกันหอกมันอันมันยิบกับนั่นจุ่มกันในโหน้ำพึ่งและเอามือใส่ซุปหมักตามันก็จืนลีเลี้ยงลีมาเมื่ออันกุนก็หนึ่งเราลัดเลยว่าเจ้าปอเจ้าเฮาปันตั้งอันกินว่าน่ะลงลางที่กุนตั้งหลายว่าให้ก็อันกินตั้งกินในมือในนั่นถูกตั้งอันกินอันว่าสิกำเลยว่าหนังในข้าก็เปิ้นในแลกุนตั้งหลายแห้งโอนอยู่ว่าหนังในโยนาสันก็ลัดเลยว่าเจ้าเก่าปันตั้งอันหยับขันเจอตีวันเมืองเย้าด้วยลองอันหมักตาเก่าจืนลีเลี้ยงลีมากกว่าเปือเก่ากินน้ำพึ่งในอิดอ่อนหนึ่งกวยนั่นตะสังว่ากุนตั้งหลายเลยกินตั้งครบอันไรที่ยันสูมาจอมกานังอันเขาเลยกินนั่นวันมือในจึงยีแค้นตักลีตัวหนาลงลางเขายีแค้นตักใหญ่หนาลงลางว่าหนังในวันนั้นเขาตึกโตย่าเป็ดกุนพิริติจนั้นเอากะตีวิ่งมีดมัดตัวถึงหอดวิ่งอาจจะลุนแลมีทั้งอันคืนนุนหนาเขาอันกันหิมหุงเอาโคเลิงยันสูเขาอันเป็นโซวูอ่อนตั้งหลายเสียวเอาตายกระนือลินแดเขากินเนื้อมันอีกเลยกันตั้งเลือดมันเปื้อนอ่อนกันเราลาตีโซลูเลยว่าคนตั้งหลายอ่อนกันกินเนื้ออีกตั้งเลือดแลพิษเปิงถาวรพระเย้าว่าหนังในมันก็ลัดเลยว่าสุเฮ็ดเขาเสร็จจ่าลูเย้าอ่อนกันกิ่งเอาหมักหินอันใหญ่หนานั่นมากะตีเก่าวันมือในตะอ่อนกันกว่าจูคนตั้งหลายก็หูก็ตั้งแลหมอกลัดเขาให้เขาห้างเผอห้างมันเอาโซโวมันมากะตีในสิเลเอาตายแลกินกะตีในตะอย่าไปกินเนื้อมันยังมีเลือดนั่นแลพิษเปิงถาวรพระวานังในคนทั้งสิ่งทั้งลงก็เอาโซโวเข้ามามือคำนั่นห้างเผอห้างมันแลเอาตายกะตีนั่นโซลูก็เตเฮ็ดยิดปลังปุนถาวรพระอันนั้นจำเป็นยิดอ่อนดังสุดอันมันเตเฮ็ดปุนถาวรพระหลายซ้ำโซลูลาได้ว่าเฮาอันกันลงกว่าลึกลำจอมกุนพิริตีตั้งหลายขิงกลางขึ้นแลย่าเขาเปียดอย่าให้คิดไว้แก่นอย่าให้คิดเลยแก่นสิโกนว่าหนังในเสียวเขาก็ฮับตุ้งเอาเลยว่าเฮ็ดจอมกันหนังอันใจจะเฮามีนั่นสิกำคาเมื่ออันว่าหนังในจึงยิดพระหิกลาได้ว่าสุดจับสุดจูกะตีพระเป็นเจ้ากะตีในตาเฮาว่าหนังในโซลูก็ต้องถามตีถาวรพระเลยว่าข้าเจ้าตักเลยลงแลหรือจอมกุนพิริตีตั้งหลายที่ข้าฮือเจ้าเฮาตักเอาเขาอาปันกันในมือเมียวอิสราเอลที่ข้าฮือว่าหนังในสิก็มันเจ้าขึ้นตอบขึ้นลัดในวันนั้นโซลูก็ลัดเลยว่าก้นอันเปลี่ยนก้นอ่อนหูกันในก้นตั้งหลายเขาเวอ่อนกันสุดจับสุดจูกะดีในให้เลยคู่หันลองอันเลยพิษเปิงอเปียดในวันมือในจึงหือนั่นตะการนังอันถาวรพระอันเกษชอดเอามิวอิสราเอลนั่นอาศักลิบอยู่นั่นพิกสมาเป็นกว่าเปิดลูกใจเก่าโยนาสันสิก็มันตักเลยตายอมานคันเปลี่ยนว่าหนังในโกด้านไหนนั่นผู้ไรขึ้นลัดสิโกนมันก็ลาตีโกนมิวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงเลยว่าสู่อันกันอยู่ภายหนึ่งตะเขาตั้งลูกใจเก่าโยนาสันตักอยู่ภายหนึ่งว่าหนังในเสียวคนตั้งหลายเราลาตีโซลูเลยว่าเหตุการณ์หนังอันเจ้าเฮามีนั่นสิกำคามืออันว่าหนังในจึงโซลูสุตองดีถาวรพระเป็นเจ้าเมียวอิสราเอลนั่นเลยว่าเขียนโดจีอย่างสีโตสิกำดีคาว่าหนังในมันเจ้ามัดหมายโซลูตั้งโยนาสันเด
คนทั้งหลายหลอดโซลูโกลัดเลยว่าตุกจากกอกปุนเก่าตั้งลูกใจเก่าโยนาสันสิกรรมว่านังในมันเจ้ามัดหมายโยนาสันโซลูโกลัดตีโยนาสันเลยว่าหมอกลาดลองตาอันมาเฮ็ดนั่นสิกรรมมืออันว่านังในจึงโยนาสันหมอกลาดตีมันเลยว่าเขาฆ่าเลยเอาตั้งปลายกำหอกอันเขาฆ่ายิบกำนั่นจุ่มเอาน้ำพึ่งอิดอ่อนหนึ่งเลยจิ้มตุยเมียนขย่าอันลูกเขาฆ่าจักเลยตายเย้าลงปีว่าหนังในโซลูก็ขึ้นละเลยว่าโยนาสันเอ้ยพอเมื่อยังอ่ำตายก็ให้พระเป็นเจ้าเฮ็ดดีเมื่อนักนาสิกำเลยว่าหนังในสิคุณทั้งหลายอ่อนกันเราลาดีโซลูเลยว่าโยนาสันในเป็นก็อันเฮ็ดกีจูสิเกเสชดเอาคุณมิวอิสราเอลข้ามันจักเลยตายข้ามันจักอำไรตายการนังอันทาวรพระสักลิบอยู่นั่นคนโหมันเส้นหนึ่งก็ตักอำไรตกกันเนลินมันเฮ็ดลองตั้งอันวันลองตั้งนั้นวันมือในก็ปือพระเป็นเจ้าจอยแถมมันกุยว่าหนังในเสียคนทั้งหลายเกเสนุกเอาโยนาสันให้อาศักมันไหลกัดยินช้ำสาหรือนั่นโยนาสันลูกเสกดีอันลืบจอมคนพิลิตีเจนั้นขึ้นมือกว่าเสียคนพิลิตีเจนั้นก็ขึ้นมือกว่าจูกดีอันเขาอยู่เขาเศร้านั่นเสียนั้นแลโซลูเลยมีอาณาอันอุบเปิงกันเนมิวอิสราเอลเสียติกโตยันสุมันการลิบหอบมันอยู่กูปาอันว่าคนเมืองหมอผ้าคนมิวอามุนคนเมืองเอตุงคนหอกคำโจผ้าคนพิเลติทั้งหลายเจนั้นการมันขี้ซึกกว่านั้นมันเป็นอย่างมันเฮ็ดฮัดหันหนาหลงลังเลยตึกโตยาเปียดคนมิวอามลิกตั้งหลายเกสิเลเกเสเอาคนมิวอิสราเอลลดสีกันในมือเขาเจออันหิมหุงเจอนั่นหัวข้อกุนเฮินกุนเยโซลูกันนั้นอ่อน49ตัวถึง52ลูกใจโซลูจำเป็นโยนาสันอีที่มีลักขีสวาชื่อเสียงลูกยิงมันสองก็จำก็เยอะเป็นเมรับก็เล็กเป็นมีขาละชื่อเสียงเมโซลูจำเป็นอาฮีนองลูกยิงอาฮีมัดชื่อเสียงคุณปูชกมันจำเป็นอาปนาลูกใจนีระอันเป็นโปนะโซลูนั่นกีซานั่นเป็นโปโซลูอีกดังนีระอันเป็นโปอาปนาอันเป็นลูกใจอปีละจูปานโซลูนั่นไลตึกคนพิลิติดังหลายหน้าลงลังมือเลสีอำว่ามืออันโซลูทบหันก็อันเหยื่อแห้งหนาก็อันฮัดหานั่นจึงมันย่อมห้องเอาให้เขาป้าในจุมซึกมันยามธรรมายาสว่างเพิ่นปฐมะกนานหลง15หัวข้อพระเป็นเจ้าจุนเปียดคนหอกคำโซลุกนานอ่อน1ตัวถึง35หลายซ้ำสมุยละลาตีโซลุเลยว่าทาวราพระปล่อยเจ้าเก่าให้เก่าไล่ปันพิกสิกตีมาให้เมื่อไหลอุเปิงคนมันเจ้ามิวอิสราเอลมาเย้าเปิดในแลมือเหลียวในถ่อมยินความถาวรพระตะเจ้าปูปากาหาวถาวรพระมีอมิ่งแลว่าจำก็ตักปันตามคนมิวอามันลิกเขาก็ปือลองตาอันเขาเฮ็ดดีมิวอิสราเอลแลห้ามตาเพกแขนเขาในเส้นต่างเขามืออันเขาออกเสกันมืออีกเก็บดูมานั่นมือเหลียวในกว่าแลตึกโตย่าเปียดมิวอามันลิกนั่นตะยังมีตังอันสีลายแลย่าผิวเปียดกาอันเขามี
นั่นมุมุดเสียงตะเอาตายคนซ้ายคนยิงลูกอ่อนเลี้ยงอันกินนมอยู่โซโวกะละอุกมาลีตั้งหลายตะวานในอโซลูก็ให้คนตั้งหลายจุกันตุ่มกันเสียเอาจรางเขากะดีเวงเอลิมแลมีโหหันก้นซึกไปติน200,000โหหันก้นซึกยูตา11,000โซลูก็ขี่ซึกจูกะดีเวงอามลิกเสียมกซึกอยู่กะดีโคงหวยเสียโซลูสังรัดกะดีก้นเกณฑ์นี่ตั้งหลายเลยว่าสู่อันกันออกแลลงกว่าเสกันในก้นอามลิกเจอนันตะพวกอำนั้นสู่กอตักอำปาจอมกว่ากันในตั้งอันย่าเปียดนั่นลองมันจำสุเลเฮ็ดกีจูไว้ตีก้นมิวอิสราเอลเขาในเมืองเขาออกเสกันในเมืองเอกเก็บตู้มานั้นเย้าวันในแหล่ก้นเกณฑ์นี่เจานั้นก็อ่อนกันออกกว่าเสกันในก้นอามลิกเจานั้นกว่าซอลูติกตอย่าเปียดก้นอามลิกเจานั้นเอาจ้าเจมตีเวงหาวีละจูเส้นต่างอันกว่าจูเวงสุระอันซื้อเมืองเอกเก็บตุนั่นมันที่ไว้โตลิบอากัดคนหอคำอามันลิกนั่นเสียย่าผิวเป็ดคนดังสิ่งดาวหลงมุมดสิ่งลอยคมหลับคมเลี้ยวกวยกาโซลูอีกดังคนดังหลายปันชามสาคนอากัดดังโซวูปันกลางโซอันปีหลีมันหลีโซอ่อนตั้งหลายกาอันเปลี่ยนอันหลีอันงามเท่านั้นแลอ่ำย่าอ่ำเพียวเขาเปียดมุมดเสียงเขากวยย่าอันอ่ำเขาอสุงสังอันยุกอันยอกเท่านั้นกวยมุมดเสียงมือนั่นนุกปัดถาวรพระหอดมาดีสมุยลาเลวาจำเขามีด้าอันพิษใจก็เบื่อเขาไล่เอาโซลูคันไว้ในอาราคุณหอกคำนั่นมันไหวขึ้นเสียเลอ่ำจอมหลังเก่าไปกำไปจอมปีหยับเก่าว่าอย่างในสมุยละไม่เจอขี่เจอหนาลงล้างเลยห้องเสียงที่ถาวรพระตั้งคืนมันลุกเข่งกลางในเจ้าเลยกว่าให้เลยหับโหตังโซลูกกะเปิ้นดัดว่าโซลูกว่าฮอดถึงตีเวงกรามีละแลปกเศร้าปีเนียงเสียเอากุ่งเอามุนดูเจ้าเก่าแลลงจูกะตีเวงกีลากาลาเย้าวานังในสมุยละกว่าจูกะตีโซลูแลโซลูก็ตักลาดเลยว่าให้ถาวรพระปัตั้งลีตีเจ้าเฮาเสกำเลยเก่าค่าเฮ็ดจอมการหนังอันอมิ่งถาวรพระมีนันเย้าขาเย้าวานังในสมุยล่าก็ถามเลยว่าโป้เปลี่ยนเจ้านั้นจึงเสียงโซอันห้องอยู่กันในหูเก่าเสียงวูอันห้องอันเก่าเลยยินนั่นจำเปลี่ยนเจ้านั้นหือเมื่อนว่านังในจึงโซลูลาดเลยว่าวนซึกเขาเอาเจ้านั้นกะดีกวนมิวมันลิกตั้งหลายปุ่นมาคาเย้าเขาให้กึดยันไว้โซวูอันลีนาสีเปื้อนเจ้านั้นให้เลยเปลี่ยนยิดอันตักเลยปุกจอดีถาวรพระเป็นเจ้าเฮานั่นคาว่านังในสมัยล่าก็ลาตีซ้อลูเลยว่ากึดเศร้าลูกก่อนเขาตักหมอกลาดปันไม้ความอันถาวรพระมีอมิ่งตีเก่ามือคำว่านั่นลูกก่อนว่านังในซ้อลูก็ลาดว่าลัดเสกำคาวานในสมุยลาก็ลัดเลยว่าพิกซัมเมื่อเปลี่ยนก็อันเล็กอันน้อยอยู่สิก็เมื่อขอถึงกติจิกจอมอิสราเอลตั้งหลายเลยเป็นคนหอคำเย้าอ่ำใจคือถาวรพระปันพิกสิกดีเมื่อให้เมื่อเลยเป็นคนหอคำอิสราเอลถาวรพระมีอมิ่งเลยปล่อยใจเมื่อกว่ากติอันไกลอันไรกว่าตึกรอย่าผิวเปียดกวนมิวมันลิกเจ้านั้นต่อถึงหอดทำบ่ลู่เหลียวหายลายกว่าอำใจคือก็เปิดเจ้าหน่ะคือเมื่อยังอำทอม
เอามิ่งทาวราพระเป็นเจ้าเลยหิมโฮเอาโคเลี้ยงยันสู่เจนั้นสีเลเฮ็ดตู้สรึกซื้อนาไตดาทาวราพระเย้ามืออันว่าหนังในจึงโซลูกลาติสมุยล่าเลยว่าเกาคาถอมเอามิ่งทาวราพระอามันคันเป็นเย้าแลจอมเส้นตาอันทาวราพระป่วยเจอเกาคานั่นเย้าเกาคาเอาอากัดคนหอกคำอามลิกมาเลยย่าผิวคนมิวอามลิกตั้งไหลเปียดโมโมเสียงเย้าก้อยกาคนซึกตั้งไหลอ่อนกันซิมเอาซูโวอันลีสีปืนจันออกสีกันในลองตั้งอันหิมพุงเอาตั้งหลายนั่นให้ไล่เอาปุกโจดยึดดีทาวราพระเป็นเจ้าเฮากันในวิ่งกีฬากะลานั่นคาอวาหนังในอชมวยล่าคนลาได้ว่าทาวราพระถูกเจอตั้งอันเอามิ่งมันเจ้าเหมือนจะหนังมันเจ้าถูกเจอเก็บเจอยึดอันปุกโจนั่นด้วยรู้ตั้งอันจอมอันหลูเจ้านั่นอีแค้นหลีเสกวนไข่กวนมันซูโปนั่นสะโพอันตอบอันเถียงนั่นเป็นเจ้าหนังอันเฮ็ดก็โฮมป้องเลยกันตั้งผีให้สะโพอันเกี่ยนแข็งนั่นเป็นเจ้าหนังตั้งอันหูตราแลพระตราแลกูก่วยยุคทูนั่นก็ปืออันเมื่อเปรียบความทาวพระนั่นแลมันเจ้าเปรียบเมื่อสีกันเนอราคุณเขาคำเย้าวาหนังในโซลูก็ต้องถามติชมวยล่าเลยว่าเขาฆ่าพิษปืนฆ่าเย้าเขาฆ่าป้นหรือมิ่งทาวพระอีกตั้งความอันเจ้าลัดนั่นก็ปืออันเขาฆ่ากูก้นตั้งหลายเลยถ่วมเอาความเขานั่นฆ่าเย้ามือเหลียวในจึงยื่นคำเขาฆ่าเสกัมวาหนังในสิโกสมุยล่าลาตีโซลูเลยว่าเขาตักขึ้นมือลุยกันตั้งไม้ก็เปิดเมื่อเปรียบมิ่งทาวราพระเลยทาวราพระเปรียบเมื่อสีกันเนอราคุณหกคำนั่นเย้าวานในมืออันชมวยละไหวขึ้นไฮไลมือกว่านั่นจึงมันยิบจันหิมเจียงเสือยาวสมุยละเลยเสือยาวมันสิขาดกว่าสมุยละโกลาติมันเลยว่าวันมือในทาวราพระสิกเอาสึ่งจึงวันเมืองอิสราเอลออกสีกันนั่งเมื่อเลยปันตีกวนขึ้นอันจำกันตั้งเมื่ออันลีเซเมื่อนั้นเย้าผู้อันเป็นมุนพุงอานุพอมิวอิสราเอลนั่นอัมซุงมูสาอัมไข่ปุดอัมแหลกหลายลองมันจับมันเจ้าอัมเจอกวนอันหมวกไข่ปุดแหลกหลายนั่นมืออันวานังในจึงมันต้องถามเลยว่าเกาคาเลยพิษเปิงขายเย้าในวานันเซโกมือเหลียวในแคนดอเฮ็ดให้มุนกุงสรีเกาคามีกันเนื้อภายหน้าก้นอันเป็นเกเป็นโฮอีกตั้งในก้นมิวเก่าตั้งหลายอีกตั้งกะดีภายหน้ามิวอิสราเอลตั้งหลายสิกำคาขึ้นมาจอมกันตั้งเกาคาให้เกาคาเลยกู้ก่อยทาราพระเป็นเจ้าเฮานั่นสิกำคาวานังในแลสมุยล่าโกไหวขึ้นเสียเย้าจอมหลังโซลูกว่าแลโซลูนั่นเฮ็ดวาดกู้ก่อยทาราพระมื้อนั้นทาราพระละเลยว่าห้องเอาอากัดคนเฮาคำอามลิกนั่นมาที่เกาตาวานังในแลอากัดนั่นจุมซื่อสีเลมาลองมันจำอากัดทางว่าพี่ตั้งตายนั่นป้นเย้าวานังในสมุยล่าละเลยว่าเจ้าหนังอันหลับเมื่อเลี้ยวเมื่อเฮ็ดมียิ่งตั้งหลายซุ้มลูกซุ้มลังนั่นมีเมื่อจักเลยเป็นมียิ่งอันซุ้มลูกซุ้มลังหนาสีมียิ่งตั้งหลายวันในเสียวสมุยละเจ็บอากัดเป็นปอดเป็นตวนกติภายหน้าทาวราพระกันเนอเวงกิรากาละนั่นมือนั่นสมุยละกว่ากะดีเวงรามาเลโซลูขึ้นมือกว่ากะดีหอเจ้าเวงกิปะที่มันอยู่นั่นเสียหรือนั่นสมุยละมาสู่
อามาสูมาใจโซลูต่อถึงฮอดวันอันมันฮอดอันนิกจะนั่นกุยกะสมุยละนั่นใจอ่ำสาข้างขี่ข้างผ่านเลยลองโซลูนั่นทาวพระพิจใจกว่าปืออันไรค้านโซลูไว้อาราคุณหอคำนั่นแก้มธรรมายาสว่างพื้นปฐมะกนานดง16หัวข้อสมุยล่าปันพิกสิกดาวิดกนานอ่อน1ต่อถึง13หลายซ้ำทาวพระมีอมิ่งดีสมุยล่าเลยว่าก็เปิดอันเก่าเเป็ดโซลูเสกันนาอาราคุณหอคำอิสราเอลเย้าแลมาตักเจออ่ำสาข้างขี่ข้างพันอยู่ขิงกาละขึงกาหือเอาน้ำมันเทียมใส่ให้น้ำเตามาเต็มแลกว่าตะก็ตักปล่อยเจ้ามากกว่าจูกดี24กวนเวงเป็ดและแหมนั่นเขาเลยเลือกเก็บเอาลูกใจมันก็หนึ่งให้เลยเป็นคุณหอกคำเย้าว่าหนึ่งในชะเมยละเราลัดเลยว่าข้าเจ้าตักเฮ็ดเจ้าหนังคือกว่าไรที่ข้าโปโซลูยินจึงมันตักเอาข้าเจ้าตายที่ข้าเมื่ออันว่าหนึ่งในจึงถาวรพระมีอมิ่งเลยว่าป้าเอาวูเมสีเลยว่าเกามาให้เลยปุกโจเยตีถาวรพระเย้าว่าหนึ่งในตะ24นั่นก็ห้องปังเอามากะดีปอยยิดตะมือนั่นเกาตักหนีบยาที่มาลองอันมาตักเลยเฮ็ดเจ้าหนังหือนั่นเมื่อตักเลยปันพิกสิกดีก็อันเกาหนีบยาที่มานั่นว่าหนึ่งในสมุยล่าก็เฮ็ดจอมกาหนังอันทาวรพระมีอมิ่งนั่นแหละกว่ากะดีเวงเป็ดและแหมมือนั่นกวนอันเปลี่ยนเก๋เป็นโหเนเวงเป็ดและแหมนั่นสั่นสายอยู่เซเลอ่อนกันออกมาให้เลยฮับโหตั้งมันเลยเราถามเลยว่าเจ้าเข้ามาให้เลยเป็นกระเดียนช้ำสาขาคือมืออันว่าหนึ่งในจึงมันโกลาดเลยว่าเกามาให้เลยปันดักกระเดียนช้ำสาเกามาให้เลยปุกโจยิดดีทาวรพระเย้าให้ตูสูมดจังเสเลมาดีป่วยยิดโฮมเลยกันตั้งเก่าตะว่าหนังในเสียเย้ามันเฮ็ดให้24อีกตั้งลูกใจมันฉะนั้นมดจังแลห้องปังเข้ามากะดีป่วยยิดมืออันเขาฮอดมานั่นจึงมันหันเอเลียพระแลดองทางน่าใจว่าก็อันจุกอยู่กะดีในเปลี่ยนก็อันไรคำพิกสิกถาวรพระนั่นยาวมืออันว่านั่นในจึงถาวรพระมีอมิ่งดีสมุยล่าเลยว่าอย่าไปด้วยหน้าตามันตั้งสูงมันเกาปีมันเปียดเย้าถาวรพระอ่ำด้วยเหมือนจะหนังกวนจังหมอด้วยนั่นกวนจังหมอด้วยห่างพังตั้งหนอกกุ้ยถาวรพระด้วยหูใจว่าหนังในไล่ซ้ำ24ห้องเอาอภินาตับแหลกมันให้มันไปกว่าภายหน้าสมุยล่าสมุยล่าก็ละเลยว่าก็ในเปลี่ยนก็ในก็อ่ำใจก็อันถาวรพระเลือกเก็บเอานั่นว่าหนังในไล่ซ้ำ24ให้ซี่มาไปกว่าภายหน้าสมุยล่าสมัยละก็ว่าก็ในก็อ่ำใจก็อันถาวรพระเลือกเก็บเอานั่นว่าหนังในไล่ซ้ำ24ให้24นั่นให้เลยลุกใจมันตั้ง7ก็อัน7ก็นั่นไปกว่ากะดีภายหน้าสมุยล่าละดี24เลยว่าเขาจะในก็ใจถาวรพระเลยเก็บเอาว่าหนังในแลสมุยล่าถามดี24เลยว่าเขาจะในเป็นลูกใจอันมันมีทางเสียงทางลงนั่นย่อคือเมื่อวันในจึงมันนั่นก็ลาเลยว่ายังมีลูกใจอันเล็ก4ปืนก้อนหนึ่ง
ลูกก่อนคาออมันเล่งทิ้งโซอยู่คาออว่าหนังในแลสมุยลาลาดียีสีเลยว่าป่วยใจกุ้นกว่าห้องเอามันมาเสกรรมโจอันมันอำไปฮอดถึงมานั่นจึงเฮาดักอำเข้านั่งกันนั่งกันหน้าปางป่วยกุ้ยว่าหนังในเสียวมันป่วยใจกว่าห้องเอามันมามันนั่นมีหนังคือมีมันนั่นมีหนังเนื้อเลี้ยงกำไว้แลมีหน้าตาอันลีหักห่างพาอันห่างลีออเทารพรามีมิงว่ามือลูกแลปันพิกซิกตีก้นปันพิกซิกตีมันตะเปลี่ยนก้อนในว่าหนังในสมุยล่าก็เอาเตาน้ำมันแลปันพิกซิกตีมันซื้อนาไตตาปีไอมันเจอนั่นจ้าเต็มมือนั่นวิ่งเห็นพระเป็นเจ้าตั้งตันโคแลโตฮอดกันเนือตาวิดสมุยละขึ้นมือกว่าตีเวงสีรามะเซโหขอดาวิดในห่างหอคำโซลุกันนั้นอ่อน14ถึง23วิญญาณทาวรพระออกเสกตีโยสุกว่าแลวิญญาณอันหยับคันเจอกตีทาวรพระนั้นย่ายุกหัวใจมันโซลุเจอนั่นก็อ่อนกันดาวลาตีมันเลวาตุยที่ในคาลุวิญญาณอันหยาบคันใจกตีพระเป็นเจ้านั้นย่ายุกเจ้าเฮาตีคาเจ้าเฮาแคนโดมีอมิ่งตีคาเจ้าเฮาเขาให้เลยกว่าหาก็อันมอเจ็ดอันมอเลดติงเสียงลีเสียงวันนั้นเสียงกำติคาโปยามมืออันวิญญาณอันหยาบคันใจนั้นหอดมากกันเนื้อเจ้าเฮาจึงมันตักเอามือมันเลียดติ่งเสียแลเฮ็ดให้เจ้าเฮาเลยตั้งอันศักษาอยู่คามืออันว่าหนังในจึงโซรุโกมีอมิงตีขามันเจอนั่นเลยว่าหาเอาก็อันมอเลียดติ่งเสียงลีเสียงวันนั่นเสียงลีเสียงวันนั่นปุ่นเก่าแลห้องเอามากะทีเก่าตะวันในก้นอ่อนก้อนหนึ่งขึ้นดาวลัดเลยว่าตัวคาเลยทั่วพันลูกใจ24ก้นเวงเป็นเลยแหบอันมอเลียดติ่งอันมีจ้าอันกัดขันหัฐานอันจังตึกซึกอันหู้แจ้งความปิญญาอันมีตั้งอันมีห่างพังอันห่างลีนั่นก็หนึ่งคาเทารพระมีอยู่ด้วยกันตั้งมันคามืออันวานวานหนังไหนปืนในแลโซลูปล่อยเจ้าก้นกว่ากะดี24เซเลมีไม่ว่าปล่อยเจ้าลูกใจมังดาวิดอันเป็นก้นเล่งโซทิ้งโซนั่นมากะดีเก่าตะวันใน20นั่นเอามาลีตัวหนึ่งตั้งมาต่างใส่เข้ามุนอีกตั้งเขาอีกตั้งเขาอีกตั้งเตาน้ำสปีดตั้งเป้อ่อนตัวหนึ่งเสียเลยปันกันแล้วมือลูกตายมันดาวิดเสียให้มันกว่าจูกติโซลูดาวิดนั่นฮอดถึงกติโซลูเย้าคาจาเลโซลูนั่นหักมันหนาลงล้างแหลกคันไว้
คันนั้นไว้ในอาราพวนยิบกำหลักๆเจ้าโซลูสั่งความกะดียีสีเลย้อนอควางเลยว่าก็เปิดดาวิดถูกใจเก็บใจเกาหนาเลยให้มันถูกจะเก็บใจหนาเลยให้มันข้าจะอยู่กะดีเก่าสิกัมวันหนังในย้ำมืออันวิญญาณอันหยับคันเจอกะดีพระเป็นเจ้านั่นฮอดถึงกะเนือโซลุนั่นจึงดาวิดเอาติ่งมันเสแลเอามือมันเลียดเสียเอาเฮ็ดให้โซลุไล่เจอศักษาแค้นมาอยู่ลีเกณฑ์วันมาแลวิญญาณอันคันเจอนั่นก็จังออกเสกะดีมันกว่าอยามธรรมะยาสว่างพื้นปัทมะกะนั้นลง17หัวข้อดาวิดดังโกเลียตกะนั้นอ่อน1ต่อถึง58มีเผ่าหนึ่งคนพิเลติดังหลายโซเอาคนซึกเขาจื้อกันตรงกันกะดีเวงโซขอเนเลียนลินยูดาให้เลยตึกซึกเลยชาตับเขากะดีเอพิดดำมิมเนเกวงกลางเวงโซขอดังเวงอาเจกาโซลุอีกดังคนมิวอิสราดังหลายจู้กันตุมกันแลชาตับเขากันเนปางห้วยเอลาแลอ่อนกันยานตับค้างตับเขาให้ไหลตึกกันดังคนพิลิตีเจนั้นคนพิลิตีเจนั้นจุกอยู่กันเนลอยภายหนึ่งคนมิวอิสราเจนั้นจุกอยู่กันเนลอยภายหนึ่งแลคงห้วยมีกะดีวงกลางเขาคนซึกอันไรจือก็เรียกคนเวงกาซะนั่นดังสูงมันมี6ศอกปลายคืบนั่นออกกันในตับพิลิติมามันนั่นกันเนโหมันตื้อมโหตองเหลืองเสเลนุงเสือแข็งเสือแข็งตองเหลืองอันขันจางมันมีหาเห็นแก็บสเคละ37จ้อยนั่นมันตีสวกดินต้องเหลืองอยู่กะดีโหมามันก็ปาดังควักเหลี่ยมต้องเหลืองอยู่กันหอกมันจำเหี่ยวเป้งดันสีปั้นห้ำ6หมากหอกมันน้ำหนักมี6ปากเก็บสเคละ4จ้อยก็อันป้าเอาเครื่องเฮหลักหนักมันก็หนึ่งเลยกว่าภายหน้ามันนั่นจุกเสเลห้องเสียนจูดีปูปากก้นซึกตับอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าเฮ็ดสังแลสู่ออกมายันตับข้างตับอยู่เจ้าไหนเขาเนี่ยเป็นก้นพิลิติอำจะฮื้อสู่เป็นคาโซลูอำจะฮื้อเล็กเก็บเอาก้อนเล็กเก็บเอาก้อนหนึ่งให้มันออกมาขี้แข่งกันตั้งเก่าตะพวกมันตึกเก่าแลเอาเก่าตายไล่จึงเฮาตั้งสิ่งตะคำเฮ็ดคาสู่ปอเก่าตึกเป้ก้อนนั่นแลเอามันตายจึงสู่ตักไล่คำเฮ็ดคาเฮาแลคำเฮาใจกินว่าอังในหลายซ้ำคนพิริตีเจ้านั้นว่าวันเมื่อไหนเก่าย้อนเข่งย้อนตาสู่ให้ก้นสู่ก้อนหนึ่งมาตึกกันตั้งเก่าตาว่านังในโซลูอีกตั้งคนพิริตีตั้งสิ่งตั้งลงไหลเงียนความคนพิริตีนั่นเสียเลยเจอลูกเลยกูเฮนาลงล้างดาวิดเป็นลูกใจ24คนเอพรัตเวงเปเลแฮมเมืองยูตานั่น24มีลูกใจ8ก็ณปัจจุบันโซลูนั่นมันเป็นก้อนอาศักเหี่ยวเท่านั้น
เกนาลงหลังในลูกใจเยสีนั่นเขาเจ้านั่นสักเยอะสามก็กึดหับกันเนสิกแหล่จอมหลังโซลูอยู่จื้อเซงลูกใจมันสามก็อันก่อเฮ็ดหับอันกึดหับอยู่นั่นจำเป็นลูกใจต้นเอเลียพะลูกใจตุเดียพินตับลูกใจตาเดียซีมาดาวิดเป็นลูกใจอันเล็กเสเบือนลูกใจลงสามก้อนนั้นจอมหลังโซลูอยู่เสก็ดาวิดจอมหนังลองหนังหือตักอำไรเล่งทิ้งซูโปมันกะดีวิ่งเป็นระแหมนั่นจริงกว่าขึ้นกะดีโซลูนั่นอยู่คนพิลิตีก็อันเข่งก้อนนั่นเข่งกลางในปอกหนึ่งเข่งหัวคำปอกหนึ่งออกมาเนบยาตัวมันกูวัน40 วันเต็มเมื่อนั้นเยเสลาตีลูกใจมันดาวิดเลยว่าเอาเข้าแตกผ่านหนึ่งอีกตั้งข้อมูล10 หุยเสเลกว่าปันตีปีไอมาเจนั้นกันนาตับนันตะน้ำนมกำ10 ก่อนในก็เอาเลยสักปันตีขุนลงอันอุบกันเนื้อกุ้นเหงเขานันตะกว่าเจอด้วยลองอันปีไอมาเจนั้นมีดังอันอยู่ลีกินวานอยู่ฮืดอันวานนั้นเสียขึ้นมาลัดถึงกติเกาสีชาลีงามตะวานในมือขิงนั้นจ้าเจมโซลูดังคนอิสราเอลทั้งสิ่งต่างลงไล่ตึกตัวกันดังคนพิลิตีเจนั้นกติปังหวยเอลานั่นอยู่ดาวิดลูกเข่งกันนะเจ้าเสียเอาสู้ตั้งหลายอาปันกติคนอันเล่งสู้ทิ้งโซนั่นเสียมันเอาซื้ออันปอมันสังรัดไว้ดีมันนั่นแรงกว่าพอถึงกติตับซึกเมื่ออันคนซึกเขาเฮ็ดเสียนแห้งอย่างหนาเลยขี่ซึกกว่าจูปังตึกอยู่นั่นลองมันจำคนตับพิลิอิสราเอลอีกต่างคนพิลิตีเจ้านั้นเลยยันตับข้างตับดอกกันไว้อยู่ดาวิดนั่นเอาอันปามาดีมันเจ้านั้นอาปันกันในมือก็อันเปิดโคเลียงนั่นเสียวคนแล่นกว่ากันในมุกเจอคนศึกเจ้านั้นเลยตักลาติปีไอมันเจ้านั้นในมืออันมันยังตึกลาดความดอกเขาอยู่นั่นจึงคนศึกอันไรจือก็เลยจือโกเลียดคนเวงกาซาคนพิลิตีนั่นออกเสียกันในแต่พิลิตีมาเลยลาดว่าเหมือนเจ้าหนังวันอันตั้งนั่นเลยดาวิดเลยยินความนั่นคนเมียวอิสราเอลดังเสกดังลงหันก็นั่นเสียวกูเห็นหน้าลงหลังเลยอันกันออกไปคนเมียวอิสราเอลเจ้านั้นลัดกันเลยว่าสุเลหันก็อันออกมานั่นเย้าคือมันย้อนเข่งย้อนตาเมียวอิสราเอลอยู่ก็อันเอามันตายไรนั่นคนหัวคำตักบันจีบอันยาวหนาอีกตั้งลูกยิงเจ้ากติก็นั่นแต่ให้พี่น้องเจอคือโปมันตั้งไหลเลยหลอดเสียตั้งอันปันอควางเนเมืองอิสราเอลในวานังในดาวิดก็ถามตีเขาเจอนั่นจุกอยู่กติหิมมันนั่นเลยว่าตักเฮตโตก็อันเอาตายคนพิลิตีนั่นเลยเอาเตียตั้งอันโอไออกไลสลีลูอันเมียวอิสราเอลไลคำอยู่นั่นเจ้าหนังหือคนพิลิตีก็อันอำคำมังกลาตั้งอันถือหิมนั่นมันเปลี่ยนคนเจ้าหนังหือแลตักไลเซ่ซ้อมปู่ป่าพระเป็นเจ้าอันศักดิ์ลิบอยู่นั่นว่าหนังไหนคนอะไรก็ขึ้นลัดเจ้าหนังคำอ่อนตั้งนั่นเลยว่าก็อันเอามันตายนั่นตักไลอัดยูที่หนังไหนว่าหนังไหนเอเดียผ้าอันเป็นปีไอมันก็ใหญ่นั่นเงี้ยความอันมันลัดต่อกันตั้งเขานั่นเสียมีตั้งเจอไม่ใครจ้าออกตีตาเวทเลยว่าเฮ็ดสั่งเลยเมื่อมาก็ดีไนเมื่อเอาโซอันมีเกนาเจ้านั้นอาปันไว้
ไว้ก็เลยมือผู้ไรก็ดีเถินนั่นก็หูมามีเจอมงเมียนนาหมาหน้าใหญ่โอเจออันให้หยุดนั่นอยู่มาลงมาให้ไรมาด้วยปล่อยซึกก้วยลงปีว่าหนังในดาวิดก็ลาเลยว่าเขาฆ่าเลยเฮ็ดเมียนกาสังเขาฆ่ามีอควางลัดความหือว่าหนังในเย้ามันจำไหวจุกดีเปืนดังโก้เสเลทำเหมือนหนังเมื่ออันตั้งนั่นคนตั้งหลายก็ขึ้นลัดเหมือนหนังอันตั้งนั่นเปืนได้ยินความอันดาวิดลัดนั่นเลยเขาเราลัดถึงตีโซลูก็ห้องเอาดาวิดก็เราลัดตีโซลูเลยว่าอย่าไปให้ผู้เราเสกนเลยเจอลูกก็ปืนก้นก็นั่นค่ะข้าเจ้าตะก่อเลยติ๊กโตก้นพีตีนั่นค่ะว่าหนังไงแต่โซลูลัดตีดาวิดเลยว่าเมื่อก่อนติ๊กก้นพีตีนั่นไรเมื่อยังเป็นก้อนอันเล็กอันอ่อนอยู่ก้อยมันเป็นก้นซิกมาเจมเมื่ออันมันยังหนุ่มนั่นเย้าเมื่อวันไหนจึงดาวิดก็เราลัดตีโซลูเลยว่าเมื่อข้าเจ้ายังตึกเล่งซัวทิ้งซัวปัวข้าเจ้าอยู่นั่นสังสีตั้งมีมาครบกับเอาโซ่อ่อนจะในผงโซ่ข้าเจ้าลืบล้ำจอมกว่าเลยเอาตายเปียดเสียเย้านกเอาโซ่อ่อนกันในซบเขานั่นเมื่ออันเขาขึ้นเฮ็ดดอกข้าเจ้าอยู่นั่นข้าเจ้ากำติดคนหนดเขาแรกปอกเย็นเอาเขาตายเป็ดที่ข้าเจ้าไล่เอาตายสังสีอีกตั้งมีคนพิริตีอันคำมังกรตั้งอันเถือหิมไนตักเป็นเช่นเหมือนจะหนังโดเทินนั่นโดหนึ่งก็เปื่อนมันเสซ้อมตับซึกพระเบญเจ้าอันอสักลิบอยู่นั่นวาหนังในเสียวดาวิดซ้ำเราละเลว่าทาราพระอันเกษนุกเอาข้าเจ้าออกสิกันนะซบสังสีตั้งมีนั่นตักนุกเอาข้าเจ้าหลอดสิกันนะมือกวนพิริตีในอยู่ดีวาหนังในโซลูลาตีดาวิดเลยว่ากว่าตาให้ทาราพระมีอยู่ด้วยกันตั้งมาสิกรรมเลยวาหนังในโซลูก็เอาโคนุงเจ้านุ่งปันดาวิดเสียเอาหมกโหต้องเหลืองตื้อปันกันเนโหมันเสียเลยเอาเสื้อแคบเล็กนุ่งปันดาวิดเอาหลับเจ้ามัดใส่กันเนโคนุงมันเสียเลยคัดเจอไปจอมเตยก็เปื้อมันอ่ำต้นยำเลยตื้อนุ่งยิบกำหนักนั่นดาวิดเราละตีโซลูเลยว่าข้าเจ้าป้าเอาเจ้าในสิเลกว่าไรข้าเจ้าต้นยำไรนุ่งตื้อเลมุดข้าวานังในเสียวมันขึ้นเกถอดเป็ดสีหลายซ้ำมันยิบกำเอาควันเต้ามันสิเลเลิกเก็บหมักหินอันมวนหลีหาลูกกันในน้ำห้องเสียวเอาใส่กันในถงมันเสียวกว่าจูกตีก้นพิลิตีนั่นกลางกงอ่อนก็มันหยิบกำไว้ในมือมันคนพิลิตีนั่นก็มาจำกติตาเวกนั่นก็อันป้าเครื่องเฮหนักมันก็กว่าภายนามันก้นพิลิตีนั่นมืออันด้วยเลหันตาเวกนั่นจึงมันเสซ้อมหลูหลายมันเพราะมันจำมันเป็นก็อันอาศักยังหนุ่มเลมีเนื้อหนังเลี้ยงกำนาดาหังลีนั่นก้นพิริตีนั่นถามดาวิดเลยว่าเขาเป็นหมาเลยเมื่อเอาควันเต้ามาจูกตีเขาฮือว่าหนังในเสียวเอาพระมันตั้งหลายเติ่งเลยกินลาดาวิดหลายซ้ำก้นพิริตีเจ้านั้นลาตีดาวิดเลยว่ามากตีในตาเขาตักเอาเนื้อมาปั่นนกกลางหาวตั้งตัวเถินให้ตั้งหลายว่าหนังในดาวิดก็ลาตีก้นพิริตีนั่นเลยว่าเมื่อป้าเอาตั้งหอกตั้งหลับตั้งควักแหลม
สิเลมากะดีเกาอเกาซ้ำป้าเอานามาจือสิงปูปะเจ้าปูปะกังหาวทาราพระตับซึกกันมิวอิสราเอลอันมาเซซอมนั่นสิเลมาจูกะดีมาทาราพระตักเอามาอับปันกันในมือเก่าวันมือในเลยเจ้าตักเอามาตายเลยเดี๋ยวผมมาเจ้าตักเอาตัวตายก้นพิลิตีจะนั่นปันตีนกกังหาวตั้งตูเถื่อนให้ตั้งหลายวันมือในก้นหลินเมืองตั้งสิ่งตั้งลงตักไรคู่รออันว่าพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลนั้นมีเตก้นอันจูอันตุ่มตั้งสิ่งตั้งลงตักไรคู่รออันว่าทารพระตักเอาตั้งหอกตั้งหลับสีเลเกษชดเอาลองมันจำซึกในเป็นซึกทารพระมันเจ้าตึกเอาสู่ตักเอาสู่อาปันกันมือเฮาว่าหนังไหนมืออันก้นพิริตินั่นสุดจะมาให้ไลติ๊กโตดาวิกนั่นดาวิกขุนเลียนกว่าคันไฟเพื่อให้ไลทบกันตั้งก้นพิริติดาวิกจกเอามาหินลูกหนึ่งกันในถงมันป้านั่นเลยทีมยิงเสือจับนาผักก้นพิริตินั่นเลยมาหินนั่นจะป่องเข้ากันในนาผักมันเลยมันล่มหมบตกกันเนลินนั้นเลยดาวิกนั่นเอาหลับเอาเลี้ยวเอากลางกงตั้งมาหินมันลูกหนึ่งกวยเสียปีเนี่ยก้นพิริตินั่นเลยเอามันตายมือนั่นดาวิกขุนเลียนกว่าเลยติ๊กหยิบก้นพิริตินั่นเสียถอดเอาหลับมันกันเนกับมันเสียเอามันตายเลยเทียบเอาโหมันมืออันก้นพิริตินั่นหันลองก้นซึกนั่นตายเอานั่นจึงเขาอันกันออกปลายเมื่อนั่นก้นมิวอิสราเอลอีกตั้งก้นมิวยูจะตั้งหลายอ่อนกันลืบจอมลำจอมก้นพิริติตั้งหลายต่อถึงฮอดเวงกาซาต่อถึงฮอดพักดูเวงเอกเกี่ยวนั่นเอากะดีจ้าเจียมเส้นตั้งเวงซาริมต่อถึงฮอดเวงกาซาตั้งเวงเก็บเอกเกี่ยวนั่นก้นพิริตินั่นเตื้อมัดเจ้านั่นอ่อนกันรวบตายไว้สิลืบจอมลืบลำก้นมิวอิพิริติเขาเย้าก้นอิสราเอลเจ้านั่นขึ้นมาเลยซิมเอาตับเขาดาวิดเอากว่าโขก้นพิริตินั่นเลยมากะดีเวงเยรูซาเล็มเอาหลักนักเขาไว้กันนะซุ่มถิงโมกามันโซลูนั่นเมื่ออันหันดาวิดออกกว่าให้เลยตึกตัวก้นพิริตินั่นจึงทำดีคุณโปชกมันอาปนาเลยว่าอาปนาเว้ก้นอ่อนก็นั่นเป็นลูกใจผู้ละว่าหนังไหนอาปนาก็เล่าลาเลยว่าเจ้าคุณลงดีค่าการอันเจ้าเฮาอาศักลิบอยู่นั่นข้าเจ้าอัมหูข้ามืออันว่าหนังไหนจริงคนหัวข้ามก็มีอมิ่งเลยว่าเจ็ดด้วยถามด้วยให้เลยผู้หันก้นอ่อนให้เป็นลูกใจผู้ละนั่นตะว่าหนังไหนมืออันดาวิดลูกเสกดีตั้งอันเอาก้นพิริตินั่นเย้าเลยขึ้นมานั่นจึงอาปนาห้องเอามันจูโซลูมันยังเอามือมันยิบกำไว้ก็โขก้นพิริตินั่นอยู่โซลูถามดีมันเลยว่าก้นอ่อนเมื่อเป็นลูกใจผู้แล้วว่าหนังไหนดาวิดก็ขึ้นมาเลยว่าข้าจะเป็นลูกใจข้าเจ้าเฮา24ก้นวิ่งเบธเลเฮมนั่นข้าว่าหนังไหนแก้มธรรมะยาสว่างพื้นปัทมะกนาลง18ฮูโคโซลูอำนาโลเนอดาวิดกนานอ่อน1ถึง30ไว้สิมันเราลัดเจอหนังนั้นดีโซลูเย้านั่นจึงโฮเจอยอนาสันลูกใจโซลูนั่นมีโฮเจอเซียนเหลียวรวยกันตั้งดาวิดอยู่เซเลฮักความมันเหมือนหนังมันฮักตูเจ้าเก่าตีเจ้าเอาวันนั้นกว่าโซลูอำให้ดาวิดขึ้นมือขึ้นแลให้มันอยู่กะดีนั่นมือนั่นยอนาสัน
ลมเปลมลุจมเปงตาเวทนาแลมันเฮ็ดปฏิญินเสร็จจาเลยกันทางมันมันถอดเอาเสื้อยาวอันมันลงอยู่นั่นสีเย้าปันตีตาเวทกวยอำกาปันป้าเครื่องนุงตั้งใหม่มันหลับมันกลางมันสายฮัดเอวมันจึงนั่นในทางอันโซลูปล่อยเจอมันกว่าตีแล้วเฮ็ดอีสังก็ดาวิดเอาดังสติปัญญาสิแลบ้องเฮ็ดเย้าตุลิงามโซลูคันมันไว้ในอาราอันอุบกันเนือกวนซึกตั้งหลายแลมันมีเสรีนาตากะดีภายหน้ากวนตั้งเสียงตั้งลงอีกตั้งกะดีภายหน้าคากวนโซลูจึงนั่นไว้สิดาวิดเอากวนพิลิติตายเย้าแลกวนซึกตั้งหลายอ่อนกันขึ้นมาอยู่นั่นจึงมียิงตั้งหลายออกจากกันเนเวงกันเนวันเวงอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงมาเลยอ่อนกันเฮ็ดความอยู่กาเวนอยู่ป้าเอาตั้งกวางเขตอีกตั้งเจออันสว่างซื้อตั้งมิวตุริยาเสเลฮับโหตั้งคนลงโซลูเลห้องความว่าโซลูเอาตายเปลี่ยนเฮงเลยดาวิดเอาตายเป็นหมื่นว่าหนังไหนก็เปิดความอันว่าโซลูเอาตายเป็นเฮงดาวิดเอาตายเป็นหมื่นนั่นอำถูกเจอเมียนใจโซลูเลยมันใจไม่ใครจ้าหนาลงลังอันมันหลู่ไล่แทงนั่นยังกึดอยู่อีสังกึดวานเมืองกวยเย้าว่าหนังไหนแต่มันมีเจออันอำนาโลเนอดาวิดเจ้าจีมือวันนั้นกว่าโซลูเปิดหลอมเปิดด้วยดาวิดอยู่สิวันมือผูกนั่นวิญญาณอันเข้าแก้มหน้าดีทาวราพระนั่นตกหอดกันในโซลูเฮ็ดโปรเพตอยู่กันเนอห่างหออยู่แลดาวิดก็เล็ดติ่งมันอยู่เหมือนจะหนังมันอันมันเฮ็ดอยู่กูวันนั้นโซลูเอามือยิบกำหอกมันเสเลปุงใส่ดาวิดมันว่าเกาตักเตียงดาวิดกบกับผาว่าหนังในสิก็ดาวิดยางเปียดสองปอกก็เปิดถาวรพระผาดยันเสกติโซลูเลยมีอยู่เลยกันตั้งดาวิดนั่นแหละโซลูกูเฮดาวิดอยู่มันเอาดาวิดคันไว้ในอาราอุบก้นซึกเหียงหนึ่งเลยให้มันค่ายออกเสกติอาธรรมเจ้ากว่ามันก็อ่อนโหดโทก้นตั้งหลายในวันในตั้งอันมันเฮ็ดสังนั่นมีเป็นตั้งอันเย้าตัวหลีงามก็เปิดถาวรพระมีอยู่ด้วยกันตั้งมันนั่นเมื่ออันโซลูหันลองอันมันขึ้นอย่ามาสูงนั่นเลยอีกแค่กูเหมันกวนเมียวอิสราเอลอีกตั้งกวนเมียวยูตาตั้งสิ่งตั้งลงอ่อนกันฮักดาวิดลองมันจำมันอ่อนโหเขาในลองตั้งกูจื้อกูเปิงนั่นมีเผ่าหนึ่งโซลูลาตีดาวิดเลยว่าด้วยรู้ก็ตักเอาลูกยิงเขาก็อย่าเมรับนั่นอาปันกันตั้งไม่เมื่อก้มกุยก้มเมื่อหัดหันปุ่นเก่าเลยเฮ็ดตั้งอันตึกซึกปุ่นถาวรพระกุยตะว่าหนังไหนน้องมันจำโซลูลัดกันนะเจอมันว่าเขาตักเอามือเก่าเฮ็ดต่อมันให้โกนพิลิติเขากุยเฮ็ดต่อมันสิกรรมว่าหนังไหนดาวิดก็เล่าลัดดีโซลูเลยว่าข้าเจ้าในเป็นคนเจ้าหนังหือมีปีน้องจื่อคือปอข้าเจ้านั่นเป็นคนกับแนวมิวอิสราเอลเจ้าหนังหือแลข้าเจ้าตักเลยเป็นลูกขวยคนหัวค้ำขาว่าหนังในเมื่ออันถึงถิ่งอันตักเลยเอาลูกยิงโซลูเมรับอาปันดาวิดนั่นจึงมันเอาอาปันอัตเรลากวนเมียวเมโฮลาซินั่นเซหลายซ้ำมีขาละลูกยิงโซลูนั่นฮักเปียงดาวิดมืออันเขาเราลัดลองตั้งนั่นตีโซลูนั่นจึงเปลี่ยนอันถูกใจเก็บใจมันเลยโซลูว่านักเจอเลยว่าเขาตักเอามันอาปันดาวิดให้มันได้เป็นตรงเหี้ยวตรงคืมตีมัน
แลให้มือกลพิลิติเขาเฮ็ดรันสู่ต่อมันตะวันไหนบนไหนแลโซลูลาตีตาเวทเลยว่าวันเมื่อไหนเมื่อมีขว้างปอกตุติยะตะดีไลเปลี่ยนลูกคุยเก่านั่นวันไหนโซลูนั่นสังลาตีกลกันเนขอเจ้ากำพองเลยว่าสุกว่าเด็ดเลยซอบเสียบลาตีตาเวทเลยว่าคุณหอคำฮักแปงมาข้าคุณหอคำตั้งสิ่งตั้งหลงก็ฮักแปงมากับในมาถูกรีเปลี่ยนลูกคุยคุณหอคำว่าในข้าโซลูจะนั่นก็ผมเอาความนั่นเสียเลยเราลาตีดาวิดดาวิดก็ลาเลยว่าเขาข้าในเป็นก้นผ่านเลยมีนาตาสู่ทางลองตั้งอันเฮ็ดลูกสู่ทางลองตั้งอันเฮ็ดลูกคุยคนหัวค่ำนั่นเป็นลองตั้งอันเมามังฮื้อว่าหนังในข้าโซลูจะนั่นก็ขึ้นเราลาตีเจ้าเขาอันดาวิดลัดนั่นโซลูสั่งลาเทียงเลยว่าสู่ลาตีดาวิดเลยว่านอกสีหิมปลายหนังก้นพิลิติปากหนึ่งนั่นคุณว่าคำอ่ำไข่ไลลักสองกาสังปุ่นลูกยิงสาวเจ้าว่าหนังไหนโซลูมีตั้งแก้มตั้งปองตั้งให้ดาวิดตึกกันตั้งก้นพิลิติเขาแลซุ่มนั้นมือก้นพิลิติเจ้านั่นเมื่ออันคาโซลูเจ้านั่นเอาความนั่นลาดีดาวิดนั่นจริงดาวิดถูกใจเก็บใจลองอันตักไลเปลี่ยนลูกคุยคุณว่าคำนั่นเบอร์ในแลโจอันขิงมือวันอันมันมักคันไว้นั่นอันไปที่นั่นจริงดาวิดลูกเลป้าเอาก้นตั้งหลายกว่าเสียเย้าเอาก้นพิลิติตาย2 ปากเสียเย้าถือเอาหิมปลายนังเขามานับอ่านจีแลสักตีคนหัวคำให้ไรเป็นลูกขวยมันโซลูก็เอาลูกยิงมันมีขาล่านั่นอปันติมันโซลูหูหันลองอันว่าทาวราพระมีอยู่ด้วยกันตั้งดาวิดกุยอังกาลูกยิงมันมีขาล่าก็ฮักแปงมันหนาเลยโซโลมีเจออันยิเคนโกเฮดาวิดมันไว้เจอเหตุตั้งพิษที่ดาวิดอยู่ตาสีหลายซ้ำคุณพิริกที่ตั้งหลายขี่ซึกมาบอกเลยเสียมว่ามืออันเขาขี่ซึกมานั่นจึงดาวิดยิเคนปีเนียงหรือต้นหนาสีโซลูตั้งสิ่งตั้งลงเจ้านั่นที่สิ่งมันก็มีตั้งอันเปิ้นอยู่สีโกยำนาแก้มธรรมายาสว่างพื้นปฐมะกนานหลง19หูข้อโซลูจำหาเอาดาเวดตายกนานอ่อน1 ต่อถึง24โซลูสังลาตีลูกใจมันย้อนสันตั้งขามันตั้งสิ่งตั้งหลงให้เขาเอาดาเวดตายย้อนสันลูกใจโซลูนั่นฮักแป้งดาเวดนาลงลางแลลาตีดาเวดเลยว่าเจ้าปอเก่าโซลูนั่นจำหาให้เลยเอาเมื่อตายกบในแลมือผูกเถียงกลางไหนไว้สติแลกว่าไปเด็ดต่างตีต่างเลียนตะเก่าตักออกกว่าคาจูกะตีปอเจ้าปอเก่ากันในเถื่อนที่อันเมื่อมีนั่นมันไม่มีนั่นเลยเก่าตักลาตีเจ้าปอเก่าเลยลองเมื่อเก่าขึ้นตักลาดนี่เมื่อกาอันเก่าเลยหู้หันนั่นว่าหนังไหนโยนาสันสั่งลาดนี่เจ้าปอมันลองดาวิดเป็นข้ออันหลีเจ้าหนังอันว่านั่นเลยว่าแค่เราอย่าไปให้คุณลงเฮาไลพิษเปิงคาเจ้าดาวิดนั่นเสกำคามันอำพิษเปิงเจ้าเฮาสิอิดคาการมันเฮ็ดจะนั่นเปลี่ยนอันลีนาลงลังปุ่นเจ้าเฮาคาเย้ามันยังเสลายอสักมันเลยเอาก้นพิลิติจะนั่นตายทาราพระเฮ็ดกิจุตั้งอันเกเสชัดเอาอันใหญ่หนาปุ่นเมียวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงที่คาเย้าเจ้าเฮาหันแลจมเซออยู่คาก็เปิดลองตั้งชื่อหนังคือแลเจ้าเฮาตักเฮ็ดอันพิษเบิงกันดาเวดอันมีอเปียดกาสังนั่นแลยังมีลองมันตั้งมันแลเอามันตายคาวันในโซลูก็โซลูก็ทำเอาความย้อนสันแลเติงว่ากินว่าเลยว่าการอันทาวพระสักลิบอยู่นั่นมันตักไรคำตั้งตายกุ้ยวันในโยนาสันห้องเอาดาวิดและหมอกลาลองตั้งนั่นกูเจ
จื้อกูเปิงสีย่าเอาดาเวดซ้ำขึ้นสองเขากะดีโซลูออมันเลยอยู่เจ้าหนังมืออ่อนตั้งลายซ้ำมืออันอมุซิกซ้ำปวมาเทียงนั่นจึงดาเวดออกแลตึกตัวกนพิลิตีเจ้านั่นมันเฮ็ดตั้งอันฆ่าพันเอาตายอันใหญ่หนาลงลางแลเขาไล่ออกไปเสกดีภายนามันมืออันโซลูนั่งอยู่กันเนอขอแลมือมันยังตึกยีบกำหอกอยู่นั่นวิญญาณอันห้าวแหงถาวราพระเจ้าขอดกันเนือมันมือคิงนั่นดาเวดก็เล็ดติ่งอยู่มือนั่นโซลูเอาหอกมันยิงปุงเสาดาเวดให้ควบจะผ่าดาเวดแยกปลายออกเสกดีโซลูแน่หอกนั่นสิบปักใส่กดีผ่าดาเวดออกไปเลยไล่หลอดนะคืนนั้นโซลูปล่อยเจ้ากวนกดีเฮือนดาเวดให้ไล่เปิ้มมันอยู่สิเลเอามันตายขิงกลางในมีขาละมีดาเวดนั่นลาดีมันเลยว่าโปสูอำออกไปในคืนในเขาให้ไล่หลอดตั้งตายจึงวันมือผูกสู่จักตายวันในสิเลมันเอาดาเวดหย่อนตบกดีหูล้างเดียนเลให้มันออกไปหลอดกว่ามีขาล่านั่นขึ้นเอาตัวห่างยกทูอันหนึ่งเลเอานอนไว้เนื้อกูดีนอนเสียเอาผ้าไหมห่มไว้มืออันโซลูปล่อยเจ้ากุนสวยมาให้เลยมาเอาที่เอาดาเวดนั่นจึงเมมันลาดว่าดาเวดมีตั้งใครตั้งเป็นอยู่ว่าหนังในโซลูก็ซ้ำขึ้นปล่อยเจ้ากุนสวยเจ้านั่นกว่าตีดาเวดเลยว่าห้ามเอามันต่างกูตีนอนมันมากะตีเก่าให้เก่าเลยเอามันตายตะวันหนังในมืออันก้นใจก้นสวยเจ้านั่นมันเจ้านั่นเข้ากว่ากันนั่นจึงทั่วพันโดยยุคทุมีอยู่กันเนื้อกูตีนอนเลยกะตีโหมันก็เอาคนเป๊ะเสวยนั่นโซลูก็ถามตีมีขาล่าเลยว่าก็เปิดเจ้าหนังหือเลยเมื่อเปียดเลียนเกาเจ้าหนังในเสียปล่อยรถยันสู่เกาเปียดให้มันโปไลรถออกกว่าวันไหนเลยมีขาล่าก็ขึ้นเราลาตีโซลูเลยว่ามันว่าปล่อยกว่าปล่อยเกากว่าเสกัมก็เปิดเจ้าหนังหือเลยเกาตักได้เอามาตายวันไหนที่ข้าว่าหนังในหนังนั้นแหละดาเวดออกไปรถกว่าเสียฮอดถึงกันเนอสมุยกะที่สมุยล่ากันเนอวิ่งรามาเลยใครนี่ลองตาอันโซลูเฮ็ดดีมันนั่นเสียมันอีกตั้งสมุยล่ากว่าอยู่ดีวันนายุดปุ่นมือเปิ้นเราลัดถึงโซลูลองดาเวดมีกะที่วันนายุกเนอวิ่งลินวิ่งรามานั่นเลยโซลูซ้ำขึ้นปล่อยเจ้คนสวยมันกว่าให้ไรที่เอาดาเวดคนคนสวยเจ้านั้นเมื่ออันหันมุกซื้อโปรเพตตั้งหลายเฮ็ดโปรเพตอยู่สมัยล่าก็เฮ็ดเกเฮ็ดโคเขาอยู่เสเลจุกอยู่นั่นจึงวิ่งเห็นพระเป็นเจ้าตัวขอนมากันเนี่ยคนสวยโซลูเจ้านั้นแต่เขาก็เฮ็ดโปรเพตเล่นนั่นตัวโซลูกว่ากะตีเว้งรามาเลยฮอดถึงกะตีน้ำหมอลงอันมีกะตีวันจีคู่นั่นเสียต้องทำเลยว่าสมุยล่าตั้งดาเวดมีกะตีเหลอวันในแรกก้นหนึ่งขึ้นเราลาดเลยว่ามีอยู่กะตีวันนายุดเนลินเวงรามานั่นคามืออันวันในจึงมันกว่าจูกะตีวันนายุดเนลินเวงรามานั่นวิญญาณพระปิ่นเจ้าตกฮอดกันเนือมันเสียมันก็เลยเฮ็ดโปรเพตอยู่สิเลกว่าตัวถึงฮอดวันนายุกเนลินเวงรามามันถอดเป็ดโคนุงมันเสียเฮ็ดโปรเพตกะดีภายหน้าสมิล่าอยู่ขึ้นหนึ่งวันหนึ่งก็ปืนนั้นแหละมีทุ่งจามอันว่าจองโซลูก็เข้าปาในโปรเพตตั้งหลายคือว่าหนังไหนนั่นแก้มธรรมายาสว่างพื้นปัทมะกนานหลงสาวหูโคดาเวดตั้งยอนสันกนาน1 ต่อถึง42ดาเวดออกไปเสกดีวัน
นายุดเมืองรามานั่นเลยฮอดถึงกติโยนาสันสีเย้าถามว่าเขาเลยเฮ็ดแมนกาสังเย้าเขามีอเปียดกาสังเขาคาเลยเฮ็ดตู้เสือกาสังตัวเจ้าปอมาทำปอเจ้าเขาเลยหาสักเขาตายอยู่เมื่ออันวานนั้นจึงมันก็ขึ้นลัดเลยว่าให้อมูในไก่กันตั้งมือสิกรรมเลยเมื่ออำไรตายกุ้ยเจ้าปอเก่านั่นยังอำหมอกอำลาตีเก่าแลมันอำเฮ็ดอมูอันใหญ่อันเล็กเสียจื้อเสียเบิงก็เปิดเจ้าหนึ่งแลมันจักเสื่องเมียบอมูในสีที่เก่าอำไรอมูในอำจื้ออำใจกุ้ยว่าหนังไหนอดาวิดก็เฮ็ดตั้งอันกินอันว่าเลยว่าปอจะเจ้าปอมาหู้ลองอันว่าเมื่อหักแป้งเก่าหนาแลมันลาตีน่าใจมันว่ามันจักหายอนาสันหู้ลองในเพราะมันหู้จึงมันจักใจอำลีอว่าหนังในอยู่เย้านังการหนังอันทาวพระสักลิบอยู่การหนังอันเมื่อสักลิบอยู่นั่นกะดีเกวงกลางเก่าตั้งตายนั่นมีจูยางตินหนึ่งกุ้ยเย้าว่าหนังในโยนาสันก็ลาตีดาวิดเลยว่าการหนังอันเมื่อใครให้เก่าเฮ็ดนั่นเก่าตักเฮ็ดปุ่นมาว่าหนังในเสียเย้าดาวิดก็ลาตีโยนาสันเลยว่าวันมือผูกเป็นวันเลือนมาแลเก่ามีตั้งอันตักเลยนั่งอยู่กะตีคงอีกกินแลกินด้วยกันตั้งขุนหอกคำในวันนั้นสิก็ให้เก่าเลยกว่าไปเด็ดแมบอยู่กันเอาเถินตัวถึงฮอดวันมือคือสิกรรมปอเจ้าปอเฮาคุกใจไรแลต้องทำลองเก่าค่าจึงเทียนโดเราลาดว่าดาวิดย้อนอควางให้เลยกว่าจูกะดีเวงเป็นละแหมที่อยู่มันปุ่นนั่นตักเลยเฮ็ดตั้งปุกจอบปุ่นอเปียดปีนอกจือคือมันจือนั่นคาวานังในสิกรรมพอมันเจ้าลาดเลยว่าลีเย้าวานังในจึงเก่าค่าตักเลยก็ดีช้ำสายเย้าพออำนั้นพอมันเจ้าใจไม่ใครเจ้าหนาลงลางจึงแค่โดดตกกลางใจว่ามันเจ้ามีตั้งแก้มตั้งปองอันตักเฮ็ดเพที่เก่าค่านั่นสิกรรมเฮ็ดกิจูที่เก่าค่าสิกรรมเจ้าเฮาตักเลยเฮ็ดปฏิเงียนทาระพระรวยกันตั้งเก่าค่าเย้าในวันนั้นสิโกโปอเปียดมีตีเก่าค่าจึงตัวเจ้าเก่าตักเอาเก่าค่าตายสิกรรมก็ปืนเจ้าหนึ่งเลยตักเลยเอาเก่าค่ากว่าจูกะดีเจ้าปอเจ้าเฮานั่นว่าหนังไหนโยนาสันก็ลาดเลยว่าให้อมุเจ้าหนังนั่นไก่กันตั้งมาสิกรรมเลยโปเก่าหู้ลองอันเจ้าปอเก่าตักเฮ็ดเพดีมาอมันคันเปลี่ยนจึงเก่ายังอำหมอกอำลาดมาเลยตักอยู่ฮื้อว่าหนังไหนดาวิดก็ทำตีโยนาสันเลยว่าปอเจ้าปอเฮาแค้นขึ้นลัดที่เจ้าเฮาจำเฮาหน้าลงลางจึงผู้ไรตักขึ้นหมอกลัดบันตีเก่าค้าเมื่อว่านั่นเลยจึงโยนาสันลาตีดาวิดเลยว่ามาตะกว่าจูกะดีเถินตาหาว่าหนังในสิเลสองขาออกกว่าจูกะดีเถินโยนาสันก็สำลาตีดาวิดเลยว่าการอันทาวพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลสักลิบอยู่นั่นเมื่อเก่าทำเลยที่เจ้าปอเก่าขิงในวันมือคือเย้านั่นพอมันเจ้ามีตั้งแก้มตั้งปองอันดีต่อมาจึงก็ยังอ่ำป่วยเจ้ากุนมาหมอกลาติมาเลยตักอยู่คือพอเจ้าปอเก่ามีตั้งแก้มให้ไรเอามาตายจึงปอเก่ายังอ่ำมาไข่เนมาเลยให้เมื่อไปกว่าดังที่ดังแลนจึงให้ทาราพระฮิตดอกเก่านักนาสิกรรมเลยให้ทาราพระมีอยู่เลยกันตั้งเมื่อเหมือนเจ้าหนังอันมันเจ้ามีอยู่เลยกันตั้งเจ้าปอเก่ามานั่นมาเยานั่นสิกรรมเลยในเมื่ออันเก่ายังตึกอสักลิบอยู่ในแคนโดเฮ็ดเกจูที่เก่าค่าอย่าให้เก่าค่าเลยขามตั้งอันเอาตายกล้วยอ่ำกากะตีพี่น้องจื้อคือเก่าค่าอยู่ตาสิกรรมปิกซ้ำทาวราพระเพียวยันสู่ดาวิดเปียดสีก็เนลินเมืองมมุดสิงเย้าสิโกอย่าไปเอาขาดเปียดกรุณามาสีกะตีจื้อคือเก่าค่าสิกรรมว่าหนังไหนดังนั้นเลยโยนาสันซ้ำเฮ็ดปฏิเงียนไว้เลยกันตั้งพี่น้องจื้อคือดาวิดโย
โยนาสันซ้ำให้ดาวิดกินว่าเทียงด้วยตั้งอันมันหักโยนาสันก็คืออันมันหักดาวิดเหมือนเจ้าหนังมันหักตุเจ้าเก่านั่นหลายซ้ำโยนาสันดาตีมันเลยว่าวันมือพวกนั่นเป็นวันเรียนมาเลยตักอ่อนกันคุกจะไลมือก็ปืนตีนางมือเป่าไว้นั่นมือคือขิงหูคำมือลงมาขันเพ่อก็ดีอันมือปลายเตียดเมียบเหมือนมืออ่อนตั้งนั้นเสียเปื้ออยู่หิมหมักเห็นเจล่านั่นตาเขาตับเฮ็ดห่างยื้อจากเลตักยื้อปืนกว่ากะดีหมักเห็นนั่นเสียสามเหลี่ยมเขาตักปวดใจก้นอ่อนกว่าหาปืนอันเขายื้อกว่าเช่นนั้นเลยพวกเขาว่าตีก้นอ่อนนั่นเลยว่าด้วยรู้ปืนเช่นนั้นมีกะดีภายหน้ามือเอามาตาวันอะไรจึงมาตาการอันทาราพระสักลิบอยู่นั่นเมื่อจักกระเดียนชามสาเลมมีเพยเย้านั้นพวกเขาว่าตีก้นอ่อนนั่นเลยว่าปืนเช่นนั้นมีปุ่นมือกว่าเย้าว่าอย่างไรจึงจักเลยปลายมันลองมันจำทาราพระป่วยเจ้ามือกว่าเย้าลองอัน52ก็ลาดกันให้ทาราพระมีอยู่กะดีวงกลางมือดังเก่าตาเสียสิกำเลยว่าหนังในนั้นเลยดาวิดเดียดเมียบอยู่กะดีเถื่อนมืออันฮอดถึงวันเดือนหลังนั่นคนหอคำนางตีของตีกินให้เลยกินตั้งครบการอันทุ่งจามีนั่นคนหอคำนางกันเนอตีนางมันอันว่าตีนางอันมีกะดีหิมผ่าต่อนายโยนาสันและอาปนานังกะดีหิมโซลูตีนางดาวิดนั่นเป่าหลับไว้กุยกาในวันนั่นโซลูอำนาจกาสังโดยลองดาวิดก็เบอร์ว่ามันทางดาวิดมีทั้งอันมดเสือสีตื้อสีเปิงและฮอดถึงมามันมดเสือมันคันเปลี่ยนเย้าว่าหนังในวันมือผูกไว้4 วันเดินเหมือเย้าเป็นวันตุเทียนั่นก็เบอร์อันที่นางดาวิดยังเป่าลาบไว้เลยโซลูทำที่ลูกใจมันโยนาสันเลยว่ากับสังลูกใจ24มากะติป่วยกินวันมือว่าตั้งวันมือไหนว่าหนังในเลยโยนาสันขึ้นเราลาตีโซลูเลยว่าดาวิดย้อนอักขว้างตีเก่ากว่าให้เลยกว่ากะติวิ่งไปเลยแหมเลยว่าปันอักขว้างให้เก่ากว่าคาเลยกว่าเสกัมปีน้องเตื้อคือเฮาคาเจนั้นเฮ็ดป่วยยีดกะติเว้งนั่นคาปีใจคาโกสังรัดมากกะติเก่าคาก็เก่าคาทบเกจูสินาไตตาเจ้าเฮาอมันคันเป็นจึงแค่ดอกปันอักขว้างให้เก่าคาเลยกว่าหันปีใจเก่าคาเจนั้นเสกัมคาว่าหนังในที่คาก็เปิดจังนั้นแลมันมากะดีป่วยกินในคาว่าหนังในเมื่อนั้นโซลูใจไม่เคยจ้าดิโยนาสันเลยลาติมันเลยว่าลูกใจมียิ่งอันให้มึกเลยเรียนโพอ่อนในเมื่อยังผู้ลองอันเมื่ออยู่ไผ่ลูกใจ24เลยให้ไทยตั้งอกตั้งอายเลยหอดถึงตีเมื่ออีกตั้งมีอันเกิดเลี้ยงมือมานั่นหือจู่อันลูกใจ24ยังสักลิบอยู่กัดเนลินเมืองในเมื่ออีกตั้งสิ่งจึงวันเมืองเมื่อจับอะไรเด็กไปเจอคนกว่าเอามันมามือเหลียวในกำเหลียวตะมันจักเลยตายวันหนังไหนโยนาสันขึ้นเราทำดีพอมันโซลูเลยว่าก็ปืนลองตั้งเสนอเลยดาวิดตีเลยตายมันฮิตพิษแมนกาสังเย้าเมื่อวันไหนจึงโซลูเอาหอกยื้อปุงเสริมมันปืนอันเปลี่ยนหนังนั่นเลยโยนาสันหัวเจ้าปอมันมีตั้งแก้มตั้งปองตั้งเอาดาวิดตายนั่นเลมมันใจไม่เคยจ้าหน้าลงลางเสียเย้าลุกบอกว่าเสียวันตุเดียนั่นตั้งวันมันกินตั้งกินเลยอยู่มันมีแต่อันหิวจอบปุนดาวิดก็เปื่ออันเจ้าปอมันยาสริดาวิดนั่นเมื่ออันฮอดถึงเข่งกลางนั้นจึงโยนาสันซ้ำป้าเอาก้นอ่อนมันเสียเลยกว่ากะดีเถินขิงอันคินกันไว้ตั้งดาวิดนั่นมันลาตีก้นอ่อนนั่นเลยว่าคนเล่นกว่าเลยหาเอาปืนอันเก่ายื้อกว่าซื้อนั่นต้าว่าหนึ่งในสิเลยเมื่ออันก้นอ่อนยังติ๊ก
คนแลนกว่าอยู่นั่นจึงมันยื้อปืนเหลี่ยมหนึ่งให้ป้นมันกว่าเมื่ออันก้นอ่อนมันฮอดถึงก็ดีปืนโยนาสันยื้อนั่นโยนาสันห้องจอมหลังก้นอ่อนเลยว่าฮิปเน็ตแลคนแลนกว่าคันพระพาวตาอย่าไปอยู่ว่าหนังไหนก้นอ่อนโยนาสันนั่นเก็บเอาปืนเจ้านั้นสิเลยมาจุกะดีเจ้ามันก้วยกาก้นอ่อนนั่นผู้รองนั่นโยนาสันอีกตั้งดาวิดผู้ก้วยผู้รองนั่นโยนาสันเอาหนักมันปันดีก้นอ่อนมันสิเลยสังลาดว่าเมื่อเอาเจ้าไหนกว่ากะดีเวงต้าว่าหนังไหนหรือนั่นก้นอ่อนนั่นกว่าเลยอีกว่าเย้านั่นดาวิดลูกสีกะดีภายตั้งจานออกมาเลยขมบกะดีนือลินสิเลยภายนับโยนาสันเสียกุมโหตัวเทงฮอด3ปอกสองขานั่นก็หนึ่งเลยก็หนึ่งจุบนมกันเลยน้ำตาตกจอมกันดาวิดยีแค้นน้ำตาตกลือสีหน้าลงหลังโยนาสันดาดีดาวิดเลยว่าทอกเลยลองอันหาสองก็เอาหนามะจือเสียงทาวรพระกินว่าดีกันเลยว่าให้ทาวรพระมีอยู่กะดีวงกลางเมื่อตั้งเก่ากะดีวงกลางพี่น้องจื้อคือเมื่อตั้งพี่น้องจื้อคือเก่าตัดสิกรรมเลยว่าหนังในไว้ยาวนั่นแลกว่านิมลีตาว่าหนังในเสียดาวิดออกกว่าสิเลยโยนาสันก็ขึ้นเข้ากว่ากันเนเวงสีแก้มธรรมายาสว่างพื้นปฐมะกนันดอก21โฮคอดาวิดดีเมืองโนปติกนันอ่อน1ต่อถึง9เมื่อนั้นดาวิดฮอดถึงกะดีเวงโนปติอันยิดโปรหิกอหิมาลิกนั่นมีนั่นอหิมาลิกก็สันสายเสเลยมาฮับโหตังดาวิดเลยถามว่าก็เปิดจังนั้นคือเลยมายังปากวนสิกวนเลยมาก็เหลียวกุ้ยว่าหนังในเลยดาวิดลาตียิดโปรหิกอหิมาลิกนั่นเลยว่าก็เพื่ออันคนหัวคำปันมูเจ้าอันหนึ่งกะดีเก่าคาเลมีมิ่งว่าอย่าไปให้ผู้หลายคู่ลองมูอันมันเจ้าปล่อยเจ้เก่ามานั่นว่าหนังในขาก้นอ่อนไหลจำเก่าขาปล่อยเจ้กว่าอันตั้งเก่าขาให้ไหลขึ้นไปทาอยู่กะดีตีนั่นตีหนึ่งเย้าตัวเหลียวในกะดีมือเจ้าเฮามีกาสังฆาปันข้อมูลหาลูกอันนั้นการมีนั่นกะดีเก่าคาสิกรรมวันในยิดโปรหิกก็ขึ้นลาตีดาวิดแล้วกะดีมือเก่ามีข้อมูลโยมีข้อมูลอันหมดจังปุ่นลูกใจอันเวเปิงเมยิงกวยว่าหนังในดาวิดก็ขึ้นลาตียิดโปรหิกเลยว่าเฮาขาไล่เวเปิงเมยิงเหมือนเฮาขาไล่ออกตาไปดังนั้นขายาวอันหมดจังกวนใจก็เลยเปลี่ยนตั้งอันหมดจังวันเหมือนในอีแค่นเปลี่ยนอันหมดจังว่าหนังในแลยิดโปรหิกนั่นเอาข้อมูลอันหมดจังนั่นปันตีมันก็เบออันมีจังมีข้าวมูลอันนอกเสกข้อมูลภายนอกทารพระนั่นข้อมูลนั่นเป็นอันใหญ่อันต่างไว้ในวันอันใดนกเอานั่นในวันนั่นก็อันเข้าบ้านในขาก้นขาก้นโซลูจะนั่นก็มีอยู่กะทินั่นแหละกึศเศร้าอยู่กะทิภายนาทาวรพระนั่นจื้อเสียงมันจื้อเสียงมันน่าจำเป็นต่อกะคนมิวเอตงอันมาอุบอันอุบกันเนื้อก้นอันเล่งโซอันเล่งทิ้งโซลูต่างหลายนั่นดาวไว้กลาตีพี่มาลิกนั่นเลยว่า
กาที่จะให้ในมีหอกไหลหลับไหลค่าคือว่าหนึ่งในเราก็เปิดอันอามูคุณหอกคำมีตั้งอันฮีบเน็ตเลก็คำตันมาหอกไหลอำตันเอาป้าหอกไหลและหนักเลยเสียชื่อเสียเปิงมาคาวันไหนเสียยิดโปรหิละเลยว่าหับหลับโกเลียดก้นพิลิติอันไม่เอาตายเปียดกะทีหุยลานั้นลานั้นหอกเขียนเพียนไว้อยู่เลยมีอยู่กะทีภายหลังเสือซุปเจ้านั่นใครเอาก็เอาตะหลับต่างมักต่างมันนั่นมีมืออันว่าหนังในจึงตาวิลาเลยว่าหลับอันเหมือนกันตั้งหลับนั่นมีขายเอาปันเสกัมค้าว่าหนังในหัวข้อตาวิที่เมืองกาซากันนั้นอ่อน10ต่อถึง15ในวันนั้นกำเลียวดาวิดลูกเซเลออกไปกว่าก็เปื่ออันโกเฮโซลูนั่นแลกว่าจูกดีคิดคุณลงกาซาคุณคิดเช่นนั้นเราลาดเลยว่าก็ในเบียนดาวิดคุณหอคำเมืองปุ่นอำใจฮือเขาอันกันมาเวียนอยู่กะเขาอันกันกาวเวียนอยู่สิเลยเอาลองตั้งอันเฮ็ดความเป็นเล่เป็นกำเลยว่าโซลูเอาตายเป็นเฮงดาวิดเอาตายเป็นหมื่นมืออันวานนั้นอำใจคือว่าอย่างไรเลยดาวิดเอาความนั้นใส่ในใจมันเลยมันโกเฮคุณลงอาคิดคนหอข้ามกาซาอันนาลงลังเลยมันเฮ็ดหางหนังหางเป็นก้นหย่องก้นมาอยู่กันเนื้อมือเข่าเสียเลยเข็ดเต็มกะดีมาพักดูอยู่หาน้ำลายมันย่อยยกการโหนดกลางมันอยู่มือนั่นคุณคิดละดีขาคนมันทั้งหลายเลยว่าด้วยรู้ก็ในเป็นคนหยองก็เพื่อเจ้าหน้าที่เลยสู้เอามันช่างเข้ามากะดีเก่าในเกาหลคนหยองเลยสู้เอามาก็ในสร้างเข้ามาให้เลยเป็นให้เลยเฮ็ดเลยเฮ็ดคนหยองกะดีภายหน้าเก่าคือก็ในจากเลยเข้ากันในหอเจ้าฮือว่าหนังในยามธรรมะแย่สว่างเพิ่นปฐมะกันนั้นลง22หัวข้อดาวิดที่เมืองอัตุลาตังวิงมีจปะกันนั้นอ่อน1ต่อถึง5เปิ้นในแลดาวิดออกเสกดีนั่นแลกลางหลอดตั้งเพอยู่เสเลฮอดถึงกดีผู้ทำอัตุลาปีใจมันตั้งหลายอีกตั้งปีน้องจะคือมันตั้งเสียงตั้งลงยินลองมันเสียอ่อนกันลงกว่าจูกดีมันกดีนั่นการเปลี่ยนก็อันมีอมุก็อันถูกนี้ถูกขอดก็อันขี่เจอคมใจจะนั่นอ่อนกันกว่าจู้ตุ่มกันกดีมันเสเลมันได้อุบกันเนือเขาก้นอันมีดีนั่นมีสีปากดาวิดลูกเสกดีนั่นกว่ากดีเวงมีจะป่าเมืองหมอผ้าเสเลเอาดาวิดลูกเสกดีนั่นกว่า
กะดีเมืองมีจะป่าเมืองหมู่ผ้าเสเลยเราลัดดีคนหอค่ำหมู่ผ้าเลยว่าจูอันเกาคาอำไปและหู้ลองอันพระเป็นเจ้าตักเฮ็ดเจ้าหนังคือดีเกาคานั่นจึงแค่นดอปัญคว้างให้ปอแม่คาเจอนั่นออกมาแลไหลอยู่กะดีเจ้าเฮาเสกำติคาว่าหนังในเสยเย้าเขาเอาเขาซ่องเขากะดีคนหอค่ำหมู่ผ้าแลเขานั่นไหลอยู่กะดีคนนั่นโจอันดาวิดตั้งยังอยู่กะดีนักตับลายซ้ำโปรเพตกัดลาตีดาวิดเลยว่าอย่าอยู่กะดีนักตับนั่นออกเสกว่ากะดีเมืองอยู่ตาปุ้นตาวันหนังไหนแลดาวิดก็กว่าเลยฮอดถึงกะดีเถินหาริดโคคอโซลูเอายิดบรอฮิดีเวงหนอป้าตายกนาอัน6ต่อถึง23เมื่ออันโซลุยิบกำหอกมันแลนั่งอยู่กะดีเวงกิปากาเตอตนไม่อันมีกันเหนือกุ้งนั่นจึงมันไหลหู้ยินลองอันตาเวตังกวนมันมีกะดีเหลือนั่นจึงมันละดีขามันกวนมันอันจุกล้อมหอบมันอยู่เจอนั่นเลยว่ากวนมิวเป็นจำเมนเขาอ่อนกันถ่อมเย็นตะลูกใจยีสีนั่นจ่องมันตักเอาตรงให้ตรงนาดตั้งสวนอุยินหมักจะเปียตั้งหลายพีแม่งปันตีสู่ฮื้อรองมันจ่องมันตักเอาสู่ค้านไว้ในอาราก็อันอุบกันเนื้อกวนยีเหงก็อันอุบกันเนื้อยีปากนั่นฮื้อก็เปือลองไล่แลสู่กามีอันกันเฮ็ดมุกเฮ็ดเจออยู่ภายหนึ่งตั้งเก่าคือในสู่ในผู้ละเสกเสกวนอำเราลาดเก่าลองอันลูกใจเก่าเฮ็ดมิกสหายะเรกันตั้งลูกใจยีสีนั่นผู้ละเสกเสกวนอำไม่เจอขี้เจอรวยเก่าผู้ละยังอำหมกอำลาดลองอันลูกใจเก่าตึกโยงคาเก่าให้มันไหลไปหลอมเป้าด้วยเก่าเหมือนเจ้าหนังอันเฮ็ดอยู่วันมือในนั่นลงปีมืออันวันเนี่ยจึงต่อก้ากวนเมียวดงอันอุบกันเนอขากวนโซลูนั่นเราลาดเลยว่าข้าเจ้าเลยหันลูกใจยีสีนั่นฮอดถึงกะดีเวงหนอป้ากว่าจื้อกะดีอาฮิมาลิกลูกใจอาฮิตุกนั่นขาอาฮิมาลิกต้องถามตีชาวพระปุณมันแลเอาจลิบตั้งกินอีกตั้งหลับโกเลียดคนพิริตีนั่นอาปันติมันคาเมื่ออันวานในจึงคนหอคำโซลุบ่อยเจอคนกว่าห้องเอายิดบรอฮิกไอฮิมลิกลูกใจไอฮิตุบอีกตั้งการเปลี่ยนปีเป็นนอกจื้อคือปอมันอันเปลี่ยนยิดบรอฮิกอันอยู่กะดีเวงหนอป้าจึงนั่นมาแลเขากามินั่นก็อันกันฮอดมาที่คนหอคำโซลูก็ลาดเลยว่าลูกอาฮิตุบวยถอมยินตาวันในเสียมันก็ขึ้นเราลาดเลยว่าเขาคามิอยู่คาเจ้าวันในโซลูก็ลาดที่มันเลยว่าก็เปิดที่หนึ่งเลยมาอีกตั้งลูกใจยีสีนั่นเปลี่ยนมุกเฮ็ดมุกเฮ็ดจื้อเลยอยู่ภายหนึ่งตั้งเก่ามาเอาข้อมูลดังหลับอัปปันตีมันแลต้องถามดีพระเป็นเจ้าปุณมันให้มันเลยลุกอยู่ภายหนึ่งตั้งเก่าสีแลเปิ้ลล้อมเก่าอยู่เหมือนกันอันมันเฮ็ดอยู่วันมือในมืออันว่าในจึงไอฮิมาลิกขึ้นลัดที่คนหอคำเลยว่าในขัดเจ้าเฮากามีเจนั่นก็เลยจักมีเสร็จจากเหมือนเจ้าดังดาวิดอันเปลี่ยนลูกขวยเจ้าอันเปลี่ยนก็อันเลยเข้าเลยออกที่เจ้าเลยมีสิริดีคุณที่ขอเจ้านั่นที่ข้าตั้งอันข้าเจ้าต้องถามที่พระเป็นเจ้าปุณมันในวันนั้นเปลี่ยนตีอันตั้งสุดบอกปฐมาคาฮืออำใจคาคุยในอมูนั่นใกล้ไกลกันในอมูนั่น
ให้อมุนนั้นไก่กันตั้งเก่าขาสิกำเลยอย่าไปให้คนหอกข้ามต่างอเปียดีข้าเจ้าในอีกตั้งปีน้องจื้อคือปอข้าเจ้าสีอิดข้าเจ้าอำไรผู้ลองอมูในลาสีอิดข้าวาหนึ่งในอคนหอกข้ามก็รอรัดเลยว่าอาฮีมาลีกไว้มาอีกตั้งปีน้องจื้อคือปอมากามีตั้งสิ่งตั้งลงกามีตั้งหลายตายอมันขันเปลี่ยนว่าหนึ่งในสิเลมีมิ่งจีกวนซึกไปดินอันร่อมเรียบหอบอยู่เจ้านั้นเลยว่าวันกันไหวขึ้นเลยเอาฮิตบรอฮิกถาวรพระเจ้าในตายก็เปืออันเขาอยู่ภายดาวิดเลยปิกซ้ำผู้ลองอันมันเปลี่ยนก็อันออกไปอยู่สินั่นก็เขาบอกลาดีบอกลาดีเก่าวันหนึ่งในสิก็ข้าคนเจ้าคนหอกคำเจ้านั้นยังใครยืนมือเขาเสียเลยเอาฮิตบรอฮิกถาวรพระเจ้านั้นตายหลายซ้ำคนหอกคำมีมิ่งดีต่อข้าเลยว่ามาไหวขึ้นเลยเอาฮิตบรอฮิกเจ้านั้นล้มตายตะวันไหนร่วมตายตะวันหนึ่งในเสเลยต่อกะคนมิวอีตรงนั่นไหวขึ้นเลยเอายิดบรอฮิกเท่านั้นตายเปียดซิบปลายหาป้าอันนุ่งซื้อซุปหนึ่งซื้อซุปปิกนั่นเวงหนอป้าอันเป็นเวงหนอป้าอันฮิตบรอฮิกอันยิดบรอฮิกเปิงนั่นก็มันตึกโตย่าผิวเปียดเจ้าเต็มหัวใจคนยิงลูอันให้ลูอันกินนมวัวมาลีโซตั้งไรเลยคมหลับคมเลี้ยวในวันในลูกใจอาฮิมาลิกมันเปลี่ยนลูกใจอาฮิตุกฉะนั้นก็หนึ่งเลยจืออาบยาฐานนั้นปลายรถกว่าทุกกติดาวิดอับยาตาบอกลัดลองโซลูเอายิดบรอฮิกถาวรพระเจ้านั้นตายยันนันตีดาวิดลัดดีอับยาตาเลยว่าเขาหูสายงายรองอันต่อกะคนมิวตรงนั้นตักหมอกลาดีเจ้าโซลูนั่นอยู่ในเมื่อวันอันเขาทบหันมันก็ดีนั่นกำเหลียวเขาเลยเป็นรอนให้พี่น้องจื้อคือโปมากามีนั่นตายเย้าลงปีอย่าอยู่เลยกันตั้งเขาตาอย่าไปไม่ใจก้อนหาสักมือนั่นเปลี่ยนก้อนหาสักเขาโปอยู่จอมเก่าจริงตะกังรถตั้งเพอยู่ว่าหนังในแก้มธรรมายาสว่างผืนปฐมะกนั้นดอง23โฮเคาะดาวิดเกเสเวงกิละกนั้น1ต่อถึง6หลายซ้ำปืนลาตีดาวิดเลยว่าด้วยรู้คนพิลิกติตึกโตเวงกิละและหิมหุงเอาตารางหยิบเข้าตั้งหลายอยู่ข้าว่าหนังในแลดาวิดเราทำดีถาวรพระเลยว่าข้าเจ้าจักเลยกว่าเลยตึกโตย่าเป็ดคนพิลิกติเจนั่นสิเลยเกเสชอดเอาวิ่งกีฬาตาข้าหือว่าหนังในถาวรพระก็มีอมิ่งเลยว่ากว่าเลยตึกโตคนพิลิกติเขาเสียเกเสเอาวิ่งกีฬาตาว่าหนังในคนดาวิดเจนั่นก็ลาตีมันเลยว่าเขาเจออันอยู่ที่เมืองยูดาห์ในยังไลโกเฮอยู่พอเขาเลยกว่าที่เวงกีฬาแลเข่งตึกกันต่างคนศึกพิลิตีเจนั้นจึงอีแคนตักเลยโกนาคาว่าหนังในหลายซ้ำดาวิดเราถามดีถาวรพระแทงเลยถาวรพระขึ้นมีอมิ่งเลยว่าลูกแลลงกว่ากะดีเวงกีฬาตะ
เกาตักเอากวนพิเล็กตีจะนั่นอาปันกันในมือว่าหนังในแหล่ดาวิกอีกตั้งกวนมันตั้งหลายลงกว่าคดีเวงกีฬาแหล่ตึกกันตั้งกวนพิเล็กตีจะนั่นเสียซิมเอาตริสานเขาแหล่เฮ็ดตั้งอันคาพันเขาเอาคาพันเอาเขาตายนำหน้าลงลางดังนั้นแหละดาวิดเกเซช็อตเอาวิ่งกีฬาเมื่ออันอาบยาตาลูกใจอาฮิมาลิกนั่นออกไปมาจูกติเวงกติดาวิดกติเวงกีฬานั่นจึงมันป้าเอาซื้อซุปเจ้ามาหัวข้อโซลูลึบล้ำดาวิดกระนั้นอ่อนเจ็ดต่อถึง29ปืนเราลัดโซลูรออันดาวิดฮอดถึงมากติเวงกีฬานั่นโซลูลัดเลยว่าพระเป็นเจ้าเอามันอาปันกันในมือเก่าเย้ามันเข้ากันในวิ่งอันมีพักดูอีกตั้งเกินพักดูนั่นเย้ามันเลยขำตั้งอันชกไว้เย้าว่าหนังในเสียเย้าโซลูห่อเอากุนมันตั้งสิ่งตั้งลงจู้กันตุ่มกันให้เลยขี่ซึกลงจู้กติเวงกีฬาแหล่ล้อมหอบดาวิดอีกตั้งกุนมันตั้งหลายดาวิดผู้หันลองอันโซลูคัดเจอเฮตังแก้มตั้งปองอันอำลีตัวมันนั่นแลมันลาตีอิบรอฮิกอาบยาทาเดว่าเอาซื้อซุปเจ้ามากะตีในสิกรรมว่าหนังในมือนั่นดาวิดถามแลว่าทารพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลดิคะข้าเจ้าเฮาเลยยินรออันโซลูมีจังแก้มตั้งปองตักมากะตีเวงกีฬาในสิเลยยาเป็ดเวงก็เบอร์ข้าเจ้าเฮานั่นอามันคันเป็นตีคากวนเวงกีฬาเจอในตักเอาข้าเจ้าอาปันกันในมือมันตีคาคือโซลูตักมาเมียนจอมการหนังอันข้าเจ้ายินนันคาหรือทาวราพระเป็นเจ้าเมียวอิสราเอลตีคากอบเจ้าเฮาต้องปั่นให้เจ้าเฮาข้าเจ้าเฮาต้องปั่นให้เจ้าเฮามีอมิ่งตีคาเจ้าตีคาเมื่ออันวานในจึงทาวราพระมีอมิ่งเลยว่าโซลูตักลงมาว่าหนังในหลายซ้ำดาวิดเราถามเลยว่ากุนเวงกีฬาจะไหนตักเอาคาเฮาอีกต่างกุนคาเจ้าเฮาจะไหนอับปันกันนะมือโซลูคาหือว่าหนังในแลทาวราพระมีอมิ่งเลยว่าเขาตักเอาเมื่ออับปันว่าหนังในดาวิดก็ป้าเอากุนเป้าดังกุนมัน6 ปากฉะนั้นเสียออกเสกันนะเวงกีฬาแลค่ายค่ายตีอยู่กุฏิกูเลียนมืออันปืนเราลัดโซลูลองอันตาเวกปลายรอดออกกว่าเสกันนะเวงกีฬานั่นจึงมันยังกว่ากะตีนั่นแลอยู่ตาเวกนั่นอยู่กันนะเถินกะตีอันมันเขิงฉะนั้นแลกึดเศร้าอยู่กะตีเกหวยกันเนินลอยกันนะเถินจี้ภาพพิกซัมโซลูหามันอยู่กวนสิโกพระเป็นเจ้าเอาดาวิดอาปันกันนะมือมันมืออันดาวิดยังตึกมีอยู่กันนะเถินกี้ผ้าในป่าไม้ป่าตอกอยู่นั่นจึงมันได้หูหันรออันโซลูออกมาให้เลยเอาอาซากมันตายนั่นโยนาสันตึกใจโซลูนั่นกว่าจูกะดีเวงกว่าจูกะดีดาวิดกันนะเถินเสียวจอยแถมมันเลยเห็นเฮียงที่พระเป็นเจ้าเลว่าอย่าไปไม่เจอเมื่อตักกังรถเสกันในมือเจ้าปอเก่าโซลูนั่นแหละเมื่อตักเป็นขุนหอกคำมิวอิสราเอลอยู่เขาขาดตักเลยเอาอาราเติมมือไม่ลองตั้งในเจ้าปอเก่าขาโซลูคู่อยู่ว่าหนังในเสียวสองขาเฮ็ดปฏิเงินกติภายนาทาวราพระเลดาวิดอยู่กันในเถินเลยโยนาสันขึ้นมือกว่ากติเฮินมันหลายซ้ำกุนจี้ผ้าตั้งหลายอ่อนกันขึ้นจื้อกติโซลูดีเวงกี้ป่านั่นเสียเย้าเราลัดเลยว่าดาวิดนั่นไปเด็ดเมียไปอยู่กติข้าเจ้าเขากันเนตีอันมันเขิงกติเถินป่าไม้ป่าดอกกันเนลอยขี้ละอันมีกะดีภายตั้งจันเยซิมุนนั่นค่ะ
ปืนในแลเจ้าคุณลงที่ค้าการหนังอันเจ้าเฮามีอโลนั่นแค้นดอลงมาสิกำค่ะเฮาขาตักเอาปักกุลพรตาเดไลปูนเฮาขาเดลเอาปูนพรตาเดไลเอามันอปันตีเจ้าเฮาขาว่าหนังไหนโซลูนัดเลยว่าให้สุเน่เป็นก็อันไรคำตั้งลีมังกลาที่ชาวราพระสิกำเลยสุเน่ลูกเก่าเย้ามือเหลียวในสุกว่าเฮ็ดให้อีแค้นให้หู้สีชาลีงามตีอันมันเด็ดเมียผิวนั่นอีกตั้งรองอันผู้เลยและหันมันก็ดีนั่นตะเปิ้นลัดก็ว่ามันเป็นก็อันรักเหลี่ยมหน้าลงลางกอบในแลสุกว่าลุยกว่าสุกว่ารู้ด้วยมาต้องตีอันมันยามเด็ดเมียส่วนปึงอยู่ก็ดีกูเรียนนั่นเสียขึ้นมาลัดในเกาสีชาลิงามสิกำเกาตักจอมสุกว่าโปมันมีกะดีเมืองนั่นจึงเกาตักหาให้หันมันกันเนคนอยู่ตะจะนั่นว่าหนังไหนแลเขาก็กว่ากะดีเถินจี้ผ้าอ่อนตั้งโซลูดาวิดอีกตั้งคนมันตั้งหลายนั่นมีอยู่กันเถินหมอหน้ากะดีปังเวงอารับผาภายตั้งจันเยซี่มุนนั่นมือนั่นโซลูอีกตั้งคนมันตั้งหลายกว่าให้แลหาดาวิดแลปืนลาดลองนั่นที่มันปืนในแลมันลูกเสกันเนื้อลอยหินลอยผาลงมาแลอยู่กันเถินหมอหน้านั่นเสียโซลูยินลองนั่นเสียเย้าจอมหาดาวิดกันเถินหมอหน้าโซลูกว่าภายหนึ่งลอยและดาวิดอีกตั้งคนมันจะนั่นอยู่ภายหนึ่งลอยเสียดาวิดคัดใจให้ไล่ลอดก็เปิดโกเฮโซลูนั่นโซลูตั้งคนมันตั้งหลายไว้หน้าแลจำตักที่ไรเขาเมื่ออันคนใจคนหนึ่งหอดมากะดีโซลูเลเราลาดว่ามาขันพระสิกำขาก้นพิลิกที่เขามาตึกเมืองเจ้าเฮาขายาวันไหนแลโซลูก็ลูกศิษย์กะดีอันลิบจอมหาตาเวกนั่นขึ้นมือแลขีซึกจูกะดีเวงพิลิกขีซึกจูกะดีก้นพิลิกที่จะนั่นเมื่อเปออันเป็นหนังนั้นแลเขาห้องหิกจือตีนั่นว่าเซลาฮัมเลกุดว่าในดาวิดลูกศิษย์กะดีนั่นกว่าแลอยู่กันเนที่อันมันเขิงเนลินอินเกตินั่นแก้มธรรมะยาสว่างพื้นปฐมะขนานลง24หูข้อดาวิดเอาสักโซลูตายขนานอ่อน1ต่อถึง22ไว้สีโซลูลูกสีกะดีติดตัวกันต่างคนพิริติจะนั่นเย้าแหลกขึ้นมานั่นเปืนเราลาตีมันเลยว่าด้วยที่คารู้ดาวิดมีอยู่กันเถินอินเกติคาว่าหนังไหนแหลโซลูซ้ำห้องก้น3เหงอันเดอเก็บเอาเสกันก้นมิวอิสราเอลตั้งเสียงตั้งหลงนั่นเสียเลยกว่าหาดาวิดตั้งก้นมันเจอนั่นกันลอยหินลอยผาอันมีเป้เถินนั่นมืออันมันหอดถึงกะดีหิมขอกซูหิมตังนั่นตีนั่นมีหูทำอันหนึ่งโซลูเข้ากันเข้ากว่ากันหูทำนั่นให้ไรเฮ็ดไผ่หลงดาวิดตังโกนมันจะนั่นก็มีอยู่กันหูทำตีลึกนั่นโกนดาวิดจะนั่นลาดมันเลยว่าด้วยคารู้วันมือในกาอันถาวรพระมีมิ่งไว้ว่าด้วยรู้กับดักเอายันสู่มืออาปันกันมือมือแลมันมีข้างอะไรเฮ็ดดีมันจอมกาหนังอันไม่เคยเฮ็ดนั่นว่าหนังว่าอันว่านั่นพอถึงมาขายาว่าหนังไหนดาวิดก็กว่าเด็ดเสียเถอเอาไปเสือยาวโซลูนั่นปอดหนึ่งลื่นเสียนั่นโซลู
จมลีจอมปือไลลื่นเสนั่นดาวิดจมลีจอมก็ปือไลเธอเอาปลายสื่อยาวโซลูเจนังนั้นนั่นแหละมันลัดดีกวนมันเจนั่นเลยว่าให้ทาวราพระหามตับเฮแขนเก่าน้าลองอมูอันเก่าตักเลยเหยียดมือเก่าสิเลเฮ็ดโตเจ้าเก่าอันเปลี่ยนก็อันไรขำพิกซิกทาวราพระนั้นสิกำด้วยว่าหนังไหนอดาวิดเอาความเจอในสิเลเฮแขนหามตับกวนมันเจนั่นอำปันเอาข้างให้เขาไล่ตื้อถูกโซลูนั่นโซลูก็ออกเสกนะหูทำนั่นแลกว่าเรื่องนั้นดาวิดก็ลุกแลออกกันนะหูทำนั่นมาเสียห้องเสียนจอมหลังโซลูเลยว่าคุณลงที่ค้าว่าหนังไหนเสียเมื่อโซลูไหวขึ้นตั้งหลังนั่นจึงดาวิดกลมโหกะดีลินสิเลมุคุบโมบิวสิเลว่าเฮ็ดสังเลเจ้าเฮาอำถอมเอาความก้นกำพองอันว่าดาวิดแก้มหาให้ไลยะอายุเจ้าเฮาว่าอันว่านั้นติคาด้วยติคารู้ว่าเตมันมือในเจ้าหนังอันเจ้าเฮาเอาหมักตาด้วยหันอยู่นั่นทาวราพรายยังป้อเอาเจ้าเฮาอาปันกันในมือเก่ากันในมือข้าเจ้ากันในหูทำในข้าเย้าปิกซ้ำกำพองตึกโยงให้ข้าเจ้าเอาอาศักเจ้าเฮาตายเสียก็ข้าเจ้าเอาเจ้าเฮาตายข้าเจ้าว่าเจ้าเฮาตักเหยียดมือเก่าตักเหยียดมือเก่าให้ไล่ตื้อถูกเจ้าเก่าก็เปื้ออันเจ้าเก่าเป็นก็อันทาวราพระภิกษิกนั่นว่าหนังไหนที่ข้าหรือสินั่นเจ้าโปที่ข้าเวรู้ด้วยเสกำขารู้ด้วยไปซื้อยาวเจ้าเฮาปอดหนึ่งกันเนมือข้าเจ้าในเสกำขาก็เปื้ออันข้าเจ้ายังเอาอาศักเจ้าเฮาตายแลเธอเอาไปซื้อยาวปอดหนึ่งในเว้ยนั่นแคนโดผู้ปองใจว่าข้าเจ้ามีอเปียตุสระมีอเปียตั้งอันป่นหรือเฮ็ดแมนโดเจ้าเฮาอันว่านั้นสิกำข้าเจ้าพิษเปิงเจ้าเฮาค่ะในวันนั้นสิก็เจ้าเฮาจอมเหลหาให้ไล่เอาอาศักข้าเจ้าตายที่ขาลงปีให้ทาวราพระจีอย่างวงกลางข้าเจ้าตั้งเจ้าเฮาสิกำเลยให้ทาวราพระตอบเตียนปันอภิญอันพิษเปิงที่ข้าเจ้านั้นสิกำเลยในวันนั้นสิก็มือข้าเจ้าในจักไรฮอดถึงกันเนอเจ้าเฮาที่ข้าการอันมีความมือก่อนนั่นเลยว่าตั้งเฮ็ดในให้ตั้งเฮ็ดอันให้หมึกนั่นลูกศิษย์ก็ดีก็อันให้หมึกมาว่าหนังในที่ข้าในวันนั้นสิก็มือข้าเจ้าในจักไรฮอดถึงกะดีเจ้าเฮาที่ข้าคนเฮาคำอิสราเอลออกมาจอมหาผู้หลายเจ้าเฮาจอมหาผู้หลายจอมหาตูตายมาคาฮือจอมหามัดคาฮือให้ทาวราพระจีอย่างเต็บตราเกวงกลางเฮาค่ะตั้งเจ้าเฮาสิกำด้วยให้มันเจ้ารู้ด้วยเปิดด้วยอมูข้าเจ้าสิแลเกเสเอาข้าเจ้าเราสิกันมือเจ้าเฮาสิกำด้วยว่าหนังไหนดาวิดเราลาตีโซลูเจ้าหนังนั้นเย้าเลยโซลูถามเลยว่าลูกใจเก่าดาวิดเว้ยอันไหนเป็นเสียงความมือหือว่าหนังในสิเลยโซลูเกี่ยวสิ่งเลยห้องให้ลายซ้ำมันลาตีโซลูมันลาตีดาวิดเลยว่าเมื่ออีแค้นไปจอมตราหน้าสิเก่าปิกซ้ำเก่าย่าอจูมังสิก็มังจึงปองเฮ็ดอจูที่เก่าเย้าเนบมังเนบยาลองอันมังเฮ็ดเกจูที่เก่าเจอหนังหือนั่นวันเมื่อในเย้าลองมันจำปิกซ้ำทาวราพระเอาเก่าอับปันกันในมือมังสิก็มังยังเอาเก่าตายลงปี
ป้อก้นทั่วพันยันสู่ตูเจ้าเก่าจึงตักปล่อยมันรอดฮื้อเปื่ออันเปลี่ยนหนังในแลให้ทาวราพระตอบแทนกีจูอันมาเฮ็ดที่เก่าวันมือในนั่นสิกำโดยมือเหลียวในเก่าหู้ลองอันมาตักเฮ็ดคนหอกค้ำอมันคันเปลี่ยนอีกตั้งลองอันซึ่งจึงวันเมืองอิสราเอลตักตีอยู่กันนะมือเมืองนั้นเปื่ออันเปลี่ยนหนังในแลเมื่อตึงทาวราพระแลเฮ็ดตั้งอันกินว่าไว้ที่เก่าลองอันว่ามาตักอำเปเพียวเปียดจูลูกปานหลานเก่าลื่นเก่าจื้อนั่นมาตักย่าเพียวเปียย่าเพียวจื้อเสียงเก่าเปียดมดเก่งๆสิกันนั้นพี่น้องจื้อคือเก่านั่นว่าหนังในดาเวดก็เฮ็ดตั้งอันกินว่าที่โซลูเดโซลูขึ้นมือกว่ากะดีหอที่อยู่มันเสดาเวดอีกตั้งคนมันเช่นนั้นก็อ่อนกันขึ้นจูกะดีตับเขานั่นยามธรรมะยาสว่างเพิ่นปัทมากะนานลงเศร้าหาโหคอดาเวดนาปละอภิเกละกะนั้นอ่อน1-44ลื่นนั่นสมุยลาตายแหลกคนเมียวอิสราเอลตั้งเสียงตั้งลงจู้กันตุ่มกันเสียเย้าเฮ็ดตั้งอันให้ห้องป้องค้างเสียแหลกอ่อนกันเอามันสร้างเกี่ยวกะดีเฮือนมันกันเอาเวงรามะนั่นดาเวโกลุกแลโล่งกว่ากะดีเถินปารันเสมือขิงนั่นมีก้นก้อนหนึ่งอันอยู่กะดีโมนะนั่นมันมีโคเลี้ยงนำหนาลงลังกะดีเวงกระเมละนั่นก็นั่นเปลี่ยนก้นใหญ่ก้นหลวงแหลมีโซ3 เหงเป้3 เหงมันนั่นเก็ดให้คนโซมันอยู่กะดีเวงกระเมละนั่นจื้อเสียงก็นั่นจำเป็นนาปะละจื้อเสียงเมมันจำเป็นอภิเกละมียิ่งนั่นหยันลีแลห่างพางก็ดีก้นใจนั่นมีใจเฉพาะอันเท่าจำแลจังเฮ็ดลองตั้งอันดีก็มันเปลี่ยนพี่น้องจื้อคือการรีบเมื่ออันดาวิดอยู่กันในเถินแลยินลองอันนาปะละแก๊ดคนโซมันอยู่นั่นจึงมันสั่งลาตีก้นอ่อน11เสแลปล่อยเจ้าเขากว่าว่าสูขึ้นกว่ากะดีเวงกระเมละจูกะดีนาปะละแลเอาจือเซงเก่าตักลัดมันตะความอันสูตักเลยลาตีมันนั่นจำให้สูให้อยู่ลีกินหวานเสกำเลยเกาคาหู้ยินว่าเข่งในเป็นเข่งอันแก้ให้ขนโซนั่นก้นเล่งทิ้งโซเจ้าเฮาเจ้านั่นอยู่เลยกันตั้งเฮาคาแลเฮาคาเฮ็ดพิดเบิงต่อเขาใส่จื้อเสเมียวโจอันเขาอยู่กะดีเวงกระเมล่านั่นก็โคเลี้ยงเขาห้องหายเสจื้อเสเมียวถามด้วยเขาดักหมอกลัดอยู่ก็เปิ้นในแลให้ก้นอ่อนเก่ามาเจ้าในทบกีดูซื้อนาไตดาเจ้าเสกำเฮาขาขอดถึงในวันปล่อยขาเย้าแค้นดอเอาปันติคาเจ้าเฮาอีกตั้งตีลูกใจเจ้าเฮาดาวิดนั่นเสกำคาวาหนังในเมื่ออันก้นอ่อนดาวิดเจ้านั้นฮอดถึงกะดีนาปะละนั่นจึงเขาอันกันเอาจือเสียงดาวิดเสเลขึ้นลาตีนาปะละจอมกาหนังความอันดาวิดสั่งลัดสั่งไว้นั่นแหละอยู่เด็ดเย็นนาปะละก็ขึ้นลาตีก้นอ่อนดาวิดเจ้านั่นเลยว่าดาวิดเป็นผู้เหลอลูกใจ24เป็นผู้เหลอขิงกาละมือเลี้ยวในคาอันลูกพื้นเจ้านั่นมีนำหนาลงปีเกาตักไล่เอาขมุนเกาน้ำเกาเนื้อเกาอันเกาเอาตายปุ่นเขาเจออันแก๊ดให้ขนโซเกาเจอในสีแลปันที่เขาเจออัน
เกาหูเขาลุกกะตีเหลามานั่นหือว่าหนังในก้นอ่อนดาวิดจึงนั้นก็ไหวขึ้นมือกว่าแลเอาความตั้งเสียงตั้งลงนั้นเราลาตีดาวิดดาวิดก็ลาตีก้นมันตั้งหลายเลยว่าสู่อันกันเอาหลับสู่มัดกับตีแอลสู่กูก้นตะว่าหนังในสิแลเขาอ่อนกันเอาหลับเขามัดกับแอลเขากูก้นแลดาวิดก็เอาหลับมันมัดกับแอลมันก้น4 ปากจอมหลังดาวิดขึ้นกว่าแล2 ปากเป้โคเลี้ยงเขาอยู่ก้นอ่อนก็1หมอกลาตีอภิเกลาอันเป็นเมนาปลานั่นเลยว่าด้วยรู้ดาวิดปล่อยเจ้าก้นมันลุกสิกตีเนื้อเถินมาให้ไล่ตักลัดจะเฮาไว้กับจะเฮาท่าเขาลากเขาเปียดขาว่าเต้มันเขานั่นเฮ็ดกีจูดีเฮาคาหน้าลงลางคาจวนคาเฮาอยู่กตีเนื้อเถินเสลเฮ็ดก็เฮ็ดเซอยู่เลยกันตั้งเขานั่นเฮาคาอำไรคำตั้งซุ้มสังคาโคเลี้ยงอำหงอำหายสิจื้อสิเบิงคาคุยจวนเฮาคาเลี้ยงทิ้งโซแลเฮ็ดก็เฮ็ดเซอยู่เลยกันตั้งเขานั่นเขาเป็นก็อันเฮอันกลางเฮาคาอยู่กูวันกูขึ้นตาเสียมทัดคาเปื้ออันเปลี่ยนหนังในแลเจ้านางเฮารู้ด้วยใครจะลุยลองอันถูกลีเฮ็ดจึงหนังหือนั่นสิกำคาพี่อันใหญ่หนาตักตกหอดถึงตีเจ้าเฮาอีกตั้งกวนเฮินกวนเยมันตั้งสิ่งตั้งหลงขาเย้ามันเปลี่ยนกวนอาถามาแลผู้เลยอำลัดสังกะตีมันไหลลาคามืออันว่าดังไหนจึงพี่เกลานั่นเอาเขามุน2 ปากลูกเตาน้ำจะเปียด2 ลูกโซอันดมหงเย้า5 โตเข้าแตก5 เอผามักจะเปียดอันแห้งปากปุกแคบมักเหลือช่างพอ2 ปากเท่านั้นคันเพิ่เสแลต่างใส่กันเนอมาลีเสียเย้าลาตีก้นอ่อนมันตั้งหลายเลยว่าสู่อ่อนโหเก่ากว่าตะก็ตักจอมว่าหนังในมันอำหมอกอำลาดโผมันหนาปะละนั่นละในมืออันมันยังตึกขี่มาลีมันกว่านั่นมันกว่าแลลงจอมเส้นตั้งอยู่ดีอันยังรับอยู่กะดีลอยนั่นอยู่นั่นจึงตาเวทตังกวนมันเจอนั่นลงเสกะดีลอยภายหนึ่งมาแลมาหับทบเขานั่นจูอำไปโคบเจอหนังนั้นนั่นดาวิดว่าลองตาอันเก่าไล่เป้ไล่ทิ้งกาอันมันเปิ่งนั่นกะดีเนื้อเถินอำให้โคเลี้ยงมันไล่คงไล่หายสิจื้อสิเปิ่งนั่นเปลี่ยนลายหลอกๆไว้เย้ามันเอาลองตั้งอันอำลีแลดอกเตี้ยนปุนลองตั้งอันลีนั่นเย้าลงปีวันมือผูกขิงกลางในมืออันเมืองเลี้ยงนั่นพวกเขายังไว้กึดไว้จานก้นใจในเขาจื้อนั่นจับเสียงกันดังมันเสกก้นจึงให้เถาราพระเฮ็ดเนื้อเก่าหรือต้นหนาสีนั่นเสกำคะเสกำลุยว่าดังในอภิเกลานั่นหันดาวิดเสียเย้าลงเสกกันเนื้อมาลีมันคันพระเพลแลกลมหูกะดีภายนาดาวิดแลคุบหมบกะเนอลินเสียเย้าหมบเตียดอยู่กะดีดินมันอยู่เสแลลาดว่าเจ้าเฮาคาเวเฮาอเปียดจื้ออันต่างใส่กะเนอเกาคาเสกำตะปันขว้างให้คาเมยิ่งเจ้าเฮาไหลเราลาดถึงหูเจ้าเฮาเสกำคาถอมเอาความคอเมยิ่งเจ้าเฮาในเสกำคาแค้นโดอย่าไปใครเจอลุยลองหนาปละโกนอับธรรมะนั่นเสกำคาจีเสียงมันนั่นกึ่งมันเมียนมันตั้งใจเฉพาะมันขาเย้าจีเสียงนั้นเปลี่ยนหนาปละเลยใจเฉพาะมันก็เปลี่ยนตั้งอัน
หยุดอันมึกอยู่คาออเกาคาอันเป็นคาเมยิงเจ้าเฮาในอำไรหันก้นอ่อนอันเจ้าเฮาปล่อยเจ้ามาเจ้านั่นคามือเหลียวในจึงเจ้าเกาคาเวก็ปือเถาราพระเฮแคนเจ้าเฮาไว้อำให้เจ้าเฮาไล่ฮอดถึงตั้งอันถูกอเปียดลุยเลือดอันเอาดังมือเจ้าเฮาเฮ็ดนั่นกาหนังอันอสักเถาราพระลิบอยู่นั่นกาหนังอันอสักเจ้าเฮาลิบอยู่นั่นให้ยันสู่เจ้าเฮาอีกตั้งเขาชื่ออันไขย่าอัจจูเจ้าเฮาชื่อนั่นเปลี่ยนชื่อหนังนาปะละนั่นสิกำเลยมือเหลียวในจริงแค่นดอให้ไล่เอาหลักสองอันข้าเจ้าเฮาเอามานั่นปันดีก้นอ่อนอันจอมหลังเจ้าเฮามาชื่อนั่นสิกำข้ายื่นขำข้าเจ้าสิกำข้าก็เปื้ออันเจ้าเก่าข้าตึกซึกอยู่ภายเถาราพระเลยทุบหันตีอันลีต่างอเปียตีเจ้าเฮาจูอาศักนั่นแหละเถาราพระตักปองเตปองเฮ็ดเฮิรนอันมันเคิงเนียนหนาไว้บุญเจ้าเฮาคาออปิกซ้ำก้นกำพองแหล่หาให้ไล่เอาอาศักเจ้าเฮาตายเสกออาศักเจ้าเฮาตักมีตั้งอันมัดคานเขียนขอดไว้กันเนอปกเนื้อหออาศักนั่นรวยกันตั้งเถาราพระเป็นเจ้านั่นคาอออาศักยันสู่เจ้าเฮาเท่านั้นจำมันเจ้าตักเอาปึดเปียดเหมือนเจ้าหนังปึดเปียดเสกันเนอกลางโกงนั่นอเมื่ออันเถาราพระเฮ็ดกี้จูตีเจ้าเฮาจ้วมกาหนังอันมันเจ้ามีอมิ่งรวยไว้เลยลองเจ้านั่นแลคันเจ้าเฮาไว้ให้เปลี่ยนก้นอันอุปเปิงมิวอิสราเอลนั่นจึงลองตั้งอันยังอมีแลเจ้าเฮาอำไรถอกเปียดเลือดเปื้อนอีกตั้งอำไรมีตั้งอันตูเจ้าเก่าตักไลตอบแดนขึ้นนั่นเมื่ออันเถาราพระเฮ็ดกี้จูตีเจ้าเฮาเย้าตูนั่นจึงแค่นดอจะไล่ใครใจทบข้าเจ้าสิกำคาว่าหนังไหนดาเวดก็ลาดีอภิเกลาเลยว่าให้เถาราพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลอันปล่อยเจ้ามาให้ไล่ทบหันเก่าวันมือในนั่นมีมังกลาสิกำเลยงานปิญญามือนั่นก็มีมังกลาสิกำเลยมืออันเฮแขนเก่าไว้ให้เก่าอำไรฮอดถึงตั้งอันถูกเปียดลุยเลือดเปื่อนอีกตั้งอำไรเอามือเก่าเสแลขึ้นตอบเตียนขึ้นนั่นก็ให้ไรมีมังกลาสิกำเลยการหนังอันเถาราพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลอันเฮแขนเก่าให้เก่าอำไรนิจากเงียนเซมานั่นอสักลิบอยู่นั่นสังมาหิบเน็ดแลมาขันพายให้ไรทุบเก่าจึงมือขิงกลางเนอมืออันเมืองเลี้ยงนั่นเก่าตัดไว้กึดไว้แก่นกุนใจสีกุนตีนาปลานั่นมันขันเปลี่ยนเย้าว่าหนังในแลดาวิดฮับดุงเอาหลักสองอันมันเอามานั่นเสแลมือขึ้นมือกว่าจุกดีขึ้นมือนิมลีตาด้วยรู้เก่าถ่อมเอาความมือเย้าเก่าทอกเลยนามือเย้าว่าหนังในเมื่ออันอภิเกลาขึ้นฮอดถึงกว่ากะตินาปลานั่นมันนั่นขามป้อยอยู่เหมือนเจ้าหนังป้อยขนหัวค่ำนั่นกะติเฮิรนมันนั่นเสียแลยินสว่างยินซื้ออยู่กันเนอใจมันก็เปืออันมันเมาไว้นั่นเปือในแลจวนเมืองไปเลี้ยงนั่นมีมันหมอกลัดถึงตีมันกาสังละเหมือนเมืองเลี้ยงนั่นแลแห้งน้ำจะปิดเสียงกว่าเสกนั้นนาปลาเย้านั่นจึงมีมันหมอกลัดรองอันเจอนั่นตีมันแลหูใจมันลูกกว่าแลมันเปลี่ยนเจ้าหนังหมักหินกว่าป่น40 วันเย้าเถาราพระปันถามดีนาปลาแลมันตายเสียเมื่ออันดาวิดยินลองอันนาปลาตายเย้านั่นจึงมันหลัดเลยว่าให้เถาราพระอันเปิดมูตั้งอันเสซ้อมอันเก่าไรคำนั่นแหละนุกเอาเก่าออกใส่กันเนื้อมือนาปลาแลเฮแขนขามันเจ้าให้
ให้ไลเฮ็ดตุสรึกนั่นมีมังกลาสิกรรมเลยทาวราพระนั่นให้ตุสรึกอันนาปละเฮ็ดนั่นขึ้นฮอดถึงกันเนอโหมันเย้าว่าในลายซ้ำดาวิดปล่อยเจ้ากวนกว่าให้ไลต้องถามอภิเกละให้ไลเปลี่ยนเมมันเมื่ออันคาดาวิดเจ้านั้นฮอดถึงกะดีอภิเกละกะดีเวงกาเมลานั่นจึงเขาลาดีมันเลยว่าดาวิดปล่อยใจเฮามาให้เลยเอาเจ้านางเฮาคมป้องเปลี่ยนเมคาวานังในมันก็ลุกแลคุบหมกกะเนลินอยู่สีเลยว่าให้คาเมยิ่งเจ้าในเลยเปลี่ยนคาอันสุกดินเจ้าเก่าคานั่นสิกำลุยวานังในเสียอภิเกละหิบเน็ดลูกเลยป้าเอาคาเมยิ่งมันอันจอมหลังมันนั่นหาก็สิเลขี่มาลีจอมด้วยกันตั้งคนใจคนสวยดาวิดที่นั่นกว่าเลยเปลี่ยนเมดาวิดอภิหน่องคนยิงเวงยีละนั่นก็ดาวิดซิมเอาเล่สองขานั่นเป็นเมมันโซลุนั่นเอาลูกยิงมันมีขาละมีดาวิดนั่นอับปันพาลติลูกใจเลซาอันเป็นคนเวงกาลิมนั่นแก้มธรรมะยาสว่างพื้นปัทมะกนั้นลง26ฮูโคดาวิดให้อสักโซลูกัดเย็นช้ำสาแทงกนั้นอ่อน1ต่อถึง25หลายซ้ำคนจีพะตั้งหลายมาที่โซลูกดีเวงกี้ป่านั่นสิเลยเราลาดเลยว่าดาวิดนั่นเด็ดแม่ไปอยู่กดีลอยหากคีละอันมีกดีภายหน้าเยซิมนนั่นว่านังในแลโซลูก็ป้าเอาคนมิวอิสราเอล3 เหงอันนั้นเลือกเก็บเอาไว้นั่นแลลงกว่ากดีเถินจีพะโซลูนั่นชาตับกันเนื้อลอยหากคีละอันมีกดีภายหน้าเยซิมนกดีหิมตังดาวิดอยู่กันเนื้อเถินแลมืออันมันหู้ลองอันโซลูจอมหามันกันเนื้อเถินนั่นจึงดาวิดปล่อยใจกุนจอบกว่าหาให้และหู้ลองอันโซลูหอดถึงมาเตนั่นเตยาวนั้นมือนั่นดาวิดลุกแลกว่าหอดถึงกดีอันโซลูชาตับอยู่นั่นดาวิดรู้ด้วยดีอันโซลูตั้งคุณปู่โชคมันอาปนาลูกใจนีระเขานอนนั่นโซลูนั่นนอนกันนั่งตับแหลกก้นตับดังไหลเปิ้รีบหอบมันไว้ดาวิดก็ถามดีอหิมาลิกกวนเมียวฮิติตั้งอภิเษกน้องใจอยู่พระลูกใจจีรุยาเท่านั้นเลยว่าผู้ไล่ตับจอมเก่าลงกว่าจูดีโซลูกันเนตับนั่นว่านังไงเลยอภิเษกเราลาดเลยว่าเก่าขาตักจอมเขาว่านังไงเสียวดาวิดอีกตั้งอภิเษกลงกว่าจูกติกวนตับเท่านั้นเข่งกลางขึ้นโซลูนั่นนอนรับอยู่กันเนตับอยู่เลยหอกมันปักอยู่กติลินหิมโหนอนมันนั่นอาปนาดังคนทับเท่านั้นนอนรับเล็บหอบมันไว้อยู่อภิเษกเราลาดีดาวิดเลยว่าพระเป็นเจ้าเอายันสู่เจ้าเฮาอาปันกันเนมือเจ้าเฮาวันมือในขายาวกับในแลเฮาคาเลยเอาหอกเตียงใส่มันเฮาป่วงถึงฮอดลินกว่ากำเหลียวกล้วยสิกำขาเก่าขาตักเตียง2 กำตักเตียงกำเหลียวกล้วยว่านังในเซดาวิดลาดีอภิเษกเลยว่าอย่าเบยะมันเปียดก็อันเหยียดมือมันเลยเอาตายก็อันเลยขำเพ็กสิกถาวรพระนั่นตักกลางรถอเปียดเลยเจ้าหนังคือว่านังในหลายซ้ำดาวิดลาดเลยว่าการนังอันถาวรพระสักลิบอยู่นั่นถาวรพระตักปันต่ำอยู่วัน
อันมันตักเลยตายนั้นตะขอดถึงมาอยู่อันนั้นก็มันตักกว่าตึกซึกเลยซุ่มอสักมันอยู่ให้ทาวาพระหำตับให้แขนเก่าอย่าให้เก่าเลยเอามือเก่าเหยียดจูก็อันใดขามพิกสิทาวาพระนั้นสิกำโดยตัวเร็วเฮาเอาหอกมันตั้งน้ำเตามันอันมีกะดีโหนอนมันนั่นสิแหลกขึ้นมือต้าเฮาวันอันไหนสิแลดาวิดเอาหอกตั้งน้ำเตากะดีโหนอนโซลูนั่นกว่าผู้เลยอำหูอำหันสิโกนผู้เลยอำตื่นสิโกนดองมันจำเขาตั้งเสียงตั้งลงนอนรับอยู่ก็ปืออันทาวพระให้ตั้งอันนอนอันหนุกอันหนาตกหอดถึงกันเลยเขานั่นมือนั่นดาวิดคำกว่ากะดีภายหนึ่งเสียวจุกอยู่กะดีเนื้อลอยอันไกลนั่นกะดีวงกลางเขานั่นเป็นอันกว้างหนาดาวิดห้องเสียงที่ก้นซึกตั้งหลายตั้งอาปนานุกใจหนีละนั่นแลถามว่าอาปนาเว้ยเมื่อขึ้นเขาฮือว่าหนังไหนและอาปนาขึ้นถามเลยว่าก็อันห้องเสียงที่คนหอกคำในเป็นผู้ลายมืออันว่าหนังไหนจึงดาวิดก็ลาดีอาปนาเลยว่าเมื่อเป็นคนใจมันเจอคือกันนั้นคนมิวอิสราเอลในก็เลยเหมือนกันตั้งมือเฮ็ดสั่งมือเปิ้ลหรือเปิ้ลด้วยเจ้ามือคนหอกคำนั่นคนก็หนึ่งยังพอเข้ากว่าให้ได้เอาเจ้ามือคนหอกคำนั่นตายเอาลองอันมือเฮ็ดไม่ถูกลีลงเปการหนังอันทาวพระสักนิบอยู่นั่นเมื่อถูกลีตายกว่าปืออันเมื่อใจเปิ้ลเจ้ามืออันเป็นก็อันเลยขามพิกซิกทาวพระนั่นเย้าตัวเหลียวในด้วยรู้หอกคนหอกคำตั้งน้ำเตามันอันไว้กะดีหิมหัวนอนมันเจ้านั้นจองมีอยู่คือวาหนังในโซลูตั้งเสียงดาวิดโซลูต้องเสียงดาวิดเลยถามว่าลูกใจเก่าดาวิดด้วยอันนี้เป็นเสียงเมื่ออันใจคือวาหนังในเลยดาวิดก็เราลาได้ว่าเป็นเสียงเก่าคาที่ข้าเจ้าคุณลงที่ข้าไว้ก็เปิดเจ้าหนึ่งคือแลเจ้าเฮาลืมจอมลำจอมข้าเจ้าอยู่ที่ข้าเจ้าละเฮ็ดผิดเมียนตัวเจ้าเฮาเจ้าหนึ่งคือข้ากะที่มือข้าเจ้ามีอเปียดข้าสังฆะมือเลียวในจึงเจ้าคนลงข้าเจ้าแค้นตัวถ่อมเย็นความข้าเจ้าเฮาในสิกรรมข้าปอถาวรพระตึกยงเจ้าเฮาให้เจ้าเฮาอยู่ภายหนึ่งตั้งข้าเจ้าอามันคันเป็นจึงให้มันเจ้าหับตุ้งเอาตั้งอันปุกจ่อยิดสิกรรมเลยอันนั้นก็บ่เป็นก็เปิดกวนตั้งหลายตึกยงจึงให้เขาเลยขามตั้งอันกินว่ากะทิภายนาทาวพระสิกรรมเลยเข้าอันกันห่อข้าเจ้าออกเปียดวันมือในแลให้ข้าเจ้าอำไรอยู่เลยเศร้ากะทิลินอมวยข้าเจ้านั่นเลยว่ากว่าตาเฮ็ดวัดตีทาวพระต่างสู่ต่างป้าเจ้านั่นตะว่าหนังในที่ขายาวเปิดอันเปลี่ยนหนังนั้นแลมือเลี้ยวในข้าอย่าไปให้เลือดข้าเจ้าตกกันเนลินเมืองอันไกลกันตั้งภายทาวพระนั้นสิกรรมโดยทาวพระนั้นสิกรรมที่ขาคนหัวคำอิสราเอลออกมาให้ไรหามัดเอาเหมือนจะหนังคนจอมหานกคุมกันเนลอยตั้งหลายนั่นเย้าวันในโซลูโกราเดวะเกาพิเปิงเย้าลูกใจเก่าดาวิดด้วยขึ้นมาสิกรรมเดินเก่าตักนิกจากเงี้ยเซมาเทียงเย้าลองมันจำก็เปิดมามัดสักเก่าเปลี่ยนอันถึกการถึกขันวันมือในนั้นเย้าด้วยรู้เก่าเปลี่ยนหนังก้นหย่องก็เลยพิษเปิงหนาลงหลังเย้ามืออันวันในจึงดาวิดก็ขึ้นนัดเลยว่าเจ้าคนดงที่ข้าไว้หอกเจ้าเฮามีกะทิในข้าไว้เจ้าก้นอ่อน
ปล่อยใจคนอ่อนจะเข้ามาก้อนหนึ่งแลขึ้นเอาสิกำขาทาวรพระตบเตียนปันอายุดีเผอดีมันจำกันอันเขามีจ้างอันตบเตียนปันอายุเขาจำกันอันเขาเอามีจ้างอันสีโตจ้างอันเปิดเสร็จจากนั่นปิกสัมทาวรพระเอาจะเข้าอาปันกันเนมือข้าเจ้าวันมือในยอสิก็ข้าเจ้ายังอำยีดมืออยู่มือจูก็อันใดคำพิกษิกทาวรพระนั้นขึ้นเหมือนเจ้าหนังข้าเจ้าเสียหลายอศัพท์เจ้าเก่าอศัพท์เจ้าเข้าวันมือในนั้นไทยทาวรพระเสียหลายอศัพท์ข้าเจ้าแลเกษรลูกเอาข้าเจ้าออกเสียกันนะทุกข้าตั้งผ่านกุจึกกุปงเสียกำด้วยว่าหนังในสอลูเราลาดีดาวิดเลยว่าลูกใจเขาดาวิดด้วยให้มามีมังกรลาเสียกำด้วยมาจากเฮ็ดดอกตั้งอันใหญ่อันลงแลเปลี่ยนอย่างมานคันเปลี่ยนว่าหนังในเสียดาวิดออกกว่าแลซอลูก็ขึ้นเมื่อกว่าคดีอันมันอยู่นั่นสีแก้มธรรมะยาสว่างพื้นปัทมะกันนั้นลง27หัวข้อดาวิดเนื้อเกกลางพิลิติกันนั้นอ่อน1ต่อถึง12ไล่ซ้ำดาวิดลัดเนื้อเจอเลยว่าวันมือเก่าตักตกซุ่มกันเนื้อมือซอลูอยู่เย้าก็เปินกับในแลพวกเก่าไปกว่าอยู่กันเนื้อเรียนดินเมืองพิลิติจึงตักลีโซลูโกตักอำจำหาเก่ากะดีเนื้อลินแลนดินอิสราเอลในแลเก่าตักหลอดเสกันเนื้อมือมันอยู่เย้าว่าหนังในดาวิดดังควน6 ปากอันกะดีมันเจนั้นแลข้ามกว่ากะดีอาคิดนึกใจหนอค่ะคนกาซาคนกาซานั้นดาวิดอีกดังคนมันเจนั้นป้าเอาลูกใจป้าเอาลูกเขาเมฆเขาห้างไผ่ห้างมันแดกกะดีไผ่อยู่กะดีคนอาคิดกันนะเวงกาซาปุ่นเมดาวิด2ก็นั่นอันว่าพี่น้องคนยิงเวงยีไซริละตั้งอภิกิละคนยิงคนเวงกับการาเมละอันเป็นเมเก่านาปละนั่นก็จอมก็อยู่จอมดาวิดปืนเราลาซอลูลองอันดาวิดไปกว่ากะดีเวงกาซานั่นจริงมันยังจอมหายาวดาวิดเราลาตีคุณคุณอาคิดเลยว่าพวกเก่าขาดทบกี้จุสินไดตาเจ้าเฮามันคันเป็นจึงแค่ต่อปันตีอยู่ที่เศร้าที่เก่าขากะดีวันเถินสีวันสีกำขาก็เปิดก็เปิดเจ้าหนังคือแลขาเจ้าตักแลอยู่เลยกันตั้งเจ้าเฮากันเวงหลงเจ้าเฮาในขาเมื่อวันไหนจึงในวันนั้นคนอาคิดปันเวงที่กลัดที่มันก็เปิดนั้นแหละคนนั้นแหละเวงที่กระจับแสงกันตั้งคนหอคำยูตะตั้งลายอยู่ถึงหอประมวันเมื่อในดาวิดอยู่กะดีเมืองพิลิตินั่นปีปลาย4 เดือนมีเผ่าหนึ่งดาวิดอีกตั้งกวนมันเจอนั่นขึ้นกว่าแหล่ติดตัวกวนเกสุริกวนกีราชิกวนอามาเล็กตั้งหลายกวนเมียวฉะนั้นเปลี่ยนกวนอันอยู่กันในเมืองอันมีจ้าเจียมเส้นตั้งอันกว่าจูเวงสุราโดถึงหอดเวงไอแคปตูนั่นเจมมืออ่อนนั่นดาวิด
ตึกตัวยาเป็ดเมืองนั่นแลอัมปันอาสากุนยิงกนใจกันยินช้ำสาวสิกสิกนซิมเอาโซโวมาลิกะลาอกโคนนงตั้งใหม่เสแลขึ้นเมื่อกว่ากติคนอามเล็กเสียอคนคิดทำเลยว่ามื้อนั้นสึกกว่าตึกซึกกติหลายวันจึงตาเวทเราลาเลยว่าขอตึกกติปอดตังจานเมืองยุตะปอดตังอันเมืองยิรมิละปอดตังจานเวงกีนี่เวงกีนี่เจอนั่นค่ะว่าหนังในตาเวทอัมปันคนใจคนยิงอสักลิบแลเอามากันเนเวงกาซะสิก็ลองมันจำมันกูเขาตั้งหลายเขาเหมาะมันกูเขาตัดหมอกลัดลุยลองตั้งอันตาเวทเฮ็ดเท่านั้นจูอันมันยังอยู่กันเนเมืองเอกพิเรกที่อยู่นั่นมันมีอันเล่อันเฮ็ดเท่านั้นคนคิดยุ่มยำยุ่มกับตาเวกแลว่ามันเฮ็ดโตถึงฮอดทำปอคนเมียวอิสราเอลเขาติดสิทธิ์นั่นเปิดในแลมันตักขำเฮ็ดค่าที่เกาอยู่ตาสีวาดหนังในยามธรรมายาสว่างผืนปฐมะกนั้นลง28หูเคาะโซลูดังเมยิงอันผีเข้ากนั้น1ต่อถึง25ในขิงเมื่อวันนั้นคนพิริตีตั้งหลายให้คนซึกเขาจู้กันรวมกันให้เลยตึกกันตั้งเมียวอิสราเอลเขาคนคิดก็ลาตีตาเวทเลยว่าคู่มาลองอันเมื่อตักเลยป้าเอาคนเมื่อเท่านั้นเสียเลยจอมเก่ากว่าตึกซึกอมันขันเป็นตาว่าหนังในดาเวดเราลาตีคนคิดเลยว่ากำในเจ้าเฮาตักคู่หันลองอันคาเจ้าเฮาตักเฮ็ดเท่านั้นคือนั่นอมันขันเป็นมืออันว่าหนังในจึงคนคิดขึ้นลาตีดาเวดเลยว่าลีเย้าเก่าตักคานไม่ไว้กะดีอาราโหซึกอันเปิดอาศักเก่านั่นว่าหนังในมือนั่นสมุยหน้าตายเย้าคนเมียวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงเฮ็ดตั้งอันให้ห้องป้องค้างเสเลเอามันสร้างเกี่ยวกันในเวงรามาที่อันมันอยู่เก่าๆนั่นโซลูคือเสียผีและผีแล้วออกเสียกันในเมืองมันกว่าตั้งเสียงมือนั่นคนพิริตีตั้งหลายชื่อกันตุ่มกันและชาตับเขากะดีเวงสุนิมโซลูก็ให้คนเมียวอิสราเอลตั้งเสียงตั้งลงจู้กันตุ่มกันเสเลเขาอ่อนกันชาตับเขาอยู่กันในลอยกีฬาโปโซลูหันมุกเจอคนพิริตีเจอนั่นเสียเย้ากูเฮเลมีหัวใจอันสั่นไหวโซลูเราทำดีทาราพระมันเจ้าเอาตั้งอันนอนพันริมโปรเพตตั้งหลายเสเลมันมือนั่นโซลูลาตีขามันกุนมันเลยว่าหามียิ่งเสียผีนั่นมาปุ่นเก่าตะกว่าเลยต้องถามที่มันว่าหนังในขามันกุนมันเราลัดเลยว่าโดยที่ขารู้กะตีเวงอินโดรานั่นมียิงเสียผีก้อนหนึ่งขามืออันว่านั่นจึงโซลูปุดลายโคนงมันเพียทางมันเสียวป้าเอาคน2ก้อเลยฮอดถึงกว่ากะตีมียิงนั่นเข่งกลางขึ้นเลยต้องทำเลยว่าเมื่ออิงปึงผีอันเมื่อคมป้องนั่นเสียเลยขึ้นห้องก็อันเก่าตักลาตีเมื่อนั่นโบมาตะว่าหนังในมียิงเสียผีนั่นก็ขึ้นนัดว่าเมื่อคู่ลองอันโซลูเปพิวเปียดเสียผีแล้วเพื่อแล้วก็นะเมืองตังเมืองเย้าอำใจฮือก็ปืนเจ้าหนังเลยเมื่อใครเฮ็ด
ตรงเหี้ยวตรงคืมสิเลยที่เอาเกาให้เลยเอาว่าสักเกาตายคือเมื่ออันว่าหนังในจึงโซลูตึงทาราพระสิเลยกินว่าที่มันเลยว่าการหนังอันทาราพระสักลิบอยู่นั่นเมื่อทักอำไรฮอดอเปียดก็เปิดลองในลาว่าหนังในมียิ่งนั่นก็ทำเลยว่าเกาตะคู่ลองเกาตะห้องเอาก็เลยขึ้นโผมาว่าหนังในโซลูก็ว่าให้สมุยละขึ้นโผมาสีกำว่าหนังในมียิ่งนั่นหันสมุยละสีเย้าฮิตตั้งสิ่งอันใหญ่หนาห้องเสียงตีโซลูเลยว่าก็เปิดเจ้าหนึ่งหือเลยจะเข้าเปียดแดนข้าเจ้าดีข้าจะเข้าในเป็นโซลูมืออันว่าหนังในจริงคุณพอคำโซลูลาติมันเลยว่าอย่าไปไม่เจอเมื่อหันกาสังว่าหนังในเลยมียิ่งเสียพีนั่นก็เล่าลัดเลยว่าข้าเจ้าหันวิ่งยินลูกศิษย์กันเนลินขึ้นมาที่ข้าว่าหนังในคุณลงขึ้นถามเลยว่าห่างพางมันเปลี่ยนเจ้าหนังหือว่าหนังในมียิ่งเสียพีนั่นก็เล่าลัดเลยว่าเปลี่ยนก้นเท่าขึ้นมาอยู่ที่ข้ามันไม่ผ้าไม่ห่มสุ่มอยู่ข้าเมื่อว่าหนังในจึงโซลูผู้กำเหลียวลองอันเป็นสมุยละนั่นแหละมันคุบหมบกะดีลินกำเหลียวสมุยละถามที่โซลูเลยว่าก็เปิดเจ้าหนังหือมาย่ายุกเกาแลให้เกาโปมามืออันว่าหนังในจึงโซลูก็ขึ้นลัดเลยว่าเกาคาในหอดถึงตั้งอันหยาบใจอันใจหนาลงลางเย้าคนพิริตีตั้งหลายตึกตัวเกาคาพระเป็นเจ้าจนเบ็ดเกาคาเย้ามันเจ้าเอาตั้งโปรเพศเลยตั้งอันนั้นพันเลยสิในเกาคาปืนในเกาคาห้องป้าเอาจะเข้าคาให้จะเข้าคาในบันเราตั้งอันเกาคาตักเลยเฮ็ดเจ้าหนังคือนั่นคาว่าหนังในสมัยล่าก็ลัดเลยว่าพวกทาวพระจุนเป็ดเมื่อเลยอยู่ภายเมื่อเย้าจึงก็เปิดเจ้าหนังคือเลยเมื่อยังต้องทำที่เกาอยู่ทาวพระเฮ็ดดีเมื่อจอมการหนังอันมันจะมีมิ่งไว้ที่เกานั่นเย้าทาวพระนุกเอาสิ่งจึงวันเมืองเสกันนั่งเมื่อเลยปันดีคนก็อันจับเสียงกันตั้งเมื่ออันวันนั้นอันว่าดาเวกนั่นเย้าลองมันจำก็เปิดอันเมื่อถอมเอาความทาวพระเลยเฮ็ดจอมหนังตาอันเมื่อใครจะไม่ใจใครจะมันเจ้าอันแห้งอย่างนั้นที่ก้นมิวมาเล็กจนนั่นแหละทาวพระให้อามูในหัวถึงกันนะตะกี้เมื่อวันเหมือนนายเย้าหรือสินายทาวพระตักเอามาอีกตั้งมิวอิสราเอลปันกันนะมือก้นพิริที่ตั้งหลายวันมือพวกเมื่ออีกตั้งลูกใจเมื่อตั้งหลายตักมีอยู่เลยกันตั้งเก่าทาวพระตักเอามุกเจอมิวอิสราเอลปันกันนะมือก้นพิริที่ตั้งหลายว่าหนังในเมื่อนั้นโซลุล่มเหยียดเด็ดจับกันเนลินเซเลกูเฮนาลงลางก็เปือความสมัยล้านนั้นก็เปือมันกินตั้งครบกาสังละลาวันหนึ่งคืนหนึ่งเลยแห้งมันเสียงกว่ามียิ่งเสียผีนั่นมาจูดีโซลูเลยหันลองอันมันหยับใจหนาลงลางอยู่นั่นแหละเราลาเลยว่าด้วยที่ข้ารู้ข้าจะเขาในถ่อมเอาความจะเขาที่ข้าเย้ายังเสียรายอาศักดูเจ้าเก่าเลยถ่อมเอาความอันจะเขามีมิ่งนั่นที่ข้าเย้าเปื่ออันเปลี่ยนดังนั้นแลมือเลี้ยวในแค้นดอถ่อมเอาความข้าเจ้าเสกำข้าให้ข้าเจ้าเลยเอาตั้งกินอิดอ่อนหนึ่งตั้งปันกะทิภายนาเจ้าเสกำดีข้าแค้นดอกินให้จะเขามีแห้งแลตักลูกไปกว่าไรนั่นเสกำข้าว่าหนังในเสกมันถิงเป็ดเลยว่าเกากินกุ้ยว่าหนังในกุ้ยกาข้าเสียพิษมันข้ามันคนมันจะนั่นพร้อมกันตั้งมียิ่งเสียผีนั่นสิเลยต้องปั่นมันมันถ่อมเอาความเขานั่นสิเลยลูกเสกดีเนื้อลินแลขึ้นกว่านั่งกว่าเนื้อกูมียิ่งเสียผีนั่นมีวัวอ่อนอันมันเลี้ยงไว้ปีหลีมันหลีนั่นกะดีเฮินมันแหลมันเอาตายคันพระพายผองเขามุนก็มันเอาแลนวดเสียเย้าเผาเฮ็ดเขามุนขมุนอันป้าจื้อเปียงเสเลตั้มปันกันเนือภายหน้าโซลูอีกตั้งขามันก้นมันจื้อนั่นแหละเขาก็กินไว้สินั่นเขาลุกแดก
ขึ้นมือกว่าเสียอแกมธรรมะยาสว่างผืนปฐมะกันนั้นลงเศร้าเก่าหูข้อคุณอาคิดให้ดาวิดขึ้นมือกันนั้นอ่อน1 ต่อถึง 11กุนพิเลกตีเจนั้นให้กวนซึกเขากามีจูกันตุมกันกะดีเวงพิกกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายก็ชาตับเขาอยู่กะดีหิมนำออกหูอันมีกะดีเวงเยเจเรละนั่นกุนพิเลกตีเจนั้นขี่ซึกกว่าเยจุมกุนเยปักเยเฮงอยู่เสเลดาวิดอีกต่างกุนมันเจนั้นก็จอมคุณอาคิดนั่นกว่ากะดีตับลื่นสุดมือนั่นโหซึกพิเลกตีเจนั้นอ่อนกันถามว่ากุนหีเปียเจไหนเป็นผู้เลวว่าหนังไหนแลคุณอาคิดก็ละดีโหซึกพิเลกตีเจนั้นเลยว่ามันเป็นดาวิดข้าซอลุคุณหอคำอิสราเอลนั่นมันอยู่กะดีเก่าปีปลายเย้าจ้าเจมือวันอันมันฮอดถึงมากะดีเก่านั่นต่อถึงฮอดวันมือไหนเก่าอำหันตีอันตักเลยต่างอเปียดกะดีมันเสจื้อเสเบิงว่าหนังไหนโหซึกพิเลติเจนั้นเจอไม่ใครจ้าเลยว่าให้ก็ในขึ้นมือกว่าอยู่กะดีอันเจ้าเฮาแค่ตีอยู่ปันมันนั่นเสอย่าไปให้มันลงกว่าจอมกันตั้งเฮาคานกันในซึกมืออันเฮาตึกซึกนั่นเฮากูมันตักอยู่ภายยันสู่เฮาแลขึ้นตึกเฮาหรือเสตั้งอันเก็บเอาโหกวนเฮานั่นลองตั้งอันยีแค้นตีเฮ็ดให้ใจเจ้ามันซื้อจมนั่นมีลองตั้งต่างชื่อต่างเมียวเย้าก็ในเปลี่ยนดาวิดอันเอาอันเข้าอันกันกาเวียนห้องความกบว่าโซลูเอาตายเป็นเฮงดาวิดเอาตายเป็นหมื่นอันว่านั่นอำใจฮือว่าหนังไหนแลคนอาคิดห้องเอาดาวิดเลยลาตีมันเลยว่าการหนังอันถาวรพระสากลิบอยู่นั่นเมื่อเฮ็ดซิโตอามานคันเป็นแลตั้งอันเมื่อกว่ามาสร้างเฮ็ดกันนักตับเลยกันตั้งเก่านั่นถูกเจอเมียนเจอเก่าเย้าจ้าจิมมือวันอันเมื่อหอดมากะดีเก่านั่นตัวถึงหอดวันมือในก็อำหันอเปียตีมาว่าหนังนั้นสิก็เมื่ออำถูกตาโหซึกเจอในปืนในแลมือเหลียวในมือขึ้นมือกว่าแลมือกว่านิมลีตาอย่าไปเฮ็ดให้โหซึกพิเลกตีเจอในใจไม่ใครจ้าเสกำมืออันวานอะไรจึงดาวิดเราถามดีคุณอาคิดเลยว่าข้าเจ้าเลยเฮ็ดพิษเมียนกาสังเย้าโจอันข้าเจ้ามาอยู่กะดีเจ้าเฮาในตัวถึงหอดวันมือในเจ้าเฮาทบหันอเปียดกาสังเนื้อข้าเจ้าแลอำปันให้ข้าเจ้าไรกว่าตึกยันสู่เจ้าคนหอกคำเฮาข้ามืออันวานอะไรจึงคุณอาคิดขึ้นลาดีดาวิดเลยว่าเกาหู้ลองอันมาถูกตาเมียนตาเก่าเหมือนจะหนังตะมันกลางเฮาพระเป็นเจ้านั่นอยู่ในวันนั้นเสก็โหซึกพิลิตีเจ้านั่นว่ามันเลยจอมกันตั้งเฮากว่าตึกซึกว่าหนังในว่าเย้าปืนในแลมือผูกกลางในเจ้ามาอีกตั้งกุนมาอันจอมมาเลยกันตั้งมานั่นเจ้านั่นลุกขึ้นมือต้าว่าหนังในดาวิดอีกตั้งกุนมันจะนั่นก็ลุกเขียงกลางในเจ้าเลยอ่อนกันขึ้นมือกว่ากะดีเมืองพิเลกตีนั่นกวนพิเลกตีจะนั่นจำขี่ซึกกว่ากะดีเวงเยเจเรละเสแกมธรรมะยาสว่างผืนปฐมะกันนานหลง30หูข้อดาวิดตึกโตกุนอามาลิกกันนานอ่อน1 ต่อถึง 30ปูน3 วันเย้าแลดาวิดตั้งกุนมันจะนั่นหอดถึงกะดีเวงจิกะลัดกุนอามาลิกตั้งหลายมาตึกโตมึงปอตังจันตังเวงสิกะลัดเสียเย้าย่าเปียดเวงสิกะลัดแลเอาไผจุดเปียดเขาที่เอาเมียยิงก็เล็กก็ใหญ่
อันมีกะดีเวงนั่นออกเขาเอาตายเสโก้เสโกนเขาซิมเอากว่ามีนั่นเสแลกว่าจอมเขาเปื้ออันเป็นหนังนั้นแลเมื่ออันดาเวดอีกดังกวนมันจะนั่นหอดถึงมากะดีเวงนั่นจึงเขาทบหันลองอันกวนอามาเล็กเอาไพ่จุดเวงเขาเปียดเลยที่เอาซิมเอาลูกใจเขาลูกยิงเขามีเขากว่านั่นจึงดาเวดอีกดังกวนอันป้าเลยกันตั้งมันจะนั่นอ่อนกันกิ่วเสียงสีห้องให้ห้องตัวถึงหอดทำโบมีแห้งให้ไหลให้แห้งแทงห้องแทงเมตาเวทสองก็พี่น้องกวนยิงเวงจียีละตั้งพี่เกละกวนยิงเวงกระเมละเมเก่านาปละนั่นก็ป้ากว่าดาเวดนั่นมีดังอันหยับเจอขันเจอหนาลงลังก็เปิดก้นตั้งหลายอ่อนกันต่างอเปียดกันเนื้อมันเลยตักเอามาหินทึมมันก็เปิดลูกใจเขาลูกยิงเขานั่นห้างเผื่อห้างมันนั่นกวยกะดาเวดไหลเอ็นแห้งไหลเอ็นไหลแห้งตีทาวราพระถ้าเป็นเจ้ามันดาเวดละตีอาเปียถาลูกใจฮิมาลิกเลว่าเขียนตัวเอาซื้อซุปเจ้ามาที่เก่าสิกรรมว่าอย่างไรเสียอาเปียถาก็นั่นเอาซื้อซุปเจ้ามาจูกะดีดาเวดก็เราถามตีทาวรพระเลยว่าข้าเจ้าตักเลยลืบจอมลำจอมหมู่ผงมุกเจอนั่นที่ข้าหือตักขึ้นเขาที่ข้าหือเมื่ออันว่าอย่างไรจึงมันจะมีมิ่งเลยว่าลิบจอมตะเมื่อตะขึ้นเขาอำมันคันเป็นแลขึ้นไหลกูจื้อกูเปิงว่าหนังไงแลดาเวดอีกตั้งกวนอันป้าเลยกันตั้งมันพวกปากเจนั้นลิบจอมกว่าแลฮอดถึงกะดีน้ำห้องปีโซนั่นเสียกำพองกึดเศร้าอยู่กะดีหิมน้ำห้องนั่นสีดาเวดตั้งกวนสีปากอ่อนกันลิบจอมลำจอมสองปากนั่นคือโอนหนาทำบ่คามน้ำห้องปีสอไรนั่นคือเช่าอยู่กะดีนั่นเขาทั่วพันก้นเอกเก็บดุก้อนหนึ่งกะดีป่างเป้งนั่นแหละเขาเอามันมาสู่กะดีตาเวทเสียวปันเขามุนดีก้อนนั่นสีแหลก้อนนั่นก็กินน้ำก็เขาให้มันกินแคบหมักหรือสร้างพ่อผักหนึ่งอีกตั้งหมักจะเป็นอันแห้งสองปุกก่อเขาปันแดกก็นั่นก็กินเสียวมันซ้ำคืนมีแห้งมามันได้กินข้าวมุนได้กินน้ำ3 วัน 3 คืนเต็มเย้าดาเวดก็ถามดีมันเลยว่าเมื่อจับแสงกันตั้งผู้หลายเมื่อลูกเสกดีเหล่ามาว่าหนังไหนแลมันนั่นดาดได้ว่าก็ข้าเป็นก้นอ่อนก้นเอกแก็บดุอันใดขามเฮ็ดคาที่ก้นมาลิกนั่นคาเจ้าเก่าคาเป็ดเก่าคาไว้ก็เปื้อเก่าคามีตั้งไข่ตั้งเปลี่ยนมือ3 วันนั่นคาเฮาคาติกโตปวดดังจานเมืองขีราซีอีกตั้งอันจับแสงกันตั้งเมืองยุตะตั้งปวดดังจานลินกาลิบเดเอาไผ่จุดเว้งกีดจิกลัดเปียดเย้าคาเย้าว่าหนังในดาเวดก็ทำดีมั่นเลยว่าเจ้ามือตักอ่อนเก่าลงกว่าจูดีบุกจุมเจนั่นหือว่าหนังในเลมันก็ลัดว่าเพราะจะเขาตึงพระเป็นเจ้าแดกินว่าที่เก่าคาเจ้าเขาตักเอาเก่าคาตายตักเอาเก่าคาขึ้นอับปันกันเอามือเจ้าเก่าคาจริงเก่าคาตักวันเจ้าเฮาลงกับจุกดีมุกจุมเขามีนั่นขาว่าหนังในมืออันก้นอ่อนนั่นอ่อนมันลงจูเล่ฮอดถึงนั่นจึงเลยหันเขาเชื่ออ่อนกันกินครบอยู่กาเวนอยู่เซเลมีจอดเจ็ดกันเลยลินกูตีกูเลียนก็เปิดเขาเลยโคเลี้ยงนำหนาอันเขาหิมไล่กันเนเมือง
พิเลติอีกตั้งเมืองยูตานั่นดาวิดก็ติกโตยาเป็ดเขาจ้าจิมขิงกังขึ้นตัวทิ้งขิงโหคำวันมือพุกนอกสีก้นหนุ่มสีปักอันขี่กระอกแลออกไปกว่านั้นมีก้นหลอดสีก้นสีก้นดาวิดขึ้นไหลขึ้นกาอันก้นอเมริกจะนั้นซิมออกกว่านั่นเลยมีมันสองก้อนนั่นก็ดาวิดเกนกเอาก้นใหญ่ก้นอ่อนลูกชายลูกยิงโคเล้งกาอันหิมเอาซิมเอากว่าจะนั้นกึดจันสีจื้อสีอันดาวิดขึ้นเอามาตั้งสิ่งตั้งหมดดาวิดก็เอาผงโซผงวัวกาอันเขาไรนั่นห่อออกกว่ามาตั้งเขาเลยว่าอันจะไหนเป็นโคเล้งอันดาวิดเบิ่งนั่นว่าหนังไหนดาวิดขึ้นฮอดเทงกะดีก้นสองปากอันเฮือโอนหนาทำโบจำกว่าไรเลยกึดเศร้าอยู่กะดีหิมน้ำห้องปีสอดนั่นแดเขานั่นอ่อนกันออกมาให้ไรฮับโหตั้งดาวิดอีกตั้งก้นอันจอมเลยกันตั้งมันจื้อนั่นมืออันดาวิดเขาถึงกะดีอันจำเขานั่นจริงมันตักหลัดเขามือนั่นในกุนให้อันเฮ็ดอาธรรมะอันจอมดาวิดดาวิดลาดว่าก็เปิดเขาจอมกันตั้งเฮาเลยในโคเล้งอันเฮาหิมเลยมาจะไหนนอกสีลูกเขามีเขานั่นเฮาเลยของโคปันดีเขาสีตื้อสีเบิงให้เขาเอาลูกเอามีเขาสิเลยออกกว่าด่าว่าหนังในดาวิดก็เสียงเลยว่าพี่น้องเก่าตั้งหลายเขาสวมเลยเอาของโคอันถาวรพระอปันที่เฮานั่นมันจะไปจอมไปเทียมเฮาแลเอาหมูพุงมุกซื้ออันมาตึกตัวเฮาจะนั้นอปันที่เฮาเย้าในรองตั้งไม่ผู้เลยก็จับทอมจับถอมเอาความสูงการนังอันก็อันกว่าตึกซึกไรนั่นให้ก็อันเป้าโคเล้งอยู่นั่นก็ไรสิกรรมให้ทั้งสองมุกสองจื้อคำเอาเหมือนกันสิกรรมวานังในมันเฮ็ดให้เป็นทุ่งพิงในรองทางอันเสียงไว้ที่เมียวอิสราเอลเจ้าเต็มวันมือนั่นกว่าต่อทิ้งฮอดวันมือในดาวิดนั่นฮอดทิ้งกะดีเวงซิกะลัดเสียเย้าเอาโคเลี้ยงนั่นโคเลี้ยงอันหิมไรนั่นกำพองปันกว่ากะดีก้นอันเป็นเกเป็นโหในมิวยูตาอันเป็นก็เสมันจะนั่นเสเลสังลาดเลยว่าด้วยรู้ลักสองปุ่นสูในเป็นอันเอากันเนโคเลี้ยงอันหิมไรกันเนมือยันสู่ถาวรพระนั่นว่าหนังในมันเอาปันกว่ากะดีเขาเจออันมีกันเนเวงปีสละเวงรามมุดในปอดต่างจานเวงยัตติยะเวงอาโรเวงสิพามุดเวงเอสตมอเวงราคละเวงเตียนกวนยีราเมลาอยู่เจนั้นเวงเตียนกวนเกนี่อยู่เจนั้นเวงเฮบรอนอันว่าเวงกาอันดาวิดอีกตั้งคนมันตั้งหลายยำส่วนเปิงอยู่เจนั้นแก้มธรรมายาสว่างพื้นปัทมะกันนั้นลง31คู่ขอโซลูเอาตัวเจ้าเก่าตายกันนั้น1ตัวถึง13มือนั่นกวนพิลิกตีเจนั้นตึกกันตั้งกวนเมียวอิสราเอลตั้งหลายและกวนเมียวอิสราเอลเจนั้นกันออกไปกะดีภายหน้ากวนพิลิกตีเจนั้นสิแลล่มตายกันเนินลอยกีฬากวนพิลิกตีเจนั้นลึบจอมลำจอมโซลูอีกตั้งลูกใจมันตั้งหลายแห้งอย่างหนาลงลังและกวนพิลิกตีเจนั้นเอายอนาสันอภินาตับมีละขี้สวาลูกใจโซลูเจนั้นตายซึกนั่นเป็นอันแห้งหนาหิมหอมโซลูแลมืออันก้นหมอกลางเจนั้นขึ้นมันมาเลยยืงเตอร์แมนมันเสียมันจ
ำตักตายโซลูลาตีก้นอ่อนอันป้าหลักหนักมันนั่นเลยว่าเมื่อถอดเอาหลับเมื่อสีเลแกงเก่าป่องตะป้อมนั้นก้นอันอำคำมังคลาเธอหิมจะนั่นตักมาเฮ็ดเมือกดอกเก่าแลเอาเก่าตายว่าหนังในสิก็ก้นอ่อนอันป้าหลักหนักมันนั่นอำฮัดเฮ็ดกำนันซ้อลูกก็ตึดถอดเอาหลับดูเจ้าเก่าแลเอาดูเจ้าเก่าตายสิเหมือนก้นอ่อนอันป้าหลักหนักมันนั่นหันรองอันซ้อลูตายเย้านั่นจึงมันก็เอาดูเจ้าเก่าตายเลยกันตั้งซ้อลูนังนั้นแลจ้าเสียมซ้อลูแลลูกใจมัน3ก็ก้นอันป้าหลักหนักมันตั้งก้นมันจะนั่นตายหนังกันในวันเดียวกันเมื่ออันก้นมิวอิสราเอลอันอยู่กะดีภายปุ้นปางห้วยอีกตั้งเขาเจออันมีกะดีไผ่ปุ้นน้ำห้องยอตานฉะนั้นเลยหันลองอันซ้อลูตั้งลูกใจมันตายเย้าแลก้นมิวอิสราเอลเขาอันกันออกไปเย้านั่นจริงเขาก็เปียดวันเปียดเวงเขาสีเย้าออกไปก้นพิธีที่ฉะนั้นก็มาเลยซิมเอาวันเวงฉะนั้นวันมือผูกมืออันก้นพิธีที่ฉะนั้นมาให้เลยเก็บตัวตายฉะนั้นจริงเขาทบหันซ้อลูอีกตั้งลูกใจมัน3ก็ล้มตายอยู่กันเนื้อลอยกีฬาปอเย้านั้นเขาเตียบเอาก็โหซ้อลูเลยถอดเอาหนักมันเสียเย้าป่วยเจ้าผู้ปืนข่าวตั้งไรกว่าให้เลยปืนข่าวอุกติเมืองพิเลติกูติกูแลนตั้งกันนะจ้องยุกทุกเขาจะนั่นเขาเอาหนักมันไว้กันนะจ้องอาซาตริกนั่นเสียเอาตัวตายมันคอยไว้กติลำเวงปิดสันมืออันกวนเวงอย่าปิดเมืองกิลัดจะนั่นยินลองตั้งอันกวนพิธีเขาเฮ็ดดีโซลูนั่นจริงกวนฮัดกวนหันเขากามีจะนั่นมือขิงกลางขึ้นอ่อนกันกว่าเสียวปดเอาตัวตายโซลูตั้งตัวตายลูกใจมันจะนั่นลงเสียกดีลำเวงปิกสันเสียวเอากว่ากดีเวงอย่าปิดเลยจุดไพ่8เขาอันกันเอาลูกมันนั่นสิแลสร้างเกี่ยวกดีเตอตนไม่กันเนเวงอย่าปิดเสียวเขากำตั้งกิน7 วันเตรียมย้ำธรรมะอย่าสว่างพื้นปัทมะเยา